น้อยเหม็นโคตรเลยนี่มันกลิ่นอะไรฟะเนี่ยหรือว่าจะเป็นหมาที่ฉันเลี้ยงไว้ที่บ้านกันนะเออstop อยู่ที่ข้อมือของฉันนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเมืองจริงเจ้าเรือนจำฉันจำได้ว่าฉันไปฉลองที่บาร์หลังจากที่ตัวเองลาออกจากงานที่ทำอยู่แล้วไปเปิดกิจการของตัวเองไม่ใช่เหรอเป็นเพราะฉันดื่มหนักฉันก็เลยตายสวีชีอันชื่อรองหนิงเยี่ยนบิดาเสียชีวิตในสงครามซานไห่เมื่อ19 ปีที่แล้วมารดาก็ล้มป่วยเสียชีวิตไปแล้วถูกเลี้ยงดูโดยอารองนี่มันอะไรกันน่ะฉันฝึกฝนวิทยายุทธจนถึงอายุ18 ปีหลังจากนั้นฉันก็ออกมาทำงานโดยได้รับการช่วยเหลือจากเส้นสายของอารองในเมืองจิงเจ้านี้บัดซบชาติที่แล้วฉันเป็นตำรวจชาตินี้ก็ยังเป็นตำรวจอีกอย่างไรก็ตามเมื่อ3 วันที่แล้วอารองขุนนางชุดเขียวระดับ7ทำหน้าที่คุ้มกันเงินภาษีไม่กี่วันก่อนเงินภาษีได้ถูกส่งไปให้กรมการคลังระหว่างทางเงินภาษีจำนวน 150,000 ตำลึงได้หายไปองค์จักรพรรดิทรงพิโรธกับเรื่องนี้เขาสั่งตัดหัวสวี่ผิงจือในอีก5 วันผู้ชาย3 ชั่วโคตรจะถูกเนรเทศไปชายแดนส่วนผู้หญิงจะถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในสำนักสังคีตในฐานะที่ฉันเป็นหลานของสวี่ผิงจือฉันจึงถูกไล่ออกจากงานที่ทำและก็โดนส่งตัวมาที่เรือนจำนี้ทันทีเหลือเวลาเพียงไม่กี่วันฉันก็จะถูกส่งไปที่ชายแดนแค่เริ่มต้นก็เหมือนอยู่ในนรกแล้วโลกนี้อยู่ภายใต้ระบอบศักดินาไม่มีสิทธิมนุษยชนชายแดนเป็นที่แบบไหนกันดินแดนดงรกร้างเปล่าเปลี่ยวผู้ที่ถูกเนรเทศไปที่ชายแดนคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน10 ปีส่วนใหญ่จะตายเนื่องจากอุบัติเหตุโรคร้ายและก็ต่างๆระหว่างเดินทางระบบออกมาสิเงียบขึมเลยเงียบกริบไม่มีระบบชิบหายแล้วบัดซบสิ้นดีฉันต้องมีชีวิตรอดฉันจะมาตายแบบนี้ไม่ได้แหกคุกเหรอการฝึกวิชาของฉันอยู่ในระดับที่สุดยอดร่างกายของฉันเองก็แข็งแกร่งมากแต่ในโลกที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับเงินทองเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ที่จะแหกคุกหรือจะพึ่งพาญาติพี่น้องและเพื่อนกันตระกูลสวี่ไม่ใช่ตระกูลใหญ่คนในตระกูลก็แยกย้ายกันเงินภาษี 150,000 ตำลึงถูกปล้นไปใครจะมาช่วยฉันกันล่ะตามกฎของต้าฟงฉันต้องสร้างคุณงามความดีเพื่อละเว้นโทษประหารฉันจะต้องไปนำเงินกลับคืนมาในตอนนี้ฉันอยู่ในเรือนจำการจะหาสำนวนคดีคงไม่มีทางเป็นไปได้ต่อให้ตะโกนร้องขอยังไงก็ไม่มีใครมาช่วยให้เวลาครึ่งก้านทูบเข้าใจแล้วสวี่ซินเหนียนคุณชายรองแห่งสกุลสวี่ญาติผู้น้องของฉันเขาเพิ่งสอบได้เป็นข้าราชการเขาเป็นคนที่เก่งและฉลาดมากทหารที่คุมตัวเจ้าไปชายแดนรับเงินค่าไป300 ตำลึงนี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวเราระหว่างทางจะไม่เกิดอุบัติเหตุกับเจ้าแน่นอนหากจำไม่ผิดระหว่างเขากับฉันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักแล้วเจ้าล่ะข้าถูกถอดชื่อแล้วเป็นเพราะอาจารย์ข้าจึงไม่ถูกเนรเทศสนใจตัวเองก็พอแล้วพอไปถึงชายแดนก็อย่าสร้างปัญหาละเกรงว่าจะไม่ได้แค่ถูกถอดชื่อออกก็จะกลายเป็นคนชั้นล่างและห้ามสอบเข้าราชการไม่ได้รับการปลดปล่อยช่วยชีวิตและในอีก2 วันผู้หญิงในสกุลสวี่จะถูกส่งตัวไปที่สำนักสังคีตพวกเขาจะถูกเหยียดหยามหากเป็นเช่นนั้นเขาจะอยู่ในเมืองหลวงได้อย่างไรกันเจ้าอยากตายเหรอไม่เกี่ยวกับเจ้ามีชีวิตรอดไปให้ได้นะน่าตลกสิ้นดีใครมันจะไปยอมแพ้กันล่ะช้าก่อนสำนวนคดีเจ้าไปหาสำนวนคดีเกี่ยวกับเงินภาษีที่หายไปให้ข้าหน่อยเจ้าจะเอาไปเพื่อการใดคลี่คลายคดีหากพูดออกไปตรงๆเขาต้องคิดว่าข้าเสียสติไปแล้วแน่ๆเลยข้าอยากรู้สาเหตุว่าทำไมข้าถึงต้องตายนะข้าได้อ่านสำนวนคดีแล้วสามารถเล่าให้เจ้าฟังได้ไม่ไปคัดลอกมาเล่าด้วยวาจาไม่มีความหมายฉันต้องการรายละเอียดทั้งหมดของคดีนี้รอสักประเดี๋ยวเฮ้ย
การพิจารณาความอาญาในปัจจุบันการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุการควบคุมสอดส่องการชันสูตรพลิกศพทั้งหมดเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขาดไปไม่ได้คดีเงินภาษีหายสาบสูญไม่มีใครเสียชีวิตในสมัยโบราณไม่มีการควบคุมสอดส่องมีเพียงการถูกจองจำโชคดีที่สำนวนคดีสามารถทำให้กลับไปสู่สถานที่เกิดเหตุได้ในระดับหนึ่งจะอยู่หรือตายมันขึ้นอยู่กับขั้นตอนต่อไปนี้ข้ากลับมาแล้วสำนวนคดีข้าเขียนมันลงไปในนี้หมดแล้วถึงเวลาแล้วข้าขอตัวก่อนดูแลตัวเองด้วยนะการเรียนหนังสือก็พอมีประโยชน์อยู่เหมือนกันเพราะเจ้าร่างเนี่ยไม่รู้หนังสือเลยไม่เช่นนั้นคงอ่านตัวหนังสือพวกนี้ไม่ออกแน่เมื่อ3 วันก่อน6:30 นาทีสวี่ผิงจื่อคุ้มกันเงินภาษีไปยังเมืองหลวงยามเฉินเมื่อเดินทางถึงถนนกวางหนานหลังจากที่กำลังข้ามสะพานก็มีลมแปลกๆพัดมาฝูงม้าต่างตกใจลงไปในแม่น้ำข้ามถนนหลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังสนั่นแม่น้ำพุ่งสูงราว3 เมตรและคลื่นก็ซัดสูงเสียดฟ้าทหารรีบกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อค้นหาเงินแต่ได้คืนมาแค่ 1,215 ตำลึงส่วนที่เหลือหายสาบสูญห้องโถงเมืองจิงเจ้า เฉินหันกวางข้าหลวงจักรพรรดิมีรับสั่งให้ไปตามล่าเงินภาษีกลับมาก่อนที่จะตัดหัวสวี่ผิงจือเหลือเวลาอีก2 วันพวกเจ้าต้องเร่งมือแล้วหลี่วี่ชุนหน่วยลาดตระเวนหน่วยข่าวกรองของราชวังมีความคืบหน้าเกี่ยวกับสวี่ผิงจือหรือไม่เขาเอาแต่โอดครวญว่าถูกใส่ร้ายเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินภาษีสูญหายได้อย่างไรข้าได้ทำนายดวงชะตาของเขาแล้วฉูไฉเว่ยโหราศาสตร์นักโหราศาสตร์ที่อายุน้อยที่สุดเขาไม่ได้โกหกนะพวกเราสอบสวนและทรมานสวี่ผิงเจอแล้วว่ายังไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เลยแม้พวกเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้โกหกแต่เงินภาษีหายไปเป็นเพราะเขาละเลยหน้าที่โทษคงไม่พ้นประหารนะเฮ้ยโล่งใจหน่อยตูมีจดหมายมาถึงท่านนะครับนี่ซาลาเปานะครับมีคนบอกว่าตลอดเส้นทาง20 ลี้ไม่พบกลิ่นไอของปีศาจในแม่น้ำและบนฝั่งก็ไม่พบร่องรอยใดๆแล้วเงินจำนวน 150,000 ตำลึงมันหายไปไหนวะมันต้องขึ้นฝั่งสินี่ก็3 วันแล้วจะไม่พบร่องรอยแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอใครกันแน่ที่เอาเงินภาษีพวกนี้ไปหรือว่าพวกเราจะมาผิดทางอาจจะไม่ใช่ฝีมือของปีศาจก็ได้นะทำไมเงินถึงหายไปหรือมันจางหายไปกับอากาศหรือยังไงเนี่ยถ้าไม่ใช่ปีศาจแล้วลมปีศาจมาจากไหนล่ะทำไมคลื่นถึงซัดสูงขนาดนั้นน่ะเพราะอะไรกันน่ะในโลกนี้มีสัตว์ประหลาดเผ่าพันธุ์ปีศาจมีตั้งแต่โบราณไล่ล่ากลืนกินมนุษย์ภูเขา100,000 ลูกชายแดนตอนใต้มีอาณาจักร10,000 ปีศาจมันคือแหล่งรวมตัวของเผ่าพันธุ์ปีศาจ500 ปีที่แล้วภายใต้การนำของพุทธศาสนาที่อยู่ทางตะวันตกได้ประกาศสงครามกับอาณาจักร10,000 ปีศาจพวกเขาต่อสู้กันอยู่ช่วงระยะหนึ่งและในที่สุดอาณาจักร10,000 ปีศาจก็ถูกทำลายลงหนังสือประวัติศาสตร์เรียกสงครามครั้งนี้ว่าการกวาดล้างปีศาจตั้งแต่นั้นมาเผ่าปีศาจก็ค่อยๆตกต่ำลงเรื่อยๆส่วนพระพุทธศาสนาก็พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าพระธรรมเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าสาเหตุที่ปีศาจปล้นเงินภาษีไปนี่มันคืออะไรวะปีศาจทำอะไรไม่เคยคิดไตร่ตรองพวกมันทำตามอำเภอใจสำหรับปีศาจแล้วคนไม่อร่อยกว่าอย่างนั้นเหรอพวกมันเอาเงินไปทำไมกันนะ
รอสักประเดี๋ยวข้าขอกินซาลาเปาให้หมดก่อนนะ มุยเอ้ย ปีศาจทำอะไรไม่เคยเกรงกลัวในสายตาของพวกมันน่ะเนื้อคนเป็นย่อมดึงดูดมากกว่าเงินและหากพวกมันต้องการเงินจริงๆแล้วก็การลักขโมยหรือว่าโจรกรรมย่อมปลอดภัยกว่าการปล้นเงินภาษีเช่นนี้คำพูดมีเหตุผลไม่ตัดประเด็นทุกคนบงการไปแล้วใครจะเป็นคนบงการให้ปีศาจปล้นเงินภาษีวะเหตุผลคืออะไรกันแน่ทำไมต้องเป็นเงินภาษีก้อนนี้ล่ะทำไมต้องเป็นจำนวนเงิน 150,000 ตำลึงด้วยผู้บงการคงต้องการเงินก้อนโตแต่กระทำการอะไรบุ่มบามไม่ได้ดังนั้นจึงหมายใต้เงินภาษีเหรอเส้นทางการคุ้มกันเงินภาษีขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยมีสวี่ผิงจือเป็นผู้ตัดสินเฉพาะหน้าแต่ปีศาจกับสามารถซุ่มรออยู่ในแม่น้ำล่วงหน้าได้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีไส้ศึกอยู่ในกลุ่มผู้คุ้มกันไปที่สำนักวินลู่เพื่อสอบถามปราชญ์แห่งสำนักขงจื้อดีหรือไม่ท่านดูถูกศาสตร์ทำนายดวงชะตาของสำนักโหราศาสตร์ของพวกเราเหรอข้าก็บอกไปแล้วว่าผู้ที่ทำหน้าที่คุ้มกันเงินภาษีไม่มีส่วนรู้เห็นนะช่างหยาบคายข้าต้องออกจากเมืองจริงเจ้าก่อนพระอาทิตย์ตกดินแล้วเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าองค์หญิงใหญ่เพื่อทานอาหารฝีมือคนในวังคดีนี้คืบหน้าช้ามากเวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาทุกทีแล้วทำไมท่านไม่ไปหาท่านเว่ยกงให้เขาช่วยเหลือล่ะพวกเราต่างก็มีวิธีการตรวจสอบที่ต่างกันนี่ก็เป็นวิธีที่เว่ยกงใช้ตรวจสอบทั้งราชสำนักคงกำลังจับตามองพวกเราอยู่เป็นแน่โอ้ยเบลอหมดแล้วการข้ามภพที่ข้าเคยนึกฝันแซงคัดบทกวีโปรยเสน่ห์ให้สาวๆแต่ความจริงเนี่ยกลับถูกประณามถ้าเป็นปีศาจข้าคงทำอะไรไม่ได้ไม่นี่เป็นแค่การคาดเดาของสวี่ซินเหนียนข้าจะปักใจเชื่อไม่ได้เด็ดขาดข้าต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดทำไมปีศาจถึงขโมยเงินภาษีเนื้อของมนุษย์ไม่อร่อยกว่าเหรอหากต้องการเงินทำไมจะต้องเป็นเงินภาษีด้วยล่ะข้าเคยอ่านจากหนังสือว่าปีศาจสาวของเผ่าปีศาจทุกตนล้วนงดงามไม่รู้ว่ามีแมวกับหมาหรือเปล่าลองใหม่อีกครั้งเบาะแสที่ชัดเจนที่สุดมีอยู่2ประการ 1. ลมปีศาจในระบบผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสูงล้วนมีความสามารถบันดาลลมปีศาจได้อาจเป็นไปได้ว่ามีโหรเข้าร่วมด้วยความสงสัยในตัวอารองที่เป็นทหารจึงลดลงแต่ไม่ตัดประเด็นที่อาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดได้ 2. ระเบิดการต่อสู้ของผู้บำเพ็ญพลดที่มีฝีมือสูงส่งการเกิดระเบิดนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าในคดีนี้ไม่มีการต่อสู้ดังนั้นการระเบิดจึงไม่สมเหตุสมผลเว้นแต่จำเป็นจะต้องระเบิดในระบบผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสูงของโลกนี้มีอาชีพใดบ้างที่ต้องพึ่งพาการระเบิดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายไม่ใช่ฉันกับเมืองจิงเจ้าได้ทำผิดพลาดเหมือนกันข้าจะรีบตัดสินคดีนี้ไม่ได้เด็ดขาดอย่ารีบร้อนเกินไปเปลี่ยนความคิดหากนี่เป็นสิ่งที่ผู้คนเป็นผู้กระทำบางทีร่องรอยอาจจะไม่ได้อยู่ในเบาะแสทั้ง2ประการก็ได้ฉันต้องมองให้ละเอียดกว่านี้ มานี่เร็วมานี่หน่อยสิร้องเอะอะโวยวายกลัวจะอายุไม่ยืนหรือยังไงข้าต้องการพบท่านข้าหลวงข้ามีเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับเงินภาษีที่ถูกปล้นไปข้าจะไปพบเว่ยกงให้เขามอบสำนวนคดีให้ข้าจะไปกับท่านด้วยหากให้เขาออกหน้าแทนพวกท่านก็ไม่ต้องถูกจักรพรรดิทวงถามแต่ว่าจะถูกเว่ยกงหักคะแนนในใจนั่นน่าจะร้ายแรงกว่าจักรพรรดิทวงถามนะเฮ้ยท่านข้าหลวงครับทหารประจำคุกรายงานว่าหลานชายของสวี่ผิงจือมีเบาะแสเกี่ยวกับคดีภาษีที่ถูกปล้นนะครับอะไรนะพาเข้ามาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยชุดราชการสีแดงคงเป็นข้าหลวงข้าราชการระดับ4คล้องสีเงินปักไว้บนอกหน่วยราชตระเวนยามวิกาลสวรรค์ผู้หญิงคนนี้สวยเกินไปแล้วไม่รู้ว่ามีคู่ครองแล้วหรือยังอะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนคารวะผู้อาวุโสสเวเชียนเมื่อ3 วันก่อนขณะที่อยู่ในเรือนจำเจ้าไม่ได้บอกว่าตัวเองมีเบาะแสที่สำคัญเจ้าคงรู้ผลลัพธ์ที่ปิดบังความจริงสินะในใจของเขาคงกระวนกระวายมากแทนที่จะถามหาเบาะแสแต่กลับมาดุด่าข้าถึงจะเป็นแบบนั้นแผนการของข้าก็ถือว่าสำเร็จมาระดับ1แล้วใต้เท้าข้าเพิ่งได้รับสำนวนคดีตอนนี้ข้าอนุมานความจริงจากสำนวนคดีได้แล้วขอรับ
อะไรนะเงินภาษีที่ถูกขโมยไปไม่ได้เกิดจากปีศาจแต่เป็นฝีมือมนุษย์ไร้สาระสิ้นดีลากมันออกไปแล้วโบย200 ไม้อะตูเนี่ยนะเงินภาษีถูกปล้นโดยปีศาจพวกเราสรุปว่าแบบนั้นอย่ามาพูดอะไรไร้สาระตามข้ามาเลยข้าหลวงคนนี้อารมณ์รุนแรงมากช้าก่อนเจ้าลองว่ามาจากคำให้การของยามเฝ้าประตูอารองของข้าเข้าไปในเมืองตอนตี 5:30 นาทีหน่วยคุ้มกันเงินภาษีก็เดินเข้ามาที่ถนนกวางหนานตอน 7:15 นาทีในเวลานั้นก็มีลมประหลาดพัดมาจนม้าตกใจวิ่งลงไปในแม่น้ำข้ารู้แล้วนั่นแหละที่พวกเราตัดสินว่าปีศาจซ่อนตนอยู่ในแม่น้ำไม่ลมกับระเบิดเป็นแค่วิถีบังตาในความเป็นจริงพวกท่านมองข้ามช่องโหว่ไปจุดหนึ่งช่องโหว่นี้สำคัญที่สุดช่องโหว่อะไรรองของข้าคุ้มกันเงินภาษีจำนวน 150,000 ตำลึงข้าขอถามพวกท่านเงิน 150,000 ตำลึงหนักกี่ชั่ง จะพูดอะไรก็รีบพูดมาความสามารถในการคิดเลขเร็วต่ำเกินไปแล้วเป็น 9,375 ชั่งนี่หมายความว่าอย่างไรอะหมายความว่าเจ้าไม่ฉลาดสักเท่าไหร่สินะประตูเมืองไปยังถนนกวางหนานไกลแค่ไหน30 ลี้ผ่านตลาดกี่แห่ง4 แห่งหากใช้ม้าใช้เวลานานเท่าไหร่หากใช้ม้าเวลามันผิดปกติถนนกวางหนานอยู่ห่างจากประตูเมือง30 ลี้หากใช้ม้าจะต้องผ่านตลาดอีก4 แห่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถึงถนนกวางหนานในตอน 7:15 นาทีเงินภาษีไปถึงถนนกวางหนานตอน 7:15 นาทีจริงๆเวลานั้นมีผู้คนจำนวนมากเห็นเหตุการณ์ที่ม้าวิ่งลงไปในแม่น้ำเป็นสิ่งที่ตบตาไม่ได้นี่จะอธิบายอย่างไรนี่เป็นเพราะสิ่งที่คุ้มกันเดิมทีไม่ใช่เงินไงเลวไหลไม่ต้องพูดถึงว่ารองของเจ้าปีตาหรือไม่ในสำนวนคดีก็บันทึกคำให้การของประชาชนตอนม้าวิ่งลงไปในน้ำมีก้อนเงินขาวกลิ้งตกลงไปในน้ำนี่จะตบตาอย่างไรสิ่งที่เห็นก็ใช่ว่าจะเป็นจริงข้าน้อยจะพิสูจน์ให้ใต้เท้าเห็นเองข้ายืมกระดาษกับผู้การสักหน่อยขอรับเรียบร้อยใต้เท้าโปรดเตรียมสิ่งของบนกระดาษให้ข้าน้อยด้วยเถิดไม่รู้ว่ามันจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรแต่ว่าลายมือห่วยชิบเป๋งเลยให้ข้าดูทีสิไม่ไหวเลยข้าไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรกันแน่ให้ข้าดูทีสิท่านบรรพชนเคยกล่าวเอาไว้ว่าห้ามทำให้หน้ากระดาษยับยุยี่เห็นแล้วกูหงุดหงิดเหลือเกินต้องคลี่ออกมาเรียบร้อยสิ่งที่เจ้าต้องการล้วนอยู่ที่นี่หมดแล้วเจ้าต้องให้คำตอบที่น่าพึงพอใจแก่ข้านะเทียนน้ำลวดเหล็กถ้วยลายกระดาษแท่งไม้เกลือหากข้าสามารถช่วยใต้เท้าคลี่คลายคดีนี้ได้ท่านช่วยเขียนจดหมายถึงท่านนักปราชญ์ให้ลบล้างความผิดของสกุลสวีของข้าได้หรือไม่ตามกฎของต้าฟงหากทำคุณงามความดีจะได้รับการละเว้นโทษขอรับถึงฉันจะไม่แน่ใจว่าจะทำให้เงินภาษีระเบิดได้หรือเปล่าแต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือเปิดเผยแนวคิดเพื่ออธิบายปรากฏการณ์เงินภาษีระเบิดการจะทำมันนั้นง่ายมากสำหรับฉันขับไล่มันออกไปห่างไกลนับพันลี้ 1. ละลายเกลือด้วยน้ำ 2. เอากระดาษปิดปากถ้วยแล้วกรองน้ำเกลือ 3. เอาน้ำเกลือที่กรองมาลนไฟ 4. นำแท่งลวดมาคนในถ้วยน้ำเกลือที่กรองเนอะสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไฟฟ้าและจุดหลอมเหลวของโซเดียมคลอไรด์ในสมัยโบราณคงเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดของพวกนี้ออกมาแต่ในโลกนี้มีอาชีพหนึ่งที่สามารถทำได้ท่านเป็นศิษย์ของสำนักโหราศาสตร์ใช่หรือไม่โอ้ระดับ 6นักเล่นแร่แปรธาตุค่ะนอกจากสำนักโหราศาสตร์ก็ไม่มีใครใช้แผ่นฮวงจุ้ยนั่นแล้วใช่แล้วข้าเป็นศิษย์จากสำนักโหราศาสตร์เป็นอย่างที่คิดเลยรบกวนแม่นางละลายผนึกเหล่านี้ให้ข้าทีนะการควบคุมไฟเป็นความสามารถของนักเล่นแร่แปรธาตุข้าเป็นเพียงปรมาจารย์ฮวงจุ้ยแต่ว่าอาจารย์ของข้ามอบอาวุธเวทมนต์ให้ไว้กับข้าเฮ้ยถอยไปหยุดนะร้อนกว่านี้ไม่สายฟ้าให้ความสนใจกับการควบคุมแรงดันไฟฟ้าขั้นตอนนี้ยากมากอาจจะล้มเหลวหลายครั้งนี่หยุด
โลหะโซเดียมสำเร็จแล้วในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วไม่คิดว่าจะสำเร็จภายในครั้งเดียวแรงดันไฟฟ้ากำลังพอดีเลยได้เท้าดูทางนี้สิ่งนี้เบามากและคล้ายคลึงกับตำลึงเงินหากใช้สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการปลอมแปลงหรือไม่สิ่งนี้เบามากหากสิ่งที่ถูกขนย้ายคือสิ่งนี้มันก็สมเหตุสมผลดีแม่นางใช้ไว้เจ้าลองดูสินี่มันเหมือนกับตำลึงเงินไม่มีผิดเลยเจ้าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุงั้นเหรอไม่ข้าไม่ใช่หรอกข้าเป็นเพียงพนักงานขนส่งสารเคมีนะไม่ถูกต้องแม้ว่าตำลึงเงินจะถูกสับเปลี่ยนแล้วการระเบิดเกิดขึ้นได้อย่างไรหากไม่ใช่เพราะปีศาจที่ซ่อนอยู่ใต้แม่น้ำตำลึงเงินปลอมตกลงไปในแม่น้ำแล้วจะระเบิดได้อย่างไรนำมาให้ข้าทีนะดูให้ดีข้าจะโยนลงไปในน้ำนี่มันตำลึงปลอมเมื่อเจอกับน้ำก็จะเกิดระเบิดทีนี้ก็อธิบายได้แล้วว่าทำไมหลังจากที่ตำลึงเงินตกลงไปในน้ำถึงเกิดการระเบิดที่รุนแรงพวกเราถูกทำให้เข้าใจผิดมาตั้งแต่แรกคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้พวกเราคิดว่าการระเบิดและลมปีศาจเกิดจากปีศาจก่อปัญหาเพื่อให้การสืบสวนมุ่งเน้นไปที่การติดตามและจับกุมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวิชามองพรานของสำนักโหราศาสตร์จึงตรวจจับปีศาจไม่ได้ไร้สาระไม่มีสิ่งใดหลบการมองเห็นของคนจากสำนักโหราศาสตร์ได้หลังจากที่เงินภาษีตกลงไปในน้ำทหารเก็บกู้ตำลึงได้แค่ 1,000 กว่าตำลึงหากเดาไม่ผิดตำลึงเหล่านั้นคงเอาไว้หลอกตาผู้คนเป็นแน่สวีชีอันสามารถคลายข้อสงสัยทั้งหมดได้แล้วสวีชีอันเจ้าทำได้ดีมากเลยดีทำดีมากตบไหล่ข้านี่เขาชื่นชมข้าอย่างนั้นเหรอดูเป็นระเบียบขึ้นมาหน่อยในเมื่อตำลึงเป็นของปลอมแล้วของจริงไปอยู่ที่ไหนเงินภาษีออกจากคลังเข้าเมืองจริงเจ้าโดยส่งต่อเป็นทอดหากตัดสินโทษคงต้องจับตัวเจ้าหน้าที่เข้าคุกเป็นจำนวนมากความยากลำบากในการเรียกเงินภาษีกลับคืนคงไม่ต่างกับงมเข็มในมหาสมุทรนี่อยู่เหนือขอบเขตอำนาจของเราต้องแจ้งองค์จักรพรรดิเงินภาษีถูกคุ้มกันไปยังเมืองจริงเจ้ากันเป็นทอดหากพบว่าเป็นของปลอมน่าจะตรวจสอบได้นานแล้วความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือถูกขโมยไปเมื่อเร็วๆนี้เร็วๆนี้ล่ะเตรียมสันเลียงข้าต้องไปเดี๋ยวนี้พวกเราไปกันเถอะท่านข้าหลวงอย่าลืมที่สัญญากับข้าน้อยนะขอรับหวังว่าจะเก็บกู้เงินภาษีได้ก่อนที่ข้าจะถูกเนรเทศถ้าหากเป็นหลังจากที่ข้าถูกเนรเทศการจะทำให้สกุลสวีกลับมายืนอยู่จุดเดิมคงจะเป็นเรื่องที่ยากหากแย่กว่านั้นก็คือข้าหลวงคนนั้นนำความดีความชอบนี้ไปเป็นของตัวเองคงจะปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตานี่เหตุใดเกลือจึงกลายเป็นตำลึงเงินได้ล่ะเดี๋ยวนะนี่มันกระเป๋า3 มิติของโดราเอมอนหรือเปล่าเนี่ยนี่ข้าให้เจ้านะนี่นางซื้อให้ข้าเหรอข้าน้อยเคยเห็นเคล็ดลับการเล่นแร่แปรธาตุที่สามารถเปลี่ยนเกลือเป็นตำลึงเงินในคัมภีร์โบราณน่ะคัมภีร์โบราณอยู่ที่ใดผู้ใดเขียนขึ้นมาชื่อเคมีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายผู้เขียนสำนักพิมพ์เพื่อการศึกษาละมั้งคัมภีร์โบราณถูกทำลายไปแล้วแต่ข้าน้อยยังจำเนื้อหาในนั้นได้นะข้าน้อยกำลังตกอยู่ในอันตรายไม่มีอารมณ์มาเป็นอาจารย์ให้กับผู้ใดหรอกเจ้าขนเจ้าเล่ห์สำนักโหราศาสตร์ไม่แทรกแซงกิจการของราชสำนักจะลงโทษอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับฝ่าบาทจะทรงตัดสินใจพวกท่านเก็บข้าไว้ก็พอแล้วนี่ด้วยตำแหน่งของหัวหน้าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในราชสำนักชื่อนักโทษที่ติดร่างแหคนหนึ่งคงไม่มีปัญหาอันใดหรอกเห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นทหารเหตุใดจึงอยากเป็นโหรล่ะบิงโกเพราะข้าชื่นชมสำนักโหราศาสตร์เจ้าคนหลากลวงเจ้าบอกเนื้อหาของคัมภีร์เล่นแร่แปรธาตุโบราณให้ข้าก่อนเนื้อหาค่อนข้างยากข้าเกรงว่าท่านคงจะไม่เข้าใจจำเป็นจะต้องอธิบายอย่างละเอียดถึงจะอย่างลึกลากฐานได้นะสำนักโหราศาสตร์ของเราเป็นผู้นำด้านการเล่นแร่แปรธาตุไฮโดรเจนฮีเลียมลิเธียมเบริเลียมไนโตรเจนคาร์บอนออกซิเจนฟลูออรินนีออนโซเดียมเขากำลังพูดอะไรเนี่ยเจ้าหลากท่าไม่ใช่นะสำนักโหราศาสตร์ของข้ารับเฉพาะสิทธิ์ที่เป็นผู้ชายเท่านั้นข้าก็เป็นผู้ชายนะได้เวลากลับเข้าคุกแล้ว2 วันต่อมาเรือนจำจริงเจ้า
สวีผิงจือสวีผิงจือสวีผิงจือขุนนางชุดเขียวระดับ7อารองของสวีชีอันดูเหมือนว่าจะครบกำหนด5 วันแล้ว ท่านพี่แม้ข้าจะต้องตายข้าจะไม่ยอมเข้าสำนักสั่งคีดท่านแม่ หูหยินข้าขอโทษเจ้ากับลูกด้วยรวมไปถึงหลานชายของข้าหากชาติหน้ามีอยู่จริงข้าจะทำงานอย่างหนักเพื่อชดใช้ให้เจ้าข้าจะไม่มีวันลืมพวกเจ้าไปข้าสวีผิงจือจงรักภักดีมาตลอดชีวิตตามข้าออกมาลงชื่อแล้วก็ออกไปได้ฮะใต้เท้าไหนท่านพูดใหม่อีกทีสิใต้เท้าสวีนี่คือชุดราชการของท่านรับไว้เถอะครับจะต้องเป็นเพราะเซียนเหนียนแน่ๆเลยเขาวิ่งไปวิ่งมาตลอด3 วันมาเนี้ยเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเราราชสำนักถึงปล่อยตัวพวกเราออกไปท่านอาจารย์ของเซียนเหนียนนั้นเป็นรองเจ้ากรมอาญาของหยวนจิงในรอบ18 ปีหยวนจิงในรอบ18 ปีเมื่อ20 ปีที่แล้วไม่ถูกต้องแต่นอกจากนี้ข้าก็นึกไม่ออกเลยว่าราชสำนักจะพึ่งพาใครได้บ้างคือว่าไม่รู้เหตุผลใดถึงยกความผิดให้พวกเราเลยคดีคลี่คลายแล้วเงินภาษีก็ได้คืนแล้วตามกฎของต้าฟงหากมีผู้อาวุโสในครอบครัวกระทำผิดกฎหมายลูกชายสามารถรับบาปสร้างผลงานแทนพ่อได้เหนียนเป็นเขาจริงๆด้วยท่านพี่เหนียนช่วยราชสำนักกู้คืนเงินภาษีไม่คิดเลยว่าเหนียนจะเอาเงินที่ปีศาจขโมยไปกลับมาได้ข้าบอกท่านแล้วว่าลูกชายของเราเป็นมังกรในหมู่มนุษย์เมื่อก่อนข้าบอกให้ท่านสอนวิชายุทธให้กับเขาแต่ท่านกลับปฏิเสธและให้ชวีชีอันเรียนวิทยายุทธแต่ว่าลูกชายของเราไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้นี่นะ เป็นหลานชายของท่านสวีชีอันเขาช่วยท่านข้าหลวงคลี่คลายคดีเงินภาษีและเขาก็พึ่งออกไปทางประตูหลังนี่เองหนิงเยี่ยนเหรอท่านแม่หนาวเหรอท่านแม่จะเป็นลมแล้วไม่ใช่ว่าบุตรชายอาศัยเส้นสายช่วยเหลือครอบครัวเหรอแต่เป็นหลานชายเหลือข่าวคนนั้นทำไมถึงเป็นเขาได้ล่ะเขาติดอยู่ในคุกเหมือนกับพวกเราไม่ใช่เหรอท่านแม่ประตูหลังเรือนจำจิ้งเจ้าอารองและคนอื่นๆยังไม่ออกมาท่านแม่เมื่อไหร่พวกเราจะได้ไปทานข้าวข้าหิวแล้วคือว่านี่อารองอารองหนิงเยี่ยนทำได้ดีมากเลยอารองท่านอยู่จุดสูงสุดระดับหลอมปราณข้าได้กว่าระดับ1ไม่คิดเลยว่าช่องว่างของพลังจะห่างขนาดเนี้ยขนาดอารองแค่ตบไหล่ข้าก็อาจจะตายได้นะงดงามมากสวีเหลิงเย่นางเป็นบุตรคนที่2ของอารองไม่คิดเลยว่าข้าจะมีน้องสาวที่งดงามเพียงนี้ในอนาคตนางต้องงดงามที่สุดในใต้ล่าแน่ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมรูปลักษณ์ของน้องหญิงเลือนรางมากอาจเป็นเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจมากนักเพราะอาสะใภ้เขาเลยเกลียดคนในบ้านนิดหน่อยจึงไม่สนิทสนมกับญาติผู้น้อยมากนักพี่ใหญ่พี่จ๋ายจริงสิยกเว้นนางสวีหลิงอันเจ้าของร่างเดิมไม่ได้รู้สึกแย่กับน้องหญิงคนสุดท้องพี่จ๋ายห้ามเพราะหน้าตาของนางไม่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากแม่ของนางเลยข้าไม่มีขนมให้เจ้าข้าเพิ่งจะออกมาจากห้องขังนะห้องขังคืออะไรเหรอก็คือสถานที่ที่เจ้านอนมา2-3 วันนี้อย่างไงแล้วแล้วพี่จ๋ายอีกคนข้าขนมมาเรียบร้อยเขาไม่ได้มาน้องหญิงคนสุดท้องนางไม่ค่อยฉลาดนักนางเป็นเด็กเงอะงะจุดนี้คงจะสืบทอดมาจากแม่ของนางเจ้าของร่างเดิมคิดเช่นนั้นหลีหรูอายุ35 ปีภรรยาของอารองและเป็นป้าของสวีชีอันหนิงเยี่ยนขับคุณหากพูดถึงท่านป้าความทรงจำช่างเรือนรางเจ้าฝึกฝนวิทยายุทธใช้เงินในแต่ละปีมากกว่า100 ตำลึงนี่เท่ากับการออมเงินของคุณธรรมดา20-30 ปีเลยนี่หนังหน้าของเจ้าจะหนาไปถึงไหนกันออกไปจากที่นี่ซะข้าจะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ละข้าขอสาบานเลยว่าในอนาคตข้าชวีชีอันจะต้องโดดเด่นถ้าอย่ามาเสียใจในภายหลังล่ะคิดแล้วก็อายนี่ไม่ใช่การรังแกเด็กยากจนเวอร์ชั่นอาสะใภ้หรอกเหรอท่านป้าอย่าเพิ่งรีบขอบคุณนะพวกเรากลับไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยพูดคุยกันอีกครั้งอะไรนะกลับบ้านกันสกุลสวี
ข้าไม่สามารถเรียกร้องจากทางการได้อยากได้หน้าข้ารู้หนังสือตอนอายุ3 ปีท่องบทกวีตอนอายุ5 ปีอ่านพระคัมภีร์คล่องตอนอายุ10 ปีเข้าเรียนสำนักหวินลู่ตอนอายุ14 ปีสอบผ่านในระดับมณฑลตอนอายุ18 ปีพูดได้ว่าข้ามีพรสวรรค์ในฐานะผู้ชายสูง7 ฟุตข้าขอยอมตายดีกว่าอยู่อย่างอัปยศอดสูเมืองจิงเจ้าได้ชื่อว่าเป็นเมืองดีที่สุดในใต้ล่าในปีแรกๆของหยวนจิงประชากรในเมืองจิงเจ้ามีมากกว่า 1.96 ล้านคนบันทึกภูมิศาสตร์ของต้าฟงตอนนี้เป็นหยวนจิงในรอบ36 ปีประชากรเมืองจิงเจ้าทะลุ2 ล้านคนแล้วที่พักอาศัยในเมืองจิงเจ้ามีราคาสูงเช่นเดียวกับลานกว้างสกุลสวีอย่างน้อยๆก็ 5,000 ตำลึงถ้าดาวอย่างน้อยๆก็คงสัก 30% นั่นก็คือเงินจำนวน 1,500 ตำลึงทำไมฉันต้องคิดราคาที่พักอาศัยในภพนี้ด้วยล่ะท่านพี่ไม่รู้ว่าเหนียนเป็นอย่างไรบ้างเขาจะต้องเป็นห่วงพวกเรามากแน่ๆเด็กคนนี้ก่อนจะเข้าเรียนจำเขาบอกจะช่วยพวกเราให้ได้นะเหนียนอ่านตำรานักปราชญ์อย่างคร่ำเคร่งเขาคงวิ่งวุ่นหาวิธีช่วยเหลือพวกเราอยู่เป็นแน่รอเขากลับมาแล้วทำให้เขาประหลาดใจกันเถอะเจ้าอยากตายเหรอแย่ละภายในข้าชวี่สินเหนียนมีความสุขมากที่ได้เกิดมาในชาตินี้ข้าจะเป็นอิสระไร้ผู้ควบคุมนั่นเสียงของเนียนไม่ใช่เหรอข้าชวี่สินเหนียนผู้มีพรสวรรค์แต่สวรรค์กลับไม่ยุติธรรมหากฟ้าไม่สร้างข้าสวีสินเหนียนราชวงศ์ต้าฟงคงราวกับค่ำคืนอันยาวนานเนียนจะทำอะไรนะลูกนี่มันอะไรนะเนี่ยเนียนช่างน่าขันยิ่งนักเนียนเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านะสวีสินเหนียนดูเหมือนว่าจะช้าไปก้าวหนึ่งสินะหากฟ้าไม่สร้างข้าสวีสินเหนียนราชวงศ์ต้าฟงคงราวกับค่ำคืนอันยาวนานข้าไม่ควรขำตอนนี้เลยในโลกนี้มีระบบฝึกฝนอยู่มากมายไม่ได้มีเพียงแค่ทหารเท่านั้นที่มีความสามารถฝึกฝนระบบต่างๆได้นอกจากนี้ยังมีโหนลัทธิขงจื้อพุทธศาสนาลัทธิเต๋าพ่อมดหมอผีเมื่อ600 ปีก่อนหลังจากต้าฟงก่อตั้งประเทศท่านโหราจารย์รุ่นแรกแห่งสำนักโหราจารย์ได้แบ่งระดับของระดับหลักต่างๆสวีชีอันอยู่ในระดับหลอมจิตระดับ9ของระบบฝึกฝนอารองอยู่ในระดับหลอมปราณขั้นสูงสุดระดับ8ระดับ7คือระดับหลอมวิญญาณระบบหลอมจิตระดับ9หลอมปราณระดับ8หลอมวิญญาณระดับ7ไม่ทราบหลังจากนั้นสวีชีอันก็ไม่รู้แล้วในทางตรงกันข้ามระบบโหรของสำนักโหราจารย์สวีชีอันรู้ไม่น้อยเพราะสำนักโหราจารย์เป็นระบบฝึกฝนของราชวงศ์ต้าฟงเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่นักเล่นแร่แปรธาตุรังสรรค์ป่าปนอยู่ในทุกครัวเรือนระดับโหรหมอระดับ9นักพยากรณ์ระดับ8ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยระดับ7นักเล่นแร่แปรธาตุระดับ6ต่อจากนั้นสวีชีอันก็ไม่รู้อะไรเลยสวีชีอันไม่ค่อยรู้เรื่องของระบบมากนักบ้านพักสกุลสวีชีอันพักอาศัยเฮ้ยตั้งแต่ที่ข้ามาอยู่ในภพนี้ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนักอย่างไรเสียก็โทษเจ้าของร่างเดิมไม่ได้เพราะเขาอาศัยอยู่ในเมืองหลวงตั้งแต่เขายังเด็กโครงหน้าเนี่ยแม้จะเทียบกับเหลียงเฉาเว่ยและกู่เทียนเล่อในชาติเก่าไม่ได้แต่โครงหน้าก็นับว่าหล่อเหลาเลยยังถือว่าดีแล้วนะแต่จะว่าไปทำไมถึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการตายของเจ้าของร่างเดิมเลยสำหรับฉันหลังจากที่ออกจากการเป็นตำรวจก็กลายมาเป็นสัตว์สังคมที่ขยันขันแข็งสิ่งที่คาดหวังในอนาคตซื้อบ้านจ่ายค่าสินสอดแต่งงานมีลูกตราบใดที่เพื่อนบ้านไม่มีคนแท้หวังก็นับว่าปีนั้นสงบสุขแล้วแต่ไม่เคยคิดเลยหลังจากที่ฉลองในบาร์กับเพื่อดื่มสังสรรค์ก็เกิดโรคพิษสุราเรื้อรังมันไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ตั๋วของชนชั้นกลางมาแต่ดันข้ามมิติมาอยู่ในสังคมศักดินนาช่างน่าสังเวชอะไรเช่นนี้เนี่ยในบัตรธนาคารยังมีเงิน600,000ที่เอาไว้ดาวบ้านแม้คนจะอยู่ที่นี่
แต่เงินกลับไม่อยู่ถ้าว่าที่นั่นน่ะมีเงินแต่ว่าคนกลับไม่อยู่ถือเสียว่าเป็นมรดกให้พ่อแม่ไม่รู้ว่าภาษีมรดกจะแพงสักแค่ไหนขอเวลาอีกสักฤดูกาลข้าจะได้ไปราชาอย่างแน่นอนฟุตบอลทีมชาติก็ยังไม่ได้แชมป์ไม่รู้ว่าจะตายตาหลับหรือเปล่าแต่อย่างน้อยอาร์เจนตินาก็ได้แชมป์โลกแล้วนะเกือบลืมเลยยังไม่ได้ลบเมีย 120G ในฮาร์ดดิสก์เลยอะหากพ่อแม่พบเข้าข้าคงตายจากสังคมเช่นกันนั่นใครนะ ต้าหลังนายท่านเรียกท่านไปทานข้าวเจ้าค่ะ รอสักประเดี๋ยวนะเลวี่ตอนอายุ10 ปีนางถูกขายเป็นสาวรับใช้ในบ้านสกุลสวี หลังจากสกุลสวีประสบปัญหาคนรับใช้ก็ถูกเลิกจ้างคิดไม่ถึงเลยว่าเพียงแค่5 วันสกุลสวีก็ได้รับอิสระแล้วทั้งหมดเป็นเพราะต้าหลังเลย ไปกันเถอะอย่าเรียกข้าว่าต้าหลังแต่ท่านคือต้าหลังนะ ช่างเถอะถึงอย่างไรข้าก็ไม่ได้แซ่อูก็แล้วกันต้าหลังเมื่อครู่นายท่านกับนายหญิงทะเลาะกันเกิดอะไรขึ้นล่ะคือว่านายหญิงต้องการทราบว่าคดีเงินภาษีที่แอบสับเปลี่ยนใครเป็นคนทำแต่นายท่านตอบไม่ได้จึงทะเลาะกันนะต้าหลังท่านรู้สินะระหว่างทางที่กลับมาบ้านข้าได้บอกอารองว่าเงินภาษีไม่ได้ถูกขโมยแต่ถูกสับเปลี่ยนอาสะพ้ยไม่ได้พูดอะไรแต่เก็บมันไว้ในใจมาตลอด3 สถานการณ์ที่น่าอับอายที่สุดของคนหนุ่มคือถูกพ่อแม่เห็นตอนที่กำลังสาวแหนวิจารณ์บั้นท้ายของคุณครูผู้หญิงนวนิยายที่เขียนถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนช่างน่าอับอายความตายทางกายยังไม่บรรลุผลแต่ความตายทางสังคมได้บรรลุแล้วแง่นายหญิงเอาไปหน้าปวดหัวเป็นอะไรไปพี่จ๋ายท่านแม่หลอกค่ะท่านแม่บอกว่าหากได้กลับบ้านจะพาข้าไปร้านก๋วยเย่เมื่อครู่ท่านพ่อก็พูดถึงร้านก๋วยเย่ร้านก๋วยเย่เป็นร้านอาหารชั้นนำของเมืองหลวงคนที่เข้าออกได้ล้วนเป็นขุนนางข้าราชการระดับสูงเด็กโง่ที่จำชื่อของพี่ชายพี่สาวไม่ได้แต่กลับจำร้านก๋วยเย่ที่เคยไปกินเพียงแค่ครั้งเดียวได้เห็นได้ชัดว่าเด็กโง่คนนี้ใช้พรสวรรค์ผิดที่อารอนสวีทำกับเจ้าได้เพราะรู้ว่าจะให้ผู้คนอื่นรับกรรมแทนแม้แต่ลูกสาวก็ยังใช้เป็นเครื่องมือใช่แล้วเสี่ยวตงติงเป็นจุดตายของอาสะพ้ยตอนนั้นก็แค่ล้อเล่นทั้งหมดมันก็แค่นั้นไม่คิดเลยว่าท่านป้าจะเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดพี่จ่ายพาข้าไปนะสวีเอาไปเจ้าค่ะมุ้ยข้าไม่กล้าถามเข้าไปตรงๆนะเนียนแม่งตายทั้งเป็นเลยลูกกูหลิงยี่เวียเจ้าแอบมองพี่ด้วยเหตุใดข้าอยากรู้ว่าพี่ใหญ่คลี่คลายคดีจากสำนักคดีได้อย่างไรนะไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้เว้นแต่ว่าจะบังเอิญคดีที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ล้วนสามารถหาเบาะแสได้ตอนแรกข้าสังเกตเป็นปัญหาจากเส้นทางที่คุ้มกันเงินภาษีกับน้ำหนักของเหรียญเงินเข้าใจแล้วเป็นเช่นนี้นี่เองข้าไม่ได้สังเกตเลยพี่ใหญ่สุดยอดมากบัดซบข้าเข้าใจแล้วข้าไม่ได้สังเกตถึงเรื่องนี้เลยถ้าท่านสังเกตสิแปลกพอเจอสถานการณ์ในตอนนี้ข้าพูดไม่ออกเลยช่างน้ำหนักท่านก็ทำไม่ได้เชียวเหรอพวกเขาสวมอุปกรณ์ป้องกันมือตอนที่นับเงินหรือไม่เหมือนว่าจะสวมเจ้ารู้ได้อย่างไรเนะทำไมท่านไม่บอกในคำให้การล่ะเรื่องเล็กน้อยไม่รู้จะกล่าวไปเพื่ออะไรทั้งหมดเป็นเพราะสกุลลวีที่ส่งน้ำผึ้งผสมดอกหอมหมื่นลี้ข้าเป็นคนดื่มเก่งหลังจากที่ข้าดื่มก็ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทเลยไอ้ลุงนี่แม่งหน้าหมันไส้ชิบเป๋งเลยหากเจ้าไม่พูดข้าก็ลืมไปแล้วสิ่งที่ข้ากลัวที่สุดก็คือเพื่อนร่วมทีมที่โง่เขาหากบนสำนวนคดีมีเรื่องเนี้ยข้าสามารถวิเคราะห์ความจริงของคดีได้เร็วยิ่งขึ้นคุ้มไหมกับเซลล์สมองมากมายที่ตายไปเนี่ยหากเป็นเช่นนั้นเป็นไปได้มากกว่าที่สกุลลวีที่ท่านพ่อพูดถึงจะเป็นคนที่ใส่ร้ายท่านพ่อนะข้าคิดว่า
ราะข้าสับสนจนเกือบทำร้ายครอบครัวเป็นเพราะข้าที่เกือบจะสังหารครอบครัวด้วยมือของข้าเองหนิงเยี่ยนพี่ใหญ่ปีนั้นพ่อของเจ้าต่อสู้หลังชนฝากับข้าในสงครามซานไห่ข้าได้ดันวาจาว่าจะต้องรอดไปด้วยกันให้ได้พวกเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันหนิงเยี่ยนได้โปรดเถอะโลกกว้างใหญ่ไร้พรมแดนราชวงศ์ต้าฟงครอบครองที่ราบตอนกลางเรียกว่าโลกดั้งเดิมต้าฟงก่อตั้งประเทศโดยทหารและปกครองประเทศโดยลัทธิขงจือยามที่เฟื่องฟูที่สุดหลายๆดินแดนต่างพากันมาแสวงบุญจนถึงตอนนี้ราชวงศ์ต้าฟงมีอายุยาวนานถึง600 ปีแล้ว20 ปีที่แล้วต้าฟงร่วมมือกับดินแดนต่างๆในภูมิภาคตะวันตกเพื่อต่อสู้กับพวกคนเถื่อนทางเหนือและทางทิศตะวันตกเฉียงใต้การสู้รบอยู่ที่ด่านซานไห่มีทหารของทุกฝ่ายที่เข้าร่วมการต่อสู้สูงถึงล้านคนสงครามใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้นก็ได้สิ้นสุดลงไปมีชีวิตนับล้านที่ถูกช่วงชิงไปนี่เป็นสงครามที่น่าสลดที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชื่อทางประวัติศาสตร์คือสงครามชานไห่หากพี่ใหญ่ไม่เข้ามาขวางดาบให้ข้าคนที่ตายก็คงจะเป็นข้าดังนั้นข้าจึงให้ลูกชายไปเรียนและให้เจ้าฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่จริงแล้วมันเป็นความเห็นแก่ตัวของข้าเองใช่ใจท่านล้วนอยู่กับหลานชายสุดที่รักฟังจากที่อาสะใภ้พูดหลานคงไม่ใช่ลูกรักสินะเจ้าเด็กแสบพูดจาเช่นนี้มีเจตนาอะไรพอได้แล้วข้าได้ชีวิตกลับมาแล้วไม่อยากฟังพวกเจ้าทั้งสองทะเลาะกันอีกแล้วสวี่หลิงอินที่หนีกลับไปเพราะความหิวท่านแม่เหตุใดพวกเราต้องไปอยู่ในบ้านมืดๆด้วยล่ะทุกวันกินไม่อิ่มเลยอะนางเรียกเรือนจำว่าบ้านมืดๆเหรอเป็นเพราะพ่อทำความผิดนะเมื่อวานข้าตื่นขึ้นมาแล้วเหี่ยวจึงจับแมลงกินนะมันมีสิ่งนี้ด้วยอยู่บนหัวนะช็อกการปล่อยให้นางต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้เป็นความล้มเหลวของพวกเราเจ้ากินเข้าไปเหรอทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าที่ไม่สามารถปกป้องนางได้ตามมาข้าก็ได้ยินเสียงคลอกคลากจากท้องของท่านแม่หลังจากนั้นล่ะข้าก็ยัดเข้าไปในปากของท่านแม่กินเร็วมากเลยให้รางวัลข้าซะดีๆยัดเข้าไปในปากท่านแม่เหรอท่านแม่กินเก่งมากท่านแม่กินเร็วมากข้าอิ่มแล้วข้าก็เช่นกันข้าก็ด้วย หมดคำจะพูดเลยกูหอดูดาวสำนักโหราจารย์ชั้นที่7ห้องเล่นแร่แปรธาตุทำไมถึงล้มเหลวล่ะนี่เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วนะอย่างที่ข้ากล่าวปริมาณเกลือที่ใส่ลงไปมันผิดพลาดยากยิ่งนักเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครใส่ร้อนสันไม่ใช่ข้าคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหรือจะเป็นเกลือเมื่อครู่ข้าเห็นสิทธิ์พี่ว่านเผาเกลือลงไปยากยิ่งนักการเปลี่ยนเกลือให้กลายเป็นเงินยากเกินไปทำไมสิทธิ์น้องไฉเว่ยยังไม่มาล่ะข้าทำไม่สำเร็จนะคนพวกนี้ยังพยายามหลามเงินตามอยู่สินะเมื่อคดีเงินภาษีถูกคลี่คลายและฟาบาททรงรู้สึกว่าเงินปลอมนั้นทรงพลังอย่างมากจึงสั่งให้สำนักโหราจารย์จัดการเรื่องเงินปลอมนักเล่นแร่แปรธาตุของสำนักโหราจารย์จึงทำงานอย่างหนักอุทิศตนทำงานหามรุ่งหามค่ำตามพร996จากวันนั้นพวกเขายังคงล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าไฉเว่ยสิทธิ์น้องไฉเว่ยแย่แล้วสิทธิ์น้องไฉเว่ยเงินปลอมเหล่านี้ทำมาได้อย่างไรสิทธิ์น้องไฉเว่ยช่วยพวกเราด้วยสิทธิ์น้องไฉเว่ยมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่หลอมเงินปลอมได้สำเร็จบอกด้วยเถิดว่าพวกเราผิดพลาดตรงไหนนะไม่ได้ผิดพลาดอันใดในการกระบวนการหลอมแต่ตอนแรกข้าก็ใช้วิธีหลอมแบบเดียวกันข้าได้ทดลองหลอมไปหลายวิธีเลยแต่มันก็ล้มเหลวเหล่าศิษย์พี่ตั้งใจฟังให้ดีนะนี่คือการเล่นแร่แปรธาตุสมัยโบราณทั้งลึกซึ้งและคลุมเครือไม่ใช่ว่าอยากเรียนก็เรียนได้สมัยโบราณเลยเหรอข้าจะสอนสูตรให้กับเจ้าบทหนึ่งต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้งจึงจะอย่างรากลึกจงจำให้ขึ้นใจมันคาถาอะไรหรือเปล่าลองตั้งใจฟังดูสิไฮโดรเจนฮีเลียมลิเธียมเบริเลียมโบรอนคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันสูตรอะไรกันน่ะสิทธิ์น้องไฉเว่ยสูตรนี่มันคืออะไรเหรอ เฮ้อย่ามาถามข้าเลยข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ล้ำเลิศผู้ที่เขียนสูตรนี้จะต้องเป็นนักเล่นแร่ปลาธาตุที่มีพรสวรรค์อย่างแน่นอนสิทธิ์น้องไฉเว่ยใครบอกสูตรนี้กับเจ้ากันน่ะหรือเป็นเจ้าพบปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุจึงได้ขอแนะนำมาน่ะ ถามได้ดีข้าจะปัดความรับผิดชอบเขามีชื่อว่าสวีชีอันหลานชายของสวีผิงจือเป็นขุนนางชุดเดียวกับระดับ7ของกองดาบหลวงพวกเจ้าแค่ตามหาเขาก็พออะไรนะสำนักโหราจารย์ที่มากด้วยพรสวรรค์แค่เรื่องหลอมเงินปลอมยังต้องไปถามคนนอกเช่นนั้นเหรอทั้งยังเป็นทหารอีกน่าขันสิ้นดีเนื่องจากระบบการปฏิบัติที่แตกต่างกันจึงเกิดเป็นวงจรการดูถูกเหยียดหยามลัทธิเต๋าดูหมิ่นศาสนาพุทธศาสนาพุทธดูหมิ่นลัทธิเต๋าโหนดูหมิ่นพ่อมดพ่อมดดูหมิ่นหมอผีหมอผีดูหมิ่นโหนโหนหมอผีพ่อมดลัทธิเต๋าศาสนาพุทธพวกเขาทั้งหมดดูหมิ่นทหารส่วนลัทธิขงจื้อต้องขออภัยนะข้ามองทุกฝ่ายเป็นเศษสวะเขาเกลียดทุกคนเท่ากันทว่าน่าเสียดายที่ลัทธิขงจื้อในยุคสมัยใหม่กลับอ่อนแอลงสิทธิ์น้องไฉเว่ยโปรดชี้แนะพวกข้าด้วยเถิด ไว้คราวหน้านะข้าจะบอกพวกเจ้าสิทธิ์น้องไฉเว่ยสิทธิ์น้องข้าเองก็ยังไม่เข้าใจเช่นกันรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าหอดูดาวแท่น8ทิศท่านอาจารย์ไม่ทำงานในวันธรรมดาเขาชอบนั่งดื่มสุราอยู่บนแท่น8ทิศพลางชมวิวทิวทัศน์ท่านไม่ชอบให้ใครเข้ามารบกวนเขาบอกกับข้าตลอดว่าชอบทิวทัศน์ยามค่ำคืนเขายังคงเพี้ยนเหมือนเดิมไฉเว่ยมาแล้วเหรอท่านอาจารย์เขาคงไม่ได้ยินในสิ่งที่ข้าพูดไปใช่ไหมจักรพรรดิเต๋าตอบแทนอะไรเงินไม่กี่ร้อยตำลึงกับผ้าใหม่ไม่กี่ผืนเจ้าค่ะท่านอาจารย์แท้จริงแล้วเงินปลอมคือสิ่งใดอาจารย์ไม่รู้บนโลกใบนี้มีสิ่งที่ท่านอาจารย์ไม่รู้ด้วยเหรอเจ้าคะมากมายนักอาจารย์ไม่รู้ว่าพวกโจรเมื่อ19 ปีก่อนไปอยู่ที่ใดท่านมักจะบอกเสมอว่าหัวขโมยเมื่อ19 ปีก่อนเป็นที่เกลียดชังแต่ไม่บอกว่าเป็นใครพวกเขาขโมยอะไรไปกันแน่พวกมันขโมยสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งท่านรู้หรือไม่ว่าคนที่หลอมเงินปลอมคือผู้ใดนะสำนักโหราจารย์เป็นต้นกำเนิดของระบบโหรแม้ว่าผู้คนบางกลุ่มจะไม่ได้มาจากสำนักโหราจารย์ก็ตามแต่พวกเขาก็เกี่ยวพันกับสำนักโหราจารย์เบื้องหลังคดีเงินภาษีจะต้องมีนักเล่นแร่แปรธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องแน่และผู้คนนั้นจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอาจารย์ทราบเรื่องนี้ดีเป็นแน่แท้ซื่อเทียนเจียนโหราจารย์ที่ว่าการอำเภอฉางเล่อเจ้าเป็นคนหรือว่าผีอ่ะมือปราบหวังผีผู้คุมหลี่สวีชีอันจะเป็นคนหรือว่าผีอ่ะหยุดพูดไร้สาระในศาลได้แล้วจะมีผีได้อย่างไรเล่าหรือว่าข้าจะเป็นผีดิบผู้คุมหลีข้าล้อเล่นหน้าได้เจอกับท่านผู้คุมและสหายร่วมงานเสียทีข้าออกจากคุกแล้วล่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะทำความดีไถ่โทษนี่เองข้าเข้าใจแล้วไม่น่าแปลกที่ท่านยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่มีการตัดสินลงมานี่คือใบรับรองที่ออกโดยที่ทำจากผู้ปกครองที่เมืองจิงเจ้าข้าเข้าใจแล้วหนิงเยี่ยนฉะนั้นเจ้าเป็นเจ้ามือเลี้ยงเหล้าก็แล้วกันใช่รอดตายมาได้ถือว่าได้รับพรอันประเสริฐจึงต้องฉลอง ไม่มีปัญหาข้าได้ยินมาว่าหอคณิกาที่ถนนหลินซุยมีโสเภณีใหม่ๆเข้ามาหนิงเยี่ยนเนี่ยเจ้าจะไปกับพวกข้าหรือเปล่าล่ะแค่เลี้ยงเหล้าขาวยังพอไหวแต่จะให้หลับนอนกับผู้หญิงเนี่ยมันออกจะเกินไปหน่อยจริงด้วยสิคือว่าช่วงนี้ข้าไม่ค่อยมีเงินน่ะข้าเงินเหรอหรือปราบหวังผู้คุมเลยในอำเภอเรียกเจ้าไปเข้าพบที่ห้องโถงชั้นในเก็บซ่อนไว้เกิดอะไรขึ้นนะสีหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีเลยในตอนที่เจ้าติดคุกอยู่หลายวันมีคดีฆาตกรรมที่ถนนคังผิงพ่อค้ามั่งคั่งคนหนึ่งถูกฆ่าตายท่านในอำเภอโกรธมากจนต้องเรียกหัวหน้ามือปราบหวังเข้าไปเล่นงานทุกวันแค่พ่อค้าเสียชีวิตคนหนึ่งในฐานะนายอำเภอของเมืองค
ขุนนางระดับ5ไม่น่าจะเป็นได้ถึงขนาดเนี้ยพ่อค้าคนเนี้ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับท่านใต้เท้าคนหนึ่งแล้วก็ปีนี้ยังเป็นปีเกิงจือด้วยปีเกิงจือเป็นระบบประเมินข้าราชการต้าฟงที่จะดำเนินการทุกๆ3 ปีขุนนางที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกลดตำแหน่งหรือถึงถูกขนาดลดชั้นเป็นสามัญชนเรื่องเกี่ยวพันถึงอนาคตก็พอจะเข้าใจได้อีกฝ่ายเป็นญาติห่างๆคนหนึ่งของขุนนางหากถูกฟ้องแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วบัดซบเอ้ยห้องโถงคนร้ายมันไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนายอำเภอจูเรียกไปเล่นงานอีกแล้วสินะครับอย่าไปพูดถึงเลยวันนี้ข้าสวยจริงๆและยังทำเงินหายอีกเนี่ยเงินนั้นเป็นเงินที่ข้าเก็บไว้ได้เองแหละมือปราบหวังจับปลาเสียสิจับปลาศัพท์เฉพาะในแวดวงข้าราชการสำนักต่ำหมายถึงการหาแพะรับบาปมีแต่จะต้องทำแบบนี้แล้วเซียวลีเรื่องนี้ให้เจ้าไปจัดการเลือกคนชั่วๆอายุเยอะๆมาสัก2-3 คนขอรับเนี่ยช้าก่อนหัวหน้าหนิงเยี่ยนข้าเจ็บนะจะปล่อยให้คนร้ายลอยนวลไปไม่ได้หนิงเยี่ยนเจ้าอย่ามากเรื่องเลยหน้าหัวหน้าโดนท่านในอำเภอด่าทุกวันใช่อีกอย่างนั่นก็เป็นแค่อันธพาลที่มักจะทำผิดการส่งพวกเขาไปเวียนว่ายตายเกิดก็เพื่อประโยชน์สุขของชาวบ้านนะหัวหน้าครอบครัวของหนิงเยี่ยนเพิ่งจะประสบภัยร้ายมาจึงค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเรื่องนี้นะขอรับเฮ้ยเจ้าบอกมาสิว่าต้องสืบคดีอย่างไรนะเอาสำนวนคดีมาให้ข้าจางโหร่รุ่ยปีนี้อายุ51 ปีเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยอาศัยอยู่ถนนคังผิงมีที่ดินมากกว่า10 ชั่งในเขตชานเมืองของอำเภอชางเหลอมีร้านค้า3 แห่งในเมืองหลวงชาติผ้าไหมสินค้าเบ็ดเตล็ดภรรยาของเขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจึงได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึง20 ปีจางโหร่รุ่ยยังมีลูกชายที่เกิดจากภรรยาผู้ล่วงลับนอกจากเนี้ยก็ยังไม่มีผู้สืบสกุลคนอื่นๆอีกแล้วอายุน้อยกว่าถึง20 ปีเหมือนผู้คนกล่าวเอาไว้ว่าหากคุณทำงานหนักเพื่อเงินภรรยาในอนาคตของคุณก็ยังอยู่ชั้นอนุบาลสินะ4 วันก่อนจางโหร่รุ่ยไปเก็บค่าเช่าที่ชนบทเวลาประมาณอินซือช่วงเวลาตี 3 ถึงตี 5ภรรยาที่หลบอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องก็พบว่าจางโหร่รุ่ยเสียชีวิตที่ลานบ้านภรรยาเห็นเงาดำปีนข้ามกำแพงไปได้ถามหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลหรือเปล่ากองดาบบอกว่าคืนนั้นไม่มีคนน่าสงสัยอยู่ใกล้ๆเลยเมืองจิงเจ้ามีกำแพง3 แห่งพระราชวังชั้นในชั้นนอกถึงแม้ชั้นนอกจะมีหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเพราะไม่จำกัดช่วงเวลาเข้าออกนอกเคหสถานประตูเมืองจึงเปิดอยู่ตลอดขอเพียงพวกพ่อค้ามีใบรายงานล่วงหน้าและถือหนังสือรับรองมาก็สามารถเข้าออกประตูเมืองได้อย่างอิสระเงินหายไปเท่าไหร่ไม่หายหรอกผู้ตายเพิ่งกลับมาจากการเก็บค่าเช่ามีเพียงเศษเงินเหรียญทองแดงธัญพืชหลังจากคนร้ายฆ่าคนแล้วก็นำหีบเงินขนาดใหญ่หนีไปด้วยได้อย่างไรเล่าไม่ถูกต้องละถ้าข้าเป็นคนร้ายที่ดูลาดลาวมาก่อนข้าจะเลือกขโมยวันอื่นที่ไม่ใช่วันนั้นมือปราบสวีฆาตกรเป็นใครแล้วมันอยู่ที่ไหนหัวหน้าอย่าใจร้อนสิตามสำนวนคดีมีรอยเท้าอยู่ที่บนกำแพงนอกบ้านสกุลจางใช่หรือไม่ท่านจึงสรุปว่าคนร้ายปีนกำแพงหนีผู้หญิงคนนั้นไม่ได้โกหกอย่างแรกเลยทำไมถึงทิ้งรอยเท้าล่ะมีปัญหาอะไรเพราะมีโคลนติดที่ฝ่าเท้าทำไมถึงมีโคลนติดที่ฝ่าเท้าเพราะด้านข้างมีสวนดอกไม้ถ้าเช่นนั้นเหตุใดจึงไม่มีรอยเท้าตอนเข้าไปในลานบ้านในสำนวนคดีล่ะบางทีที่คนร้ายเข้ามาอาจจะสังเกตเห็นจุดนี้ก็ได้จึงไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่หลังจากที่ฆ่าคนร้ายก็รีบหลบหนีจึงทิ้งรอยเท้าเอาไว้เพราะความรีบร้อนอาจจะเป็นไปได้ถ้าเช่นนั้นบริเวณตีนกำแพงเป็นสวนดอกไม้แล้วในสวนดอกไม้ไม่มีรอยตอนแอบเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอหากคนร้ายสามารถกระโดดข้ามกำแพงจากด้านนอกโดยที่ไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆได้ด้วยวิชาตัวเบาเช่นนี้ตอนที่เขาหนีไปก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องเหยียบกำแพงเพื่อส่งกำลังเลยอย่างที่2ผู้ตายเสียชีวิตจากการถูกอาวุธไม่มีคมทุบตีเข้าที่ท้ายทอยอย่างหนักใช่หรือไม่ตายคาที่เลยการทำเรื่องชั่วร้ายเช่นนี้ทำไมถึงใช้อาวุธที่ไม่มีคมนะฆ่าด้วยดาบไม่ง่ายกว่าเหรอบางทีตอนแรกคนร้ายอาจไม่ได้ต้องการฆ่าเขานี่นะไม่ใช่ผู้ตายถูกทุบตีที่ท้ายทอยทีเดียวตายนะย่อมต้องเจตนาฆ่าใช่แล้วเหตุใดจึงต้องใช้อาวุธไม่มีคมล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าฆาตกรไม่มีอาวุธอยู่ในมือตอนนั้นไงไม่มีอาวุธในมืออย่างนั้นเหรอและอย่างสุดท้ายเป็นประเด็นที่ข้าสนใจมากที่สุดเมื่อครอบครัวผู้ตายไปให้ปากคำที่ว่าการอำเภอนางจางหยางก็หมดสติไปเนื่องจากคุกเข่าเป็นเวลานานหลังหมอตรวจสอบวินิจฉัยก็พบว่านางตั้งครรภ์น่าเวทนายิ่งลูกยังไม่ทันเกิดก็กำพร้าพ่อซะแล้วพวกชอบผสมโรงช่างน่ารำคาญพูดสอนไม่หยุดสักทีเนี่ย นางจางอายุน้อยกว่าผู้ตาย20 ปีแต่งงานกันกับผู้ตายมาเกือบ10 ปีแล้วเหตุใดจึงมาตั้งครรภ์ในเวลานี้ล่ะหากสุขภาพของชายและหญิงปกติเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีบุตรมากกว่า10 ปีเว้นแต่พวกเขาจะตั้งใจไม่มีลูกหรือไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพจึงยากที่จะมีทายาทบางทีเด็กอาจจะไม่ใช่ลูกของผู้ตายก็ได้นะอะไรนะเจ้าพูดให้ชัดเจนสินี่อาจจะไม่ใช่การลักทรัพย์แต่เป็นคดีฆาตกรรมนางจางหยางลักลอบคบชูอาจจะเป็นคนนอกหรืออาจจะเป็นลูกชายของผู้ตายทั้งสองฉวยโอกาสในตอนที่ผู้ตายออกไปเก็บค่าเช่าลักลอบพบกันโดยที่ไม่คิดว่าผู้ตายจะกลับมาเร็วแต่จับชูได้คาหนังคาเขาทั้งสองฝ่ายเกิดการทะเลาะวิวาทกันจนชายชูโกรธจึงหยิบแจกันหรือไม่ก็อาวุธไม่มีคมมาฆ่าผู้ตายนางจางหยางและชายชูจึงรีบจัดการเกิดเหตุโดยลากผู้ตายไปที่ลานบ้านทำเหมือนมีขโมยเข้ามาลักทรัพย์ในบ้านในเมื่อชายชูจะลักลอบพบกันเขาย่อมต้องรู้ระเบียบของทหารลาดตระเวนยามวิกาลนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทหารกองดาบถึงหาตัวคนร้ายไม่พบหากคนร้ายคือการลักทรัพย์สินจริงๆเขาจะไม่เลือกลงมือในคืนนั้นอย่างแน่นอนแต่จะรอให้ผู้ตายนำเงินค่าเช่าที่เก็บมาได้ไปแลกเป็นตั๋วเงินก่อนเพราะนั่นแค่ซ่อนไว้ในเสื้อก็สามารถทำได้นางจางหยางอ้างเรื่องการเก็บค่าเช่าเพื่อเบนความสนใจของพวกท่านไปที่เรื่องต้องการทรัพย์สินแค่อ่านสำนวนคดีก็สามารถหาตัวฆาตกรได้เชียวเหรอเนี่ยข้าแค่คาดเดาอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้เรื่องนี้ต้องตรวจสอบทำไมเจ้าถึงคิดว่าชายชู้เป็นบุตรชายผู้ตายล่ะสาเหตุที่ข้าสงสัยมีอยู่2 ประการแรกจางเสียนลูกชายผู้ตายให้การว่าคืนนั้นเขากำลังนั่งดูบัญชีอยู่ในห้องหนังสือแต่จางหยางถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงร้องโหยหวนคนที่ตื่นอย่างเขากลับไม่ได้ยินเสียงแม้แต่น้อยมันสมเหตุสมผลอย่างนั้นเหรอประการที่2หากไม่พบร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ตอนแอบเข้ามาในสวนดอกไม้อาจเป็นไปได้ว่าไม่มีคนร้ายอยู่จริงความสงสัยในตัวของลูกชายผู้ตายก็จะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นรอยเท้าบนกำแพงอาจจะเป็นไปได้ว่าจงใจทำให้พวกเราสับสนถูกต้องแล้วลองไปเปรียบเทียบรองเท้าลูกชายของผู้ตายดูเขาไม่มีทางทิ้งรอยเท้าของตัวเองแน่หัวหน้าช่างมีปัญญาล้ำเลิศสมกับเป็นมือปราบขั้นเทพเลยละชมด้วยใจจริงเลยนะเนี่ยของมันแน่อยู่แล้วจางหยางภรรยาผู้ตายจางเซียนลูกชายผู้ตายนายอำเภอจูเป็นคนขี้โมโหร้ายผู้ใต้บังคับบัญชาต่างหวาดกลัวเขาบอกข้ามาพวกเจ้าใช้วิธีอะไรฆ่าจางโยรุ่ยข้อดีเป็นคนฉลาดและไม่ใช่คนโลภมากข้อเสียเป็นคนที่ชอบดุด่าผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขาบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้เหตุใดใต้เท้าจึงกล่าวเช่นนี้ข้าน้อยจะฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดได้อย่างไรหน้าขันสิ้นดีเวลาต่อมาใต้เท้าคดีของคนแท้จางข้าน้อยมีเบาะแสแล้วใต้เท้าโปรดสั่งการข้าน้อยไปจับตัวคนร้ายทันทีใต้เท้าได้โปรดเชื่อข้าเถอะเชื่อกับพี่นะสิจะมีความสามารถแค่ไหนคิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอพวกไร้ความสามารถตอนหาเงินแต่ละคนฉลาดเหมือนลิงแต่เวลาทำงานกลับเหมือนสุนัขไร้ความสามารถใต้เท้าได้โปรดเชื่อข้าด้วยเถอะดูเหมือนว่าจะมีผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยช่วยบอกเขาสินะสวีจีอันผู้ที่คลี่คลายคดีเงินภาษีที่ถูกปล้นจางเสียนตอนที่เกิดเรื่องเจ้าอยู่ที่ไหนในห้องหนังสือเหตุใดเจ้าถึงไม่ร่วมเตียงกับภรรยามีพยานหรือไม่ข้าน้อยกำลังดูบัญชีเวลาดึกดื่นจะมีพยานได้อย่างไรแม่นางจางข้าขอถามเจ้าแต่งงานกับจางโรรุ่ยมา10 ปีแต่ไม่เคยตั้งครรภ์เหตุใดตอนนี้จึงตั้งครรภ์ได้ล่ะเจ้ามีความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยงแล้วสังหารสามีตัวเองใช่มุ้ยใต้เท้าข้าถูกใส่ความข้าร่างกายไม่แข็งแกร่งหลายปีวันนี้ต้องดูแลรักษาร่างกายทุกวันกว่าจะอุ้มท้องของสามีได้ไม่คิดเลยว่าท่านจะมาใส่ความข้าหาว่าข้าคิดสังหารสามีเช่นนี้ใต้เท้าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านกล่าวโทษตรงๆเช่นนี้ว่านางคิดจะสังหารสามีตัวเอง
เจ้าบอกว่าเห็นคนดำฆ่าคนแล้วข้ามกำแพงหนีไปวันนี้ตอนที่มือปราบเข้าไปตรวจสอบสวนดอกไม้ใต้กำแพงเหตุใดจึงไม่มีรอยเท้าไม่มีแม้กระทั่งรอยเท้าเหยียบย่ำดอกไม้ใบหญ้าด้วยซ้ำ เรื่องนั้น ไต่เท้าแม่ท่านจะรู้ว่าคนร้ายแอบเข้ามาในบ้านได้อย่างไรมือปราบที่หาความจริงไม่ได้ท่านไม่อาจจะมาโยนความผิดให้ข้ากับแม่ได้นะขอรับปากดีนักนะผู้คุมลงโทษมัน ไต่เท้าคิดจะโยนความผิดให้ข้าเหรอครับอาของข้าไปถึงขุนนางสังกัดพิธีการไต่เท้าไม่กลัวถูกกล่าวโทษหรือยังไงผู้ใดกันที่เป็นขุนนางสังกัดพิธีการนั่นแหละเขาเป็นคนที่หลงตัวเองเป็นหมาบ้าที่กัดคนไปทั่วไม่พอใจใครก็ยื่นหนังสือกล่าวโทษถึงเบื้องบน เจ้ากล้าข่มขู่ข้าที่เป็นขุนนางเหรอโบยมัน20 ครั้งข้ารู้เรื่องนั้นอยู่แล้วแม้ว่าจางเซียนจะรับสารภาพแต่เมื่อคดีถูกส่งไปยังกรมอาญาเขาก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกคดีเพราะถึงเวลานั้นนายอำเภอจูอาจจะถูกตราหน้าว่าผู้ถูกทรมานให้รับสารภาพแก่ตัวเองเฮ้ยข้ามีเรื่องที่ต้องบอกกับท่านในอำเภอจูสวีชีอันทำไมเจ้าถึงไม่อยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ยฝากบอกใต้เท้าว่าหยุดพักศาลชั่วคราวข้ามีความคิดบางอย่างนะห้องสอบสวนพวกเขากำลังพยายามทำอะไรกับข้ากันแน่ไม่ต้องเครียดคุยกันสบายเจ้าเรียกข้าว่าท่านสวีก็ได้นะท่านสวีเหรอดื่มช้าก่อนนะเสื้อสวมเครื่องเงินเครื่องทองเช่นเนี้ยจางโยรุ่ยปฏิบัติต่อเจ้าได้ไม่เลวเลยอันที่จริงอายุอย่างเจ้าแต่หลายปีมาเนี่ยกลับไม่ตั้งครรภ์คงเป็นปัญหาของจางโยรุ่ยมันเป็นความผิดของข้าเองใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะท้องคนได้แต่ในท่านกลับมาถูกฆ่าเอาเสียได้คนตายไม่อาจฟื้นคืนจางโยรุ่ยมักจะไปหอนางโลมใช่หรือไม่มักจะไปบ่อยๆตั้งแต่สมัยโบราณพวกใต้เท้าและขุนนางมีใครบ้างที่ไม่เคยไปหอนางโลมแล้วเจ้าคะข้าไม่ไปเจ้าควรระวังคำพูดหน่อยนะคนอายุ50 กว่าปีมักจะเที่ยวที่หอนางโลมจนคลังว่างเปล่าข้ามั่นใจได้เลยว่าเด็กในท้องเจ้าต้องเป็นของชู้แน่นอนข้าเข้าใจเจ้าทันทีเลยจางโยรุ่ยอายุเกิน100แล้วแต่กลับเอาแต่เที่ยวหอนางโลมมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่ดอกซิ่งแดงออกกำแพงนะแต่ว่าการฆ่าคนน่ะมันผิดนะข้าน้อยไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไรตามสำนวนคดีเจ้ามีอายุน้อยกว่าจางเซียน7 ปีท่านหมายความว่าอย่างไรเจ้าเป็นนกอินที่กินไก่ยังไงล่ะข้าไม่เข้าใจเช่นนั้นมาพูดในสิ่งที่เจ้าเข้าใจกันเถอะนางจางหยางหญิงห้องหอว่างเปล่ายากจะทนความเหงาจึงได้ยั่วยวนลูกเลี้ยงและทำผิดศีลธรรมไร้ยางอายคืนนั้นเจ้าฉวยโอกาสในตอนที่จางโยรุ่ยไปเก็บค่าเช่าที่ชนบทมีความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยงโดยไม่คิดว่าจางโยรุ่ยจะกลับมาเร็วตอนที่พ่อลูกทะเลาะกันเจ้าได้นำแจกันดอกไม้มาตีหัวจางโยรุ่ยจนเขาเสียชีวิตเพื่อปกปิดความผิดเจ้าได้ลากศพของจางโยรุ่ยไปไว้ที่ลานบ้านและแซงว่าเป็นขโมยมาปล้นฆ่าจางเสี่ยงจงใจทิ้งรอยเท้าไว้ที่กำแพงเพื่อยืนยันคำพูดของเจ้าข้าไม่ได้ทำข้าถูกใส่ความนางตื่นตระหนกแล้วเจ้าไม่แปลกใจหรือว่าเหตุใดข้าถึงรู้เช่นนี้ได้นะหรือว่าจางเสี่ยงสารภาพแล้วนะเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าคิดว่าชู้รักของเจ้าไม่มีทางยอมรับผิดเหรอเพราะพวกเจ้าคิดกันเองว่าจัดการอย่างไร้ร่องรอยแต่แท้จริงแล้วมีแต่พิรุธเต็มไปหมดเลยประการแรกจางเสี่ยงทิ้งรอยเท้าไว้บนกำแพงแต่กลับไม่ได้ทำรอยเท้าตอนเข้าบ้านด้วยถ้าโจรมีสภาพร่างกายที่ดีเขาคงกระตุ้นพลังของตัวเองออกไปเป็นไปไม่ได้ที่จะเหลือรอยเท้าประการที่2จางโยรุ่ยเสียชีวิตด้วยอาวุธไร้คมไม่ใช่อาวุธมีดกฎหมายต้าฟงผู้ที่บุกรุกบ้านเรือนยามวิกาลโดยไม่มีเหตุผลจะถูกโบย80 ครั้งข้าขอถามหน่อยโจรบุกบ้านที่ไหนไม่พกอาวุธกันบ้างล่ะถึงกระนั้นจางโยรุ่ยก็ตายด้วยอาวุธไม่มีคมประการที่3เหตุใดที่ว่าการอำเภอถึงยืนยันว่าพวกเจ้าเป็นคนฆ่าจางโยรุ่ยแทนที่จะเป็นขโมยพวกเจ้าพลาดไป1 สิ่งศพจางโยรุ่ยเท้าหันไปในบ้านหัวหันไปทางนอกบาดแผลถึงตายอยู่หลังศีรษะแสดงว่าคนร้ายลงมือจากด้านหลังและใช้อาวุธไม่มีคมตีเขาเป็นไปได้อย่างไรหากคนร้ายเป็นโจรเมื่อเห็นเจ้าของบ้านทำไมถึงไม่วิ่งหนีแต่กลับตั้งใจลงมือฆ่าเขาด้วยมือเปล่า
ไม่คิดเลยว่าจะมีพิรุธมากมายขนาดนี้ จางหยางไม่มีอะไรจะพูดแล้วสินนะถึงเวลาที่เจ้าต้องสารภาพแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขายังบอกว่าเจ้าล่อลวงเขาไม่อยากมีความสัมพันธ์กับเจ้าอีกต่อไปแล้วแต่เจ้าเอาลูกในท้องมาขู่เขาเย็นวันนั้นเจ้าก็ฉวยโอกาสตอนที่วุ่นวายฆ่าจางโหยรุ่ยบีบบังคับไม่ใช่ค่ะ จางเซียนรู้ว่ามีพิรุธมากมายอยากจะหนีพ้นเขาจึงสารภาพผิดกับท่านในอำเภอและมอบเงิน500ตำลึงเพื่อตัดความสัมพันธ์แล้วโยนความผิดมาไว้ที่หัวของเจ้าให้เจ้าแบกรับความผิดคนเดียวฐานฆ่าสามีจางเซี่ยงเป็นคนเช่นไรเจ้ารู้ดีกว่าใครจางเซี่ยงเป็นคนแบบไหนข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพียงแต่ข้าไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ไร้รักที่มีแต่ตัณหาจะเชื่อถือได้อีกทั้งจางเซี่ยงก็ยังเป็นทายาทเศรษฐีบ้านมีทรัพย์สมบัติแถมยังอายุน้อยสิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือมหาสมุทรผืนใหญ่ที่มีแต่กลิ่นอายของโอกาสทั่วทุกแห่งแล้วยายต้องเสียสละตนเองเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งเล่าแต่ว่าท่านในอำเภอนั้นยิ่งใหญ่และเที่ยงธรรมเขาไม่เชื่อคำพูดข้างเดียวของจางเซี่ยนจึงสั่งให้ข้ามาถามเจ้าถ้าหากเจ้ายอมรับผิดท่านในอำเภอรับปากว่าจะละเว้นโทษตายให้เจ้านะจริงเหรอเรื่องจริงสิอันที่จริงข้าหลอกจางหยางกฎหมายต้าฟงการร่วมประเวณีสมคบกันสังหารสามีฝ่ายหญิงจะโดนแล่เนื้อหนังจนตายส่วนชายชู้จะถูกตัดหัวประจานมิอาจละเว้นโทษประหารได้เมื่อเห็นคำสารภาพของจางหยางจางเซี่ยนก็รับมือไม่ทันเขาไม่อาจเล่นลิ้นได้อีกจึงสารภาพผิดอย่างสิ้นหวังสารเลวไอ้พวกสารเลวบางอาจทำเรื่องผิดศีลธรรมได้นั่นเนี่ยนิ่งเยียนข้าจะจดจำคุณงามความดีของเจ้าเอาไว้เพราะใต้เท้าสั่งสอนได้ดีข้าน้อยได้เห็นได้ยินอยู่เป็นประจำจึงเรียนรู้กลอุบายมาเล็กน้อยขอรับมันไม่สมเหตุสมผลเลยตอนที่เด็กนี่มาใหม่ๆเขาเป็นคนซื่อๆดื้อรั้นทำแต่งงานและเป็นคนที่บ่มบามเพราะเหตุใดในพริบตาก็สามารถไขคดีได้เหมือนเทพหัวหน้าท่านออกมาแล้วนิ่งเยียนเจ้าทำได้ดีมากวันนี้ข้าจะพาเจ้าไปที่หอนางรมลูกไก่กำลังจะเติบโตลูกไก่กำลังจะเติบโตหัวหน้าท่านเลี้ยงใช่ไหมกูไม่มีเงินหรอกที่แท้ก็ไม่มีเงินข้าไม่ใช่คนเช่นนั้นข้าจะไม่ไปหากทำลายพรหมจรรย์ชีวิตนี้ข้าคงไม่ถึงขั้นหลอมปราณแน่เมื่อพูดถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างหอนางรมเนื้อหาจะแฝงความรู้ที่ค่อนข้างลึกซึ้งเอาไว้หอคณิกาก็คือหอโสเพณีของชาวบ้านทั่วไปหอนางรมมีระดับมากกว่ากลุ่มลูกค้าเป็นเหล่าขุนนางชนชั้นสูงนี่ไม่ใช่สถานที่ประเภทร้านตัดผมกับคลับเฮาส์อย่างนั้นเหรอในราชวงศ์ต้าฟงเมื่อพูดถึงวัฒนธรรมหอนางรมไม่มีทางขาดสำนักสังคีตสาวๆสำนักสังคีตงดงามมากจริงๆทุกคนล้วนเป็นครอบครัวของนักโทษผิวเนื้อนุ่มบางเสียจนเจียนจะคั้นน้ำออกมาได้เมื่อต้นปีข้าเคยตามท่านรองหัวหน้าอำเภอไปหาความสุขถิ่นนั้นข้าโชคดีมากที่ได้พบกับแม่ยางฝูเสียงแม่นางฝูเสียงคือผู้ใดหัวหน้าท่านได้หลับนอนกับนางหรือเปล่าฝูเสียงคือยอดบุปผาของสำนักสังคีตแต่คืนนั้นนางไม่มีแขกแล้วก็ข้าคงได้นอนกับนางไปแล้วนอน1 คืนกี่ตำลึงเหรอ30 ตำลึงหัวหน้ากินถั่วก่อนดูท่าท่านคงจะเมานะ30 ตำลึงเงินสามารถซื้อสาวๆที่ดีหลายคนมาให้ตนหาความสุขที่บ้านได้เลยมาเล่นไพ่นกกระจอกกันเถอะคงต้องเป็นคนที่เสียสติถึงได้ไปนอนกับยอดบุปผาแห่งสำนักสังคีตลานบ้านสกุลสวีวันนี้คือปีเกิงจื่อเดือนปิงซูวันเจี๋ยอูตามที่คาดคะเนน่าจะเป็นปีชวดวันที่18 เดือน 10ตามปฏิทินสุริยคติข้าคงต้องเริ่มเขียนบันทึกถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนดีเด่นอะไรนักหนาอรองพูดถูกข้าต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ด้วยสังคมบัดซบเช่นเนี้ยการอยู่สูงเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องดีในสมัยโบราณเจ้าหน้าที่ที่ถูกคนบ้านยึดทรัพย์สินมีอยู่ทุกคนทุกแห่งคนแบบไหนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายที่สุดแล้วเหรอเป็นชนชั้นกลางร่ำรวยกว่าคนธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกับสงครามชั้นสูงปกติขาดทุนเล็กน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาคนลำดับชั้นเนี่ยเป็นคนที่สุขสบายที่สุดนอกจากนี้วันนี้ข้าเก็บเงินได้1 ตำลึงที่ตลาดวันที่19 เดือน 10สภาพอากาศมืดครึ้ม
บนโลกเนี้ยสิ่งที่ไว้วางใจได้ยิ่งกว่าตำลึงเงินก็คือตำลึงทองแม้ว่าจะไม่มีสถานะทางสังคมอีกไม่กี่วันข้าก็จะลาออกจากการเป็นมือปราบ1 เดือนได้เพียง2 ตำลึงเงินกับข้าวอีก1 กระสอบแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปนอนกับนักคณิกาที่สำนักสังคีตล่ะข้าจะต้องร่ำรวยให้ได้เลยวันที่20 เดือน 10สภาพอากาศมืดครึ้มข้าไม่รีบร้อนลาออกแต่จะก่อตั้งธุรกิจก่อนค่อยลาออกวันนี้เห็นสหายร่วมงานทำหนังสือคำสั่งไปขู่กันโชคพ่อค้าข้ารู้สึกอึดอัดมากข้ารู้ดีว่านี่เป็นบรรทัดฐานของสังคมและข้าก็ไม่มีทางเลือกที่จะเปลี่ยนมันได้นอกจากนี้วันนี้เก็บได้1 ตำลึงเงินที่ทำการปกครองวันที่21 เดือน 10สภาพอากาศแจ่มใสวันนี้หัวหน้ากองปราบพาข้าไปเที่ยวเล่นที่หอคณิกาความประทับใจที่มีต่อหอคณิกาของข้าเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยมันเป็นสถานที่ที่เอาไว้ฟังเพลงดูละครและร่วมประเวณีไงโอ้โหช่างเป็นสถานที่ที่น่าอึดอัดเสียจริง ช่างน่าเศร้าข้าอยู่ระดับหลอมจิตไม่อาจเสียความบริสุทธิ์ได้หลังจากนั้นข้าก็เก็บได้1 ตำลึงเงินที่หอคณิกาข้าใช้เงินนั้นจ่ายค่าฟังเพลงและค่าข้าวดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างข้าสินะวันที่22 เดือน 10ฟังเพลงที่หอคณิกาวันที่23 เดือน 10ฟังเพลงที่หอคณิกาวันที่24 เดือน 10ฟังเพลงที่หอคณิกาหัวหน้ามือปราบหวังถามข้าว่าทำไมข้าถึงมีความสุขเช่นนี้ข้าตอบกลับไปว่าเพราะโสเภณีทำให้ข้ามีความสุขวันที่27 เดือน 10ฟังเพลงที่หอคณิกาวันนี้เก็บตำลึงเงินไม่ได้ข้าจึงจ่ายค่าตอบแทนเองนายท่านไว้มาใหม่นะสถานที่ที่ป่าเถื่อนเลวทรามเช่นนี้ข้าจะไม่มาอีกแล้ววันที่28 เดือน 10โลกนี้มีดินปืนไฟนอกจากนี้ยังมีเจ้าเจียวมันใช้ได้ผลดีช่างประหลาดข้าเกลียดนักเล่นแร่แปรธาตุใช่แล้วข้าเผาแก้วได้คนในสมัยโบราณกลุ่มนี้ต้องไม่เคยเห็นแน่วันที่29 เดือน 10แก้วก็มีแล้วเช่นกันวันนี้ข้าเก็บเงินส่วนตัวของอารองได้1 ตำลึงเงินที่ข้าซ่อนไว้มันไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยวันที่30 เดือน 10ฟังเพลงที่หอคณิกาวันที่31 เดือน 10วันนี้ข้าพบแผนการหาเงินอีก1 แผนการข้าจะปรับปรุงกระดาษขอแค่ข้าทำกระดาษที่ดีกว่าเดิมออกมาได้เงินทองมหาศาลกินอาหารที่ดีที่สุดนอนกับคณิกาที่งดงามมันจะต้องกลายเป็นจริงวิธีการทำกระดาษวันนี้ข้าเก็บเงินได้1 ตำลึงเงินที่ตลาดความถี่ในการเก็บเงินได้ของข้ามันสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวันที่3 เดือน 11ไม่กี่วันมาเนี่ยข้าใช้เงินเก็บไปจนหมดจึงขอยืมเงินอารองแต่อารองก็ไม่มีเงินพอสวี่ซินเหนียนรู้เขาก็แสดงความรังเกียจแล้วก็เยาะเย้ยข้าและสุดท้ายก็ให้ข้ามา5 ตำลึงเงินหากฟ้าไม่สร้างข้าสวี่ซินเหนียนราชวงศ์ต้าฟงคงราวกับค่ำคืนอันยาวนานนอกจากปากร้ายกับความเย่อหยิ่งญาติผู้น้องคนนี้ก็นับว่าไม่เลวหลังหากพวกเราไม่ใช่พี่น้องกันข้าคงมอบตำแหน่งนางเองให้กับเจ้าวันที่5 เดือน 11วันนี้ข้าไปที่โรงน้ำชาพร้อมกับพวกมือปราบข้าได้ฟังนักเล่าเรื่องเป็นครั้งแรกหากข้าเขียนนวนิยายศิลปะการต่อสู้4 สุดยอดวรรณกรรมจีนกับวรรณกรรมออนไลน์ออกมาแล้วก็ข้าคงหาเงินได้ในขณะที่นอน Passive Income ข้านี่ฉลาดจริงๆเลยวันนี้เจออีก1 ตำลึงเงินข้ามีเงินไปหอคณิกาพรุ่งนี้แล้ววันที่7 เดือน 11ข้าไร้เดียงสาโคตรนวนิยาย1 เรื่องมีหลาย10 ล้านคำข้าต้องเขียนด้วยผู้กันอย่างนั้นเหรอข้าทำปากกาถ่านได้ก็จริงแต่ว่าข้าจำเนื้อหาในนวนิยายไม่ได้เลยผ่านมา10 วันแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยวันที่8 เดือน 11สภาพอากาศฝนตกเหมือนกับอารมณ์ของข้าในตอนนี้ถึงข้าจะรู้ทุกอย่างแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันให้เป็นตำลึงเงินได้ตอนนี้ข้าตระหนักอย่างแท้จริงแล้วถึงความล้มเหลวของการศึกษาเชิงสอบวันนี้คุยกับอารองข้าพบว่าโลกนี้แย่กว่าที่ข้าจินตนาการมากเจ้าหน้าที่ทุจริตประพฤติตนอย่างไร้ศีลธรรมโลภน้อยจึงจะเป็นข้าราชการที่ดีข้าราชการที่มีซื่อสัตย์ยังหายากกว่าสาวบริสุทธิ์ในหอคณิกาซะอีกวันที่9 เดือน 11เมฆหนาทำไมแม่นางไฉเว่ยจากสำนักโหราจารย์ถึงไม่มาหาข้านางไม่อยากได้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุในตำนานแล้วอย่างนั้นเหรอไม่สำคัญว่านางจะเป็นศิษย์ของท่านโหราจารย์หรือไม่หลักๆคือในสังคมก็ไม่น่าจะแยแสนี่ข้าหวยหาความรักรีบมาหาข้าสักทีเถอะข้าไม่อยากนั่งร้อนลนใจแล้ววันที่10 เดือน 11ข้ายังไม่ยอมแพ้เรื่องแผนนวนิยายดังนั้นข้าจึงเล่าตำนานลักผีเสื้อให้กับน้องทั้ง2ฟังน้องสาวเหลิงเวี่ยตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำน้องอินไม่ร้อง เฮ้ยจ๋ายข้าอยากกินซาลาเปาข้าหิวแล้ว
ข้าจึงตีนางและนางก็ร้องไห้ข้ารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่วัยของนางน่าจะทนได้วันที่11 เดือน 11ดื่มกับผู้คุมหลี่เขาบอกว่ามเหสีในอ๋องสยบแดนเหนือเป็นสาวงามคนแรกในราชวงศ์แต่เขาอธิบายไม่ได้ว่านางงามเพียงใดเพราะเขาฟังมาจากท่านนายอำเภอพูดข้าได้ถามอารองเขาพยายามอธิบายความงามของมเหสีด้วยคำสาปกิ๊กก๊อกข้าแยกปัจจัยหลักๆพระเจ้ายิ่งใหญ่นี่ทำให้ข้าหมดความสนใจและคาดหวังในตัวพระชายาวันที่12 เดือน 11ข้ายังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยข้ารู้สึกละอายใจต่อบ้านเกิดละอายใจต่อผู้คนที่ผ่านทางมาวันที่13 เดือน 11นี่เป็นเดือนแรกที่ข้ามาถึงโลกนี้เงินเดือนออกแล้วข้าวางแผนว่าจะตั้งใจทำงานเรื่องธุรกิจก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันที่14 เดือน 11ฟังเพลงที่หอคณิกาข้าไม่ได้เล็งเป้าอย่างจริงจังร่างกายของข้ามีบางอย่างผิดปกติข้าจะโชคดีเกินไปแล้วข้าเก็บตำลึงเงินได้ทั้งหมด1ชั่ง2ตำลึงภายใน1เดือนนี่เท่ากับเงินข้าราชการครึ่งเดือนมันเพียงพอสำหรับครอบครัวทั่วไปหากอยู่อย่างประหยัดคงอยู่ได้สัก3เดือนสิ่งที่แปลกที่สุดก็คือทุกครั้งที่ข้าเก็บได้1ตำลึงไม่จำเป็นต้องถามหยวนฟางเลยยังไงนี่มันก็แปลกระบบออกมาเถอะเลิกเล่นซ่อนแอบกับข้าสักทีเถอะระบบไม่สนใจข้าตลอด1เดือนที่ผ่านมาข้าพยายามปลุกระบบนับครั้งไม่ถ้วนความจริงไม่มีระบบมาตั้งแต่ต้นคนที่ซื้อสลาก5 หยวนไม่เคยถูกมาตั้งแต่เด็กอย่างข้าวันนี้กลับพัฒนากลายเป็นคนโชคดีเสียได้แต่ว่าอายุขัยของคนโชคดีมันจะสั้นเกินไปแล้วสิ่งเดียวที่ข้าแน่ใจคือเจ้าของร่างเดิมไม่มีโชคที่น่าอัศจรรย์อะไรเลยหากเขามีโชคคงไม่ถูกอาสะใภ้รังเกียจถึงเพียงนี้หลานรักสบายดีไหมแต่จะต้องถูกปฏิบัติดังเป็นบรรพบุรุษทั้งครอบครัวคงไม่ต้องดิ้นรนหันมาพึ่งข้าเพื่อหาเงินดำรงชีวิตแทนเงินเดือนเจ้าออกหรือยังเงินเดือนเจ้าออกหรือยังเพ่จ่ายค่าเหี่ยวยาวของกำนันที่ไม่รู้ที่มาเช่นเนี้ยทำเอาข้ารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยคงทำได้เพียงค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลานเล็กๆเนี่ยเป็นหลานที่แม่บ้านคนหนึ่งในสกุลสวีอาศัยอยู่ซึ่งอยู่ห่างจากกำแพงบ้านใหญ่ของสกุลสวีหลานของข้าบ้านใหญ่เพราะแม่บ้านคนนั้นเสียชีวิตหลานเล็กๆนี่ก็เลยถูกปล่อยทิ้งเอาไว้เจ้าคนชั้นต่ำออกไปจากที่นี่ซะข้าสวีชีอันในอนาคตจะต้องโดดเด่นท่านอย่ามาเสียใจในภายหลังล่ะเพราะโต้เถียงกับอาสะใภ้ก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยความโกรธไปกินข้าวที่บ้านของอารองดีกว่าประหยัดเงินด้วยเงินที่ข้ามีก็ต้องเก็บไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นเช่นการไปฟังเพลงที่สาวๆหอคณิการ้องมันมาทำไมเนี่ยสวัสดีตอนเช้าข้าวเช้าของข้าหลานชายผู้โชคร้ายทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะซาลาเปาหัวไชเท้าทอดกับข้าวโจ๊กข้าวทหารระดับหลอมจิตมีความอยากอาหารมากแต่ระดับการหลอมปราณจะไม่ค่อยอยากอาหารหลังอินเฮ้จ่ายแบ่งซาลาเปาของเจ้าให้พี่ใหญ่ได้หรือเปล่าไม่เจ้าค่ะงั้นล่ะอย่ากังวลไปพี่ใหญ่จะไม่ให้เจ้าเสียเปรียบเลยนี่คือส่วนของข้าซาลาเปาเนื้อ4 ลูกพวกเราแบ่งกันได้หรือไม่พวกเราแบ่งกันเท่ากันหรือเปล่าของข้าคนเดียวของพี่จ่ายกับของข้านะสำเร็จแล้วซาลาเปาของเจ้า2 ลูกของข้า2 ลูกแล้วพี่ใหญ่ยังแบ่งปาต้องโกให้เจ้าอีกเจ้าได้กำไรใช่หรือไม่ใครกำเนิดลูกสาวที่โง่เขลาเช่นนี้ได้อย่างไรเนี่ยเหนียนในที่สุดเจ้าก็ออกมามันเป็นอะไรวะเขียนบทกวีอะไรก็ดีทั้งนั้นคนเรามีทั้งจุดแข็งและก็จุดด้อยเจ้าไม่ต้องไปสนใจคำนินทาหรอกรีบกินข้าวเถอะสวีสินเหนียนเชี่ยวชาญด้านทฤษฎีแต่บทกวีเป็นจุดอ่อนเฉอจิ้วเมื่อไหร่เจ้าจะก้าวข้ามไปสู่การเปิดปัญญาและบรรลุบำเพ็ญตนระดับ8วะสวีสินเหนียนเดินบนเส้นทางการฝึกของขงจื้อสำนักหวินหลู่ที่เขาไปศึกษาอยู่นั้นถูกก่อตั้งโดยลูกศิษย์ของปราชญ์ลัทธิขงจื้อมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานถึง 1,200 ปีเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่นักปราชญ์ทั่วโลกต่างใฝ่ฝันสถานะเหนือกว่าของสำนักหวินลู่ไม่เพียงแต่ผู้ก่อตั้งสถาบันเป็นลูกศิษย์ของปราชญ์เท่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นเพียงสำนักเดียวที่จะฝึกลัทธิขงจื้อได้ระดับ9ของลัทธิขงจื้อคือเปิดปัญญาเพิ่มความสามารถในการจดจำการอ่าน
และการเรียนรู้เพิ่มเติมแต่ก็ยังมีประสิทธิภาพที่ต่ำข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่การจะบรรลุบำเพ็ญตนระดับ8นั้นข้าไม่รู้จะเริ่มยังไงอาจารย์บอกว่าต้องตระหนักรู้ถึงตัวเองเจ้ากล่าวถึงระดับเปิดปัญญาได้จะบรรลุระดับเปิดปัญญาได้อย่างไรท่องจำพระคัมภีร์ได้อย่างไหลลื่นเพื่อการนำไปปรับใช้ด้วยตัวเองอย่างแรกต้องใช้เวลามากมายเพื่อจดจำอย่างหลังต้องอาศัยความเข้าใจในสิ่งที่ศึกษามันเหมือนกับระดับหลอมจิตซึ่งต้องใช้เวลานานนับปีในการฝึกฝนด้านกายและทักษะการต่อสู้ข้าเองก็ควรฝึกฝนหากบำเพ็ญตนก็ต้องฝึกฝนด้านกายด้วยใช่หรือไม่น่ารำคาญชะมัดเลยนักปราชญ์คงจื้อระดับบำเพ็ญตนไร้ซึ่งความกลัวคำกล่าวและการกระทำล้วนทำให้ผู้คนเชื่อถือและกระตุ้นจิตวิญญาณในการต่อสู้ได้ข้าพยายามย้อนวิธีการฝึกจากความสามารถที่ปรากฏให้เห็นในระดับบำเพ็ญตนแล้วจะทำสำเร็จหรือไม่ฮะท่านแม่ผู้อาวุโสท่านหนึ่งในสำนักศึกษาต้องเดินทางไปชิงโจหนทางยังอีกยาวไกลพรุ่งนี้เหล่านักเรียนของสำนักศึกษาจะนัดพบเขาและนำเสนอบทกวีแก่เขาพลาดได้อย่างไรถึงได้เหมือนคำถามข้าเนี่ยข้ายังไม่ได้เขียนบทกวีอำลาเลยพี่ลองไม่มีพรสวรรค์ด้านบทกวีนะไร้สาระเฮ้พี่ลองของเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เพียงแค่ไม่เคยใส่ใจวิถีของกวีมาก่อนเขียนส่งเดชไปสัก2-3 ประโยคสิบทกวีที่เจ้ากล่าวออกมาวันนั้นน่าประทับใจมากเลยล่ะผู้อาวุโสท่านนั้นเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงคนที่ส่งเขาล้วนเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ด้านบทกวีนอกจากความเคารพนับถือแล้วยังมีความคิดที่จะสานสัมพันธ์อีกหากทำให้เขาชื่นชมได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนักปราชญ์ผู้นี้หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีไม่อาจมอบตำลึงเงินเป็นของกำนันได้ต้องตอบสนองเขาด้วยความต้องการของเขาในที่สุดสวีซิเนียนก็ตระหนักได้ถึงประโยชน์ของการสานสัมพันธ์ได้หากข้าสานสัมพันธ์กับผู้อาวุโสแห่งวงการวรรณกรรมท่านนี้ได้ข้าคงช่วยท่านออกจากคุกได้และคงจะไม่ต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้เจ้าเหมือนกับตาเขียนบทความได้แต่ไม่มีพรสวรรค์ด้านบทกวีหมายความว่าอย่างไรเป็นความผิดของพ่อข้าเหรอต้องขอบคุณสกุลหลี่ของข้าเขาถึงสอบผ่านระดับมณฑลเพราะเขาตามรอยของข้าไงสกุลนักเขียนบทความกูไม่น่าพูดเลยท่านแม่ข้าอยากกินซาลาเปาเจ้าค่ะท่านดูหลิงอินสิเพราะนางตามรอยท่านจนถึงตอนนี้นางก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยอาสะพ้ยท่านกล่าวเช่นเนี้ยท่านจะสื่อว่ายินบ้านสกุลสวีโง่อย่างนั้นเหรอเดิมทีเจ้าต้องเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ได้เรียนการต่อสู้แค่คำเจ้าก็ยังเขียนได้ไม่ดีเลยยินอะไรวะเนี่ยด้วยความคิดริเริ่มที่จะสานสัมพันธ์กับสวีหลังสถานะของผู้อาวุโสในสำนักท่านนั้นน่าจะไม่ต่ำเถียงไม่ออกแล้วสินะเส้นสายของหลังก็เป็นเส้นสายของข้าเส้นสายของข้าก็ยังเป็นเส้นสายของข้าต้องช่วยเขาเขียนบทกวีใช่หรือไม่วันนี้ข้าจะบอกให้อาสะพ้ยได้รู้เองว่าบ้านสกุลสวีของข้าแต่ละคนมีพรสวรรค์แลกยุ่งกับพี่ใหญ่ซะหนิงเยี่ยนอย่าไปยุ่งเรื่องของคนที่เรียนหนังสือเลยนะเมฆสีเหลืองนับพันลี้ท่ามกลางพระอาทิตย์ตกลมเหนือพัดพาห่านป่าไปนำหิมะมาบทกวีนี้ทางข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านทางข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านท่วงทำนองดียิ่งนักนี่ไม่เลวเลยเจ้าพัฒนาอีกขั้นแล้วอารองก็เช่นกันหากอยากเข้าไปอีกขั้นก็มีเพียงก้าวเข้าสู่ระดับหลอมปราณเท่านั้นเพียงแต่พลังปราณต้องการการเหนี่ยวนำระหว่างสวรรค์กับโลกจึงจะบังเกิดนอกจากการน้ำยาแล้วจะต้องมียอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณมาเปิดประตูสวรรค์ให้เจ้าอีกข้าฝ่าอันตรายในสงครามจึงมีความดีความชอบในการต่อสู้รบสั่งสมเอาไว้ข้าได้แลกมันกับยอดฝีมือในกองทัพเปิดประตูสวรรค์ให้ข้าจึงก้าวเข้าสู่ระดับหลอมปราณได้กลับบ้านปีที่2ก็มีซินเหนียนตอนนี้โลกสงบสุขแล้วเจ้าไม่มีโอกาสที่จะได้สะสมความดีความชอบในการสู้รบ
แล้วเจ้าจะหลอมปราณได้อย่างไรอารองท่านอยากจะพูดสิ่งใดไม่เห็นเข้าใจเลยข้าเพียงอยากเห็นเจ้าแต่งงานมีบุตรก็เท่านั้นเองตั้งแต่สมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยชนรุ่นก่อนก็เพิ่งจะพูดเช่นนี้กับชนรุ่นหลังสินะนอกจากสะสมความดีความชอบก็ยังมีวิธีหนึ่งใช้เงินวีรบุรุษมักจะใช้กำลังเพื่อละเมิดกฎหมายดังนั้นราชสำนักจึงควบคุมจำนวนทหารอย่างเข้มงวดมีกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่ายอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณห้ามเปิดประตูสวรรค์ให้กับผู้อื่นเป็นการส่วนตัวเป็นเด็ดขาดหากต้องการเปิดประตูสวรรค์ให้กับลูกหลานในครอบครัวจำเป็นต้องรายงานให้กับทางราชการทราบอย่างไรก็ตามระบบราชการในต้าฟงทุกวันนี้แย่มากเจ้าหน้าที่ทุจริตอาละวาดความทรงเกียรติของราชสำนักก็ค่อยๆลดลงดังนั้นจึงมียอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณมองหาคู่ค้าในตลาดมืดข้าคิดจะใช้เงินมาทดแทนผลงานมิฉะนั้นแท่งเหล็กที่ติดตัวมาวันนี้จะมีประโยชน์อะไรท่านพี่วันนี้เป็นวันหยุดท่านพาหลิงอินกับหลิงเยเวี่ยไปเดินเล่นหน่อยวันนี้แดดแรงมากท่านพาข้าหิวแล้ววันนี้ข้านัดดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงานนะให้หนิงเยี่ยนพาพวกนางไปก็แล้วกันข้าไม่มีอะไรทำพอดีเลยล่ะระวังด้วยอย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับพวกนางละชานเมืองจิงเจ้าศาลาเหมียนหยางในที่สุดท่านเจอหยางก็กลับมาจากราชการหากได้รับคำชมจากเขาในอนาคตพวกเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองแน่เลยเฉอจิ้วเจ้าเตรียมบทกวีดีๆมาแล้วใช่หรือไม่ท่านมอบให้ข้าเพียงครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งล่ะมีคนเรียกข้าเหรอข้าเตรียมมาแล้วเพียงแค่ครึ่งบทหยงซูเจ้าหาผลประโยชน์มากเกินไปแล้วนี่ไม่ใช่การหาผลประโยชน์จะเป็นนักเรียนหรือว่าข้าราชการก็ดีทำงานหนักสร้างเรือเอาเป็นตัวรอดเป็นยอดดีหยงโชพูดถูกนะเวลาเนี้ยทางการต่างทุจริตผู้ใต้บังคับบัญชาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุจริตประชาชนเกิดภัยธรรมชาติปีแล้วปีเล่าหากอยากเปลี่ยนสถานการณ์ความคิดก็ต้องยืดหยุ่นหน่อยพี่หยางหากสมัยนั้นท่านมีความละเอียดอ่อนได้สักครึ่งของพวกเขาท่านคงไม่เสียเวลากว่า20 ปีลี่หมู่ไปผู้เล่นระดับชาติครั้งหนึ่งได้ชื่อว่าเล่นหมากรุกเก่งที่สุดในใต้ล่าเมื่อ5 ปีก่อนเขาแพ้หมากรุกเว่ยเหยียนกับเว่ยกง3 รอบเขาจึงโยนกระดานหมากรุกทิ้งด้วยความโกรธและไม่เล่นมันอีกพูดเช่นนี้ก็ไม่ถูกพี่หยางมีความทะเยอทะยานอย่างมากเขากำลังปูทางไปสู่ระดับก่อชะตาจางเซินปรมาจารย์กลยุทธ์และยุทธวิธีทางการทหาร6 ประการเป็นสิ่งพิมพ์ที่ขุนนางและทหารระดับสูงต้องอ่านจนถึงตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านกลยุทธ์และยุทธวิธีทางทหารเพียงคนเดียวของต้าฟงที่เทียบกับเว่ยเหยียนได้สุดท้ายแล้วก็ยังถูกไล่ออกจากราชการหยางกงสมญานามคารวาสจือหยางได้รับตำแหน่งราชบัณฑิตที่ได้คะแนนอันดับ1ในรอบ14 ปีต่อมาเขาลาออกจากตำแหน่งและกลับมาศึกษาที่สำนักหวินหลู่จนกลายเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก22 ปีผ่านไปในที่สุดเขาก็ได้กลับมารับราชการอีกครั้งนี่ไม่ใช่ปัญหาของท่านคนจากราชวิทยาลัยหลวงพวกนั้นไม่คิดว่าสำนักหวินลู่ของพวกเราจะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้คนตำซามที่รู้เพียงการกลั่นแกล้งและใช้กลอุบายไม่ถึง200 ปีคนพวกนี้จะกลายเป็นหายนะของโลกเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ลัทธิขงจื้อมีต้นกำเนิดมาจากนักปราชญ์สำนักหวินหลู่เป็นสำนักที่ลูกศิษย์ใหญ่ของนักปราชญ์ก่อตั้งขึ้นเพื่อโอ้อวดลัทธิขงจื้อดั้งเดิมแต่เมื่อ200 ปีก่อนเพราะความขัดแย้งในประเทศจึงถูกองค์จักรพรรดิในเวลานั้นปฏิเสธโดยสมบูรณ์ในเวลานั้นคนทรยศ1 คนของสำนักหวินหลู่คิดจะฉวยโอกาสนี้สร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองเลยใช้แนวคิดรักษากฎสวรรค์ทำลายความปรารถนาของมนุษย์ด้วยความช่วยเหลือของจักรพรรดิเลยกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่หลังจากนั้นราชวิทยาลัยหลวงก็มาแทนที่สำนักหวินหลู่และกลายเป็นสำนักศึกษาหลักที่สร้างเจ้าหน้าที่ในราชสำนักการต่อสู้ของลัทธิขงจื้อดั้งเดิมดำเนินมาถึง200 ปีข้าไปครั้งนี้ก็เพื่อขยายอาณาเขตให้สำนักหวินหลู่และวางรากฐานข้าราชการข้าอยากรื้อฟื้นวิถีเก่าของสำนักทว่าคนเดียวไม่เพียงพอข้าต้องการคนหนุ่มที่มีความสามารถเหล่านักเรียนมีใครอยากจะแต่งบทกวีหรือไม่เพื่อมอบให้คารวะจือหยางผู้ที่ได้อันดับ1จะได้รับจี้ยกไปข้าจูทุยจือจะแต่งบทกวีเพื่อเลี้ยงส่งคารวะจือหยางจูทุยจือ
สวรรค์จี้หยกนั่นมีแสงสีม่วงไหลเวียนอยู่ด้วยอ่ะข้าอยากได้จี้หยกนั่นเหลือเกิน นักเรียนคนต่อไป นักเรียนคนนี้ไม่เลวเลยคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป หนึ่งชั่วยามต่อมา ไม่ได้เรื่องสักคนเลยตั้งแต่เที่ยวราชวิทยาลัยหลวงกลับมาใส่คำอธิบายหนังสือปราดอีกครั้งนักเรียนทั่วโลกเลยเอาแต่ยึดติดกับพระคัมภีร์และคลุกอยู่กับบทกวีบทความกับความกวีในตอนนี้ไร้จิตวิญญาณไปแล้วนี่คงเป็นสาเหตุที่ลัทธิคงจื้อเริ่มถดถอยในยุคสมัยใหม่เช่นนี้ในตอนเริ่มต้นลัทธิคงจื้ออยู่บนยอดจุดสูงสุดของพีระมิดอย่างไรก็ตามในตอนนี้เป็นอะไรไปน้องชายช่างเถอะอุ้ยมีผู้ใดอยากแต่งบทกวีอีกหรือไม่ไม่มีใครแต่งบทกวีดีกว่าข้าแล้วจี้หยกมันจะต้องเป็นของข้าท่านอาจารย์ข้ามีบทกวีฮะสวีเฉอจิ้วเหรอเขาจะทำอะไรเนี่ยฮะข้าน้อยสวีเฉอจิ้วมีบทกวีที่จะมอบให้ท่านสวีเฉอจิ้วนักเรียนของข้าเชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์และยุทธวิธีทางทหารนะ แต่ว่าเขาแต่งบทกวีไม่ได้เรื่องเลย เมฆสีเหลืองนับพันลี้ท่ามกลางพระอาทิตย์ตกลมเหนือพัดพาผ่านป่าไปนำหิมะมาโอ้หนูอุ้ยช่างเป็นบทกวีที่ไพเราะจับใจยิ่งนักข้ารับราชการครั้งนี้ดูเหมือนว่าราชสำนักจะดำรงตำแหน่งที่สำคัญและมอบอำนาจให้แต่กองกำลังมาที่จากราชวิทยาลัยหลวงจะมองดูข้าเลื่อนตำแหน่งอย่างสบายๆได้เหรอข้าจะวางฐานในราชสำนักเพื่อสำนักวินลู่ได้จริงๆเหรอการไปชิงโจวครั้งนี้อนาคตช่างไม่แน่นอนหนทางยังอีกยาวไกลทางข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้ใจในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านนี่เป็นบทกวีอย่างแท้จริงเฮ้ยขนลุกเลยขนลุกเลยว่ะยอดเยี่ยมมากข้าเห็นด้วยแล้วอีกครึ่งล่ะอีกครึ่งล่ะเป็นไงบทกวีบทนี้มีเพียงครึ่งบทเท่านั้นขอรับมีใครที่ไหนบ้างที่แต่งบทกวีเพียงครึ่งเดียวเนี่ยไม่เป็นอะไรครึ่งบทก็น่าตกใจมากแล้วนักเรียนของท่านนี่ช่างมีพรสวรรค์ยิ่งนักนั่นสิแม้บทกวีนี้จะมีเพียงแค่7 คำตอนนี้บทกวีกำลังอ่อนแอหากบทกวีนี้แพร่กระจายออกไปจะต้องทำให้กลุ่มนักปราชญ์คงจื้อฮือฮาอย่างแน่นอนและจะถูกนักเรียนขับร้องไปทั่วใต้ล่าสวีเฉอจิ้วบทกวีบทนี้มีชื่อหรือไม่คนแต่งบทกวีบทนี้ข้าแต่งตามความรู้สึกเจ้าคิดชื่อเองได้เลยอย่าถามต่อนะไม่มีขอรับบทกวีบทนี้แต่งขึ้นเพื่ออำลาข้าใช่หรือไม่ข้าคิดแทนเจ้าน่าจะดีกว่านะขอรับชื่อว่าศาลาเหมียนหยางส่งหยางกงสู่เฉิงโจววิเศษไปเลยพัวน้ำลายพุ่งเมื่อนักเรียนมอบบทกวีให้กับอาจารย์ชื่อต้องห้ามไม่ควรใช้คือคำหรือสมญานามมีเพียงมิตรสหายเท่านั้นที่สามารถเขียนชื่อลงไปในบทกวีได้แล้วแต่ท่านเถิดโจรเท่าไรยังไอเห็นได้ชัดว่าหัวขโมยคนเนี้ยไรยังไอเพื่อให้มีชื่อเสียง ท่านอาจารย์และท่านทั้งสองบทกวีนี้ข้าไม่ใช่ผู้แต่งเป็นผู้อื่นแต่งเป็นอย่างที่คิดเลยอะไรนะเขาเป็นใครอ่ะเป็นนักเรียนมาจากสำนักเราหรือไม่เป็นพี่ชายของข้าขอรับพี่ชายของสวีเฉอจิ้วเหรอมีพรสวรรค์ถึงขนาดนี้แต่ข้าไม่รู้จักเหตุใดข้าถึงไม่เคยได้ยินว่าสวีเฉอจิ้วมีพี่ชายอ่ะเขาเป็นใครเรียนที่ไหนกันอ่ะไม่ดีแล้วเขาได้รับผลกระทบจากพ่อที่หยาบคายข้าไม่ควรพูดชื่อพี่ชายที่หยาบคายออกมาเลยนักปราชญ์เป็นบุคคลที่น่าภาคภูมิใจหากรู้ว่าพี่ใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับล่างแต่งโครง7 คำได้พวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอ่ะพี่ชายอ่านพระคัมภีร์อย่างหนักที่บ้านไม่ร่ำเรียนที่สำนักหวินลู่และราชวิทยาลัยหลวงเช่นกันนิสัยของเขาไม่แยแสสิ่งใดหลิงเอ็นเจ้าเรียกพี่ใหญ่ละมองสวีซินเนียนไม่ชอบชื่อเสียงไม่ชอบความสำเร็จมีคุณธรรมเช่นนี้ถือเป็นแบบอย่างของพวกเรา
หลังจากนั้นคารวาสเจอหยางก็ออกเดินทางไปยังชิงโจวแล้วมอบจี้หยกสีม่วงให้สวี่ซินเหนียนพรสวรรค์มากเช่นนี้ไม่อาจปกปิดได้ชุนจิ้งจินเหยียนพวกเจ้าคิดเช่นใด รีบไปเถอะไปได้แล้ว รีบไปเถอะไปได้แล้วชื่อจิ้ววันนี้ข้ามีใจอยากรับลูกศิษย์เพิ่มนี่ช่วยพาข้าไปหาพี่ชายของเจ้าหน่อยสิเอ้ยชื่อจิ้วหากเจ้ากับพี่ชายอยู่ใต้อำนาจของข้าแล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้พวกเราไม่อาจฝังคนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ไว้ได้หากในอนาคตมีบทกวีที่ส่งต่อไปถึงรุ่นหลังเช่นครูของข้าจางเซินคงจะยอดเยี่ยมยิ่งนักทางการทหารไม่ใช่กระแสหลักนักปราชญ์อันดับแรกต้องเรียนรู้รูปแบบดั้งเดิมการเขียนบทความและบำเพ็ญตนเองแล้วมากรุกเป็นกระแสหลักอย่างนั้นเหรอยิ่งไปกว่านั้นเจ้ายังเป็นพวกขี้แพ้ไร้ชัยชนะด้วยเงื้อมมือของเว่ยเหยียนโจรเท่าเงียบไปซะอย่าเอ่ยถึงเว่ยเหยียนต่อหน้าข้านะเว้ยข้าจะใช้พรสวรรค์เท่าที่จำเป็นและนักเรียนคนนี้ข้าก็ยอมรับแล้วตาเท่าคนอย่างเจ้าเดลที่จะหวงแหนพรสวรรค์เจ้าคงกระจายพรสวรรค์ด้านบทกวีของเขาโจรเท่าไร้ยางอายคอยดูความซื่อตรงและเที่ยงตรงของข้าจะทำให้เจ้าตกใจจนตายเลยเรากับว่าข้าไม่มีแหละ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกมาเดินเล่นกับพี่ใหญ่เช่นนี้ตั้งแต่คดีเงินภาษีถูกคลี่คลายความสัมพันธ์ของข้ากับพี่ใหญ่ก็ดีขึ้นเขาไม่เหมือนข้าเหมือนเมื่อก่อนเอ๊ะอยู่ดีๆข้าก็นึกเส้นทางทำเงินออกแล้วข้าจะปรับปรุงเสื้อผ้าในยุคสมัยนี้เพื่อให้เสื้อผ้าของหญิงสาวงดงามและน่าดึงดูดยิ่งขึ้นข้าคงถูกลากไปตัดหัวที่ประตูอู่เหมือนแน่เลยต้องโดนประหารแน่ๆเลยพี่ใหญ่พี่สาวถังโหโล่ถังโหโล่สกุลเราประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่จึงไม่มีเงินข้าขอโทษด้วยที่ไม่มีเงินซื้อให้เจ้าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็ไม่มีเงินเหมือนกันนั่นแหละแต่ในไม่ช้าจะมีอีกแล้วตำลึงเงินเหรอข้าได้กินถังโหโล่แล้วไม่มีทางข้าพบตำลึงเงินอีกแล้วอะนี่ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์มันเป็นเงินที่เอาไว้ฟังเพลงการที่ข้าเข้าหอคณิกาทุกวันหรือจะเป็นลิขิตสวรรค์นะเป็นการดีที่ข้าจะคิดหาวิธีทะลวงสู่ระดับหลอมปราณก่อนยิ่งไปกว่านั้นข้ายังไม่รู้เพดานของพลังในโลกนี้หากในอนาคตข้าแข็งแกร่งกว่านี้ข้าอาจจะรู้สาเหตุถึงความโชคดีนี้ก็ได้พี่ใหญ่ข้าเอาไม้นี้ถังหูลู่ให้ข้า3 ไม้นะได้ขอรับพี่ใหญ่นี่เหรียญทองแดงของท่านครับขอบคุณนะให้ตายเธอน้องสาวคนนี้จะน่ารักเกินไปแล้วเฮ้ใหญ่ถังหูลูกของท่านบาดหรือไม่ใช่ว่าเจ้าอยากกินของข้าหรอกเหรอเจ้าอยากกินของข้าเฮ้ใหญ่รู้ได้ยังไงเนี่ยหากเจ้ากินถังหูลู่เยอะเกินไปจะมีแมลงงอกในปากของเจ้านะแมลงอะไรจะโตในปากของข้าล่ะมันคือแมลงตัวสีขาวๆอ้วนๆที่มีไขมันเยิ้มยังไงล่ะเฮ้ยน่ากินเอาไปเถอะขอบคุณพี่ใหญ่นายท่านมาดื่มสักจอกสิเจ้าค่ะนายท่านขึ้นมาฟังเพลงก่อนสิพี่ใหญ่ผู้หญิงบนตึกสวยมากเลยหอนางลมขั้นที่3นายท่านดูค่าเต้นสินายท่านมาดื่มกันเถอะแม้ว่าจะเป็นหอนางลมชั้น3ก็ต้องจ่ายค่าเหล้าอย่างน้อย2 ตำลึงหากต้องการนอนกับหญิงสาวก็ตามคุณภาพต่ำประมาณ 5-6 ชั่งคุณภาพสูงก็ 1-2 ตำลึงหมดสิ้นทุกอย่างแล้วตูเฮ้ใหญ่พวกนางทำธุรกิจก็ต้องแต่งตัวให้สมเกียรติธุรกิจอะไรเหรอพวกนางขายหอยเป่าฮื้อน่ะพวกเราขึ้นไปเถอะต้องอร่อยแน่ๆเลยไม่ใช่นะเฮ้ใหญ่นางโกรธอะไรหรือว่านางเข้าใจที่ข้าพูดไปนะแล้วลูกชิ้นน่าอร่อยจังเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้พวกเจ้านะเอา3 ไม้ครับได้ขอรับเอา2 ไม้เฮ้ใหญ่ใจดีจริงๆนั่นสิเฮ้
ฮ้ยพี่ใหญ่ซื้อลูกชิ้นมาให้พวกเจ้าแล้วนะ น้องสาวจะไปไหนจ๊ะ จะรีบไปไหน เล่นกับพวกเราก่อนสิ หยุดรังแกพี่สาวข้าได้แล้ว นี่ เจ้าเด็กเหลือคอเนี่ยหนวกหูชะมัดเลย ต้องติง เหยียบนางเลย เอ๊ะ คุณชายระวัง คุณชายครับเป็นอะไรไหมขอรับ อยู่ให้ห่างดีกว่ามีคนทะเลาะกัน คุณชายเป็นอะไรไหมครับ คุณชายเป็นอะไรไหมขอรับ เลือด ต้องติง ไม่ต้องกลัวนะ พี่ใหญ่อยู่นี่แล้ว เฮ้ยใหญ่ ต้องติง ใครฆ่าม้าของข้าเหลิงเย่เว่ยพาเหลิงอินไปที่ว่าการอำเภอฉางเล่อแล้วตึกลองร้องทุกข์บอกว่าข้าเป็นคนบอกให้เจ้าไป และให้หัวหน้ามือปราบหวัง ส่งคนไปเชิญอรองที่บ้านของนายกองจู แห่งกองดาบอยู่ที่ถนนหวงหลิน ไปเร็วเข้า เข้าใจแล้ว พี่ใหญ่ระวังด้วยนะ มึงใช่ไหม เจ้าบังอาจฆ่าม้าของข้าเหรอ อันที่จริง ข้าอยากจะฆ่าเจ้ามากกว่า พันม้าย่ำหิมะมังกรดำหาซื้อยากฐานะสูงส่ง ระดับรองนายพลขึ้นไปถึงจะสามารถขี่มันได้ หากเทียบจากยุคข้าเท่ากับแลมโบกินี่เลยล่ะ สามารถขับรถแลมโบกินี่ได้ แน่นอนว่าจะต้องเป็นทายาทบุคคลระดับสูง ผู้ที่เอาชนะทายาทบุคคลระดับสูงได้ ก็ต้องเป็นทายาทบุคคลระดับสูงเช่นกันข้าน้อยสวี่ชีอัน หลานชายของนายกองสวี่ผิงจื้อแห่งกองดาบระงับความโกรธเอาไว้สองคนเมื่อครู่คือน้องสาวของข้าไม่ทราบว่าสิ่งใดทำให้ท่านขุนเคืองเหรอเพื่อช่วยน้องสาวข้าจึงได้สังหารม้าตัวโปรดของท่านข้าจะชดใช้ให้อย่างแน่นอนสวี่ผิงจื้อที่ทำเงินภาษีหายนั่นเหรอขอรับทำให้มันพิการแต่อย่าให้ถึงตายก็พอขอรับ ขอรับ มึงเสร็จกู ปัดซบเอ้ยมันเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมฟันมันไม่โดน สองคนเนี่ยอยู่ในระดับหลอมจิตแต่ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย มึงเสร็จกู โจมตี3 ทางเหรอไม่ดีแล้ว3 คนเนี่ยร่วมกันโจมตีคุกเข่าคำนับแล้วตะโกนเรียกท่านปู่สิข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าก็ได้นะ ผู้ฝึกยุทธขั้นหลอมจิตระดับสูงสุดมีกำลังไร้ขอบเขตถึงจะร่วมโจมตีก็เถอะท่านปู่รสชาติของแม่ท่านไม่เลวเลยนะก็ไม่ใช่ปัญหาดับลมหายใจของมันซะ
ขอรับคราวของข้าละเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเขาเก็บซ่อนพลังเอาไว้เหรอเนี่ยคุณชายระวังนะขอรับปล่อยข้านะเฮ้ยนี่กล้ามารังแกน้องสาวของข้าคราวนี้เป็นตาของข้าเลือดนี่คุณชายอิสระเลวเว้ยอยู่กับที่ห้ามขยับนะมิเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าปล่อยข้านะเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครนะเช่นนั้นข้าจะสอนบทเรียนอย่างหนึ่งให้คุณชายเมื่อคนธรรมดาโกรธขึ้นมาเลือดก็จะสาดกระเซ็นไปทั่วหลีกทางหน่อยอย่ามาขวางทางออกไปให้หมดซะเฮ้ยมาไทยมุงอะไรแถวนี้ผู้ใดอาถรรพ์นักกล้ามาวิวาทกันบนท้องถนนในเขตอำเภอของฉางเล่อจับพวกมันให้หมดเลยขอรับอย่าขยับนะอย่าขยับเจ้าจับข้าทำไมเนี่ยไปจับสวีนั่นสิข้าจะหั่นมันเป็นชิ้นๆเลยปล่อยข้าเดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าข้าเป็นใครนะน้องชายเจ้าเจอตอเข้าแล้วนะฐานะไอ้สารเลวนั่นไม่ธรรมดาเลยเจ้าคิดดีหรือยังว่าจะจัดการอย่างไรอ่ะข้าหลิวเจี้ยนหมิงไม่มีทางเลือกบอกอารองของข้าแล้วหรือยังไอ้ยาคุณชายโจรองเจ้ากรมโจสบายดีหรือไม่มันก่อเหตุบนถนนแล้วคิดจะสังหารข้ารีบจัดการมันเสียท่านกล่าวเกินไปแล้วเจ้าขนสารเลวแม้แต่คุณชายของใต้เท้าโจรองเจ้ากรมการคลังยังกล้าทำร้ายได้เจ้านี่มันสมองน้อยนักสวีชีอันครั้งนี้เจ้าทำเกินไปคุณชายโจนี่มันน้ำเชี่ยวปะทะวังพญามังกรขอรับล้วนเป็นคนกันเองผู้สูงทรงไม่เอาความผู้ต่ำต่อยเขาเป็นลูกชายของรองเจ้ากรมการคลังเหรอคุณนางราชวงศ์ต้าฟงไม่ได้ดูกันที่ระดับชั้นแต่ดูกันที่ภูมิหลังและอำนาจคุณนางระดับ1 2มีมากมายแต่ความจริงผู้ที่มีอำนาจระดับสูงอย่างแท้จริงมีอยู่ไม่กี่คนเจ้ากรมและรองเจ้ากรมของทั้ง6 กรมก็อยู่ในจำนวนนั้นต่อให้เป็นอารองผู้เป็นนายกองของกองดาบเมื่อเผชิญหน้ากับรองเจ้ากรมการคลังก็จะทำอะไรไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้เลยหลานชายกูขอโทษไม่ใช่อะไรทั้งนั้นทำร้ายลูกชายของรองเจ้ากรมการคลังนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วดูหน้าข้าสิหากเจ้ายังไม่จับเช่นนั้นข้าจะทำเองพวกเจ้า3 คนขอรับไปจับตัวมันซะขอรับผู้ใดกล้ากระทำรุนแรงที่ว่าการอำเภอจะประหารไม่มียกเว้นคนแท้จูเจ้ากล้าแตะต้องคนของข้านะขุนชายโจอย่าเข้าใจผิดข้าเป็นขุนนางของราชการแค่ทำตามกฎระเบียบเท่านั้นข้ามีคำร้องฉบับหนึ่งกล่าวว่าคุณชายขี่ม้าก่อความวุ่นวายและรังแกหญิงสาวตระกูลผู้ดีผู้กล่าวหาคือสวีหลิงเย่ขี่ม้าก่อความวุ่นวายข้าไปทำร้ายใครหรือยังล่ะรังแกหญิงสาวตระกูลผู้ดีก็ได้แต่ต้องผู้หญิงคนนั้นสักปลายนิ้วหรือยังบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ สวีหนิงเยี่ยงข้าทำเต็มที่แล้วเว้ยนายอำเภอจูขี้ขลาดเกินไปแล้วนายอำเภอจูเอาไม่อยู่ข้าต้องหาวิธีช่วยตัวเองแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องเพ่นแล้ว
แต่ต้องไม่ทำให้บ้านของอารองติดล่างแหไปด้วยนะเด็กรับใช้ตระกูลโจหนีออกจากที่ว่าการอำเภออย่างนั้นเหรอนายอำเภอจูไม่ขวางเขาด้วยเขาคงหยุดไม่ได้แล้วไม่ดีแล้วสิหัวหน้าวันนี้น้องชายตกอยู่ในหายนะจะมีเรื่องหนึ่งอยากจะขอร้องท่านเจ้าว่ามาให้ข้ายืมเงิน1 ตำลึงสิเจ้าคิดจะทำอะไรนะมูลค่าไม่ถึง1 ตำลึงหัวหน้าท่านรีบขี่ม้าไปที่บ้านของข้าแล้วหยิบหนังสือเล่มหนึ่งในตู้ข้างเตียงมาให้ข้าหน่อยหนังสือปกฟ้าห้ามหยิบผิดเด็ดขาดนะหลังจากที่ท่านหยิบหนังสือมาแล้วให้รีบนำไปส่งที่สำนักโหราจารย์และบอกแม่นางที่ชื่อไฉเว่ยว่าสวีชีอันกำลังลำบากให้รีบมาช่วยเดี๋ยวนี้เลยสำนักโหราจารย์เหรอสถานที่เช่นนั้นข้าจะเข้าไปได้อย่างไรเล่าไม่กูไม่เอาเด็ดขาดกูไม่ไปหรอกข้ารู้อยู่แล้วนะหัวหน้าถ้าเกิดเรื่องกับค่าเงินพวกนี้ก็ไม่มีใครคืนให้ท่านนะหากช่วยข้าทำเรื่องนี้เงินเดือนหน้าจะคืนให้ท่านทั้งหมดเลยเจ้าเล่ห์จริงๆบัดซบไม่มีทางเลือกแล้วหัวหน้าหวังทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะเฮ้ยเจ้าเป็นใครออกไปให้พ้นนะคุณชายโจข้าเพิ่งทราบเรื่องที่มาจากหลิงเย่เรื่องนี้ให้แล้วกันไปได้หรือไม่ข้านายกองสวีเจ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจมากนักเหรอสัมผัสเช่นนี้มันจบแล้วเขาอยู่ระดับถ้าคุณชายบ้านข้าไม่ยอมเลิกราเจ้าคิดว่าจะทำให้เกิดการนองเลือดหรืออย่างไรหลอมวิญญาณท่านอาเฉินเหตุใดนายน้อยถึงบาดเจ็บเช่นนี้ล่ะขอรับขยับตัวไม่ได้เลยเป็นฝีมือของไอ้สารเลวสมควรตายคนไหนกระผมเลี้ยงดูนายน้อยจนเติบใหญ่แค่บาดแผลนิดหน่อยข้าก็ปวดทุกข์ใจแย่แล้วระดับขั้นพลังสูงกว่าข้า2 คนท่านคือมิกลาชายแก่ผู้นี้เป็นเพียงบ่าวชราคนหนึ่งในจวนสกุลโจเท่านั้นไม่อาจรับคำเรียกว่าท่านจากใต้เท้าจูได้หัวอาวุโสเกรงใจเกินไปแล้วใครบ้างไม่รู้ว่าคนรับใช้บ้านอัครเสนาบดีมีฐานะเช่นไรเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วการตรวจสอบข้าราชการสำนักกำลังจะมาถึงทุกคนล้วนถือความสงบสุขเป็นสำคัญผู้อาวุโสท่านว่าอย่างไรคุณตำช้าเพียงไม่กี่คนไม่ต้องส่งผลกระทบถึงการตรวจสอบข้าราชสำนักหรอกจวนสกุลโจเป็นคนดีมีคุณธรรมเสมอมาจัดการตามกฎหมายและข้อบังคับของราชสำนักมาโดยตลอดมายามาจับกลุ่มนักโทษผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้ถอยไปเจ้าหน้าที่กรมอาญาหวงหลางจงเอาใครเข้ามายุ่งจะถูกดำเนินคดีในความผิดสถานเดียวกันคุณชายท่านนี้ข้าขอถามท่านคนร้ายอยู่ที่ใดหรือจับเจ้าสุนัขนี้ให้ข้าซะไปจับมาหลานชายข้ามีความผิดใดเจ้าหน้าที่กรมอาญาใช้กฎหมายอย่างเป็นกลางและละเอียดรอบคอบมีความผิดหรือไม่ข้าจะตัดสินเองเอาตัวไปเจ้าอย่าบ้ววามนะนายน้อยกระผมจะพานายน้อยกลับจวนไปทำแผลก่อนข้าอยากให้มันตายได้ขอรับกระผมจะจัดการให้ขอรับในที่สุดก็ออกไปกันเสียทีข้าจะยื่นฎีกาไม่มีประโยชน์หรอกจะเป็นแค่นายกองของกองดาบเท่านั้นไม่มีอำนาจไปทูลเกล้าถวายฝ่าบาทหรอกสิ่งเดียวที่เจ้าทำได้ในตอนนี้คือไปหาฉือจิ้ว
เขาศึกษาอยู่สำนักวินลู่ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีวิธี แม้ว่าสำนักวินลู่จะถูกกดขี่จากแวดวงขุนนางแต่พวกเขาก็ไม่ใช่บัณฑิตที่ไร้กำลังมัดไกพวกนั้นเป็นกลุ่มลูกศิษย์ของนักปราชญ์และนั่นก็คือเหตุที่สวีซินเหนียนไม่ถูกเนรเทศในตอนนั้นพวกเขาไม่ได้เชี่ยวชาญแค่เพียงการโน้มน้าวคนทว่าเหล่าลูกศิษย์จากสำนักวินลู่เชี่ยวชาญการโน้มน้าวคนด้วยเหตุผลเสียยิ่งกว่าท่านโหราจารย์แห่งสำนักโหราจารย์สามารถสังเกตดวงดาวและทำนายวันเวลาได้เป็นเทพเซียนที่ลงมาจุติเพื่อสื่อสารกับเซียนบนสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้นนักเล่นแร่แปรธาตุในสำนักโหราจารย์ยังสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนภาพลักษณ์ของพวกเขาเป็นดั่งเทพเซียนที่ผู้คนต่างชื่นชมสถานที่ที่เทพเซียนอาศัยอยู่จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปเว้นแต่ข้าสวีเหนิงเยี่ยนเจ้าคนบัดซบเฮ้ยชั้นที่หนึ่งในหอดูดาวเต็มไปด้วยเหล่าศิษย์ระดับหมอระดับ9หมอเทวดาฮะเจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่เนี่ยข้าเป็นหัวหน้ามือปราบที่ว่าการอำเภอฉางเล่อหอดูดาวชั้นที่7ล้มเหลวอีกแล้วแม้แต่ศิษย์พี่สงก็ยังทำไม่ได้เหลวไหลนะศิษย์พี่สงจะล้มเหลวได้อย่างไรการเล่นแร่แปรธาตุจะมีการล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนศิษย์ลำดับ4ทรงชิงขอเพียงศิษย์พี่สงเข้าใจความลึกลับนี้ได้สำนักโหราจารย์จะมีทักษะเพิ่มขึ้นมาอีก1อย่างพยายามเข้าศิษย์พี่สงหนึ่งในศิษย์ทั้ง6ของท่านโหราจารย์เกลือธรรมดาสามารถหลอมเป็นเงินปลอมได้คนผู้นี้คืออัจฉริยะหากได้แลกเปลี่ยนวิชากับคนผู้นี้คงจะดีไม่ใช่น้อยเลยศิษย์พี่สงศิษย์พี่สงเมื่อครูมีหัวหน้ามือปราบผู้หนึ่งมาตามหาศิษย์พี่ชัยเว้ยสหายท่านหนึ่งให้ข้านำหนังสือเล่มนี้มามอบให้กับแม่นางชัยเว้ยเขาฝากมาบอกว่าสวีชีอันกำลังลำบากให้รีบมาช่วยสวีชีอันรู้สึกคุ้นหูกับชื่อนี้อยู่นิดหน่อยนะตัวอักษรเขียนได้น่ารังเกียจมากการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมคือหลักการไม่เปลี่ยนแปลงของการเล่นแร่แปรธาตุโดยเอ็ดเวิร์ดเอริกการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเหรอเอ็ดเวิร์ดเอริกหรือว่าจะเป็นความหมายแฝงหรือจะเป็นรหัสลับหรือว่าเป็นภาษาลับของการเล่นแร่แปรธาตุบางชนิดเข้าสู่โลกแห่งการเล่นแร่แปรธาตุนี่กำลังสอนคนให้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตของการเล่นแร่แปรธาตุเหรอจองหองนักการเล่นแร่แปรธาตุถูกสั่งสอนผ่านกันปากต่อปากคนโง่เขลาต่อให้ใช้เวลา30-50 ปีก็ไม่มีทางเข้าใจสำนักโหราจารย์ยังไม่เคยมีตำราเรียนอย่างจริงจังเลยบทที่1การเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของสสารในธรรมชาติมีสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอยู่มากมายสิ่งเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นสสารมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารอยู่หลายแบบจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอข้าจำแนกการเปลี่ยนแปลงพวกนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเคมีคืออะไรอะตอมคือสิ่งใดข้ากำลังอ่านอะไรอยู่เนี่ยแต่พี่กำลังคิดเรื่องเล่นแร่แปรธาตุบางอย่างที่ไม่อาจให้คนรับรู้ได้อยู่สินนะใช่แล้วเมื่อปีก่อนเขาพยายามสร้างต้นไม้จากแมวด้วยวิธีการตัดหัวแมวแล้วก็ให้มันงอกมาใหม่โหดร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยเลยถูกท่านโหราจารย์สั่งขังเอาไว้1 เดือนข้าไม่มีวันยอมแพ้ขั้นที่1อันดับแรกต้องกรอกน้ำเกลือเพื่อให้โซเดียมคลอไรด์บริสุทธิ์เกลือแกงขั้นที่2ระเหยน้ำเกลือให้แห้งจนได้ผนึกแก้วแล้วละลายที่อุณหภูมิสูง800องศาเซลเซียสขั้นที่3ระวังขั้นตอนที่เป็นกุญแจสำคัญของการหลอมเงินภาษีจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้การหลอมเกลือให้กลายเป็นเงินภาษีหน้าถัดไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดวางเปล่าแล้วเนี่ยข้าเข้าใจแล้วการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมศิษย์น้องทุกท่านจงฟังข้านี่คือโอกาสที่จะทำให้สำนักโหราจารย์เจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่งบางทีการเล่นแร่แปรธาตุอาจจะนำพาอนาคตที่สว่างแบบไม่เคยมีมาก่อนก็ได้ชาญเมืองจิงเจ้าฮะเงียนท่านพ่อพี่ใหญ่ถูกส่งตัวไปที่กรมอาญาเหรออาจารย์ท่านมู่ไปพี่ชายของข้ากำลังเจอปัญหาแล้วอาจารย์ท่านมู่ไป
ได้โปรดช่วยพวกเขาด้วยเถอะ ใช่อัจฉริยะที่เขียนทางข้างหน้าไม่ต้องกังวลไร้คนรู้ใจใต้ล่านี้มีใครไม่รู้จักข้าหรือไม่ ไม่พูดพร้อมกันเลยเหรอ ใช่ขอรับ เฉอจิ้วเรื่องพี่ชายของเจ้ามอบให้ข้าเถอะส่วนเจ้ากับอาจารย์ก็กลับสำนักศึกษาไปก่อนเฮ้อคนไม่เกี่ยวข้องจะได้มากเรื่องของนักเรียนข้าจะจัดการเอง อาจารย์ท่านมู่ไป พี่ชายถูกจับไปกรมอาญารีบไปเถอะขอรับ หากชักช้าจะอันตรายนะขอรับ หยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทะเลาะกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไปช่วยสิทธิ์ของข้าเนอะเจ้าเป็นม้าดีเดินทางพันลี้ทุกวันไปเฮ้ยตาเท่าข้าขอล่วงหน้าไปก่อนนะจะลงไปก่อนเฮ้ยม้าตัวนี้ทั้งใหญ่แข็งแรงไม่เพียงแต่เป็นม้าพันลี้นอกจากนี้นี่ข้าขอล่วงหน้าไปก่อนนะเว้ยไอ้แกไอ้โจรเท่าไรยังไอมีที่ไหนมาหกขาวะข้าบอกว่ามีก็มี ได้เช่นนั้นมาตัวนี้ของข้าก็มี8 ขาไปละข้าเป็นเพียงแค่เครื่องมือโจรเท่าไรยังไอคิดจะแย่งลูกศิษย์ของข้าใช่ไหมรถม้าคันนี้เบาเหมือนกระดาษบินไปกับสายลมได้เลยเง้อโจรเท่าเอ้ย ตามข้ามาสิฟระข้าไม่เคยเห็นใครที่ไร้ยางอายเท่าเจ้ามาก่อนเลย รถม้าของข้าขี่เมฆได้ไว้ยบัณฑิตช่างคุยโวกันเสียจริง นี่ไม่ใช่การคุยโวแล้ว แต่เป็นลัทธิของจื้อขั้น5คุณธรรม มากูลอยได้ มากูบินบนเมฆได้ ยังมีอีกชื่อ หลังจากที่ท่านโหราจารย์ดื่มเหล้าเมา พวกนักปราชญ์ใช้หนังสือบ่อนทำลายกฎเกณฑ์ตามข้อมูลที่พลิกอ่านมาจากสำนวนคดีที่ชายหนุ่มฉุดหญิงสาวมีมากมายนัก แต่สิ่งเหล่านี้ไปไม่ถึงหูองค์จักรพรรดิเพราะถูกระงับเอาไว้ ห้องขังพวกมันต้องการที่จะกำจัดข้าโดยเร็ว จากนั้นก็ให้อารองและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างอัปยศนี่มันช่วงการตรวจสอบข้าราชสำนักพวกมันไม่กลัวศัตรูทางเมืองรุมหาเรื่องหรืออย่างไรดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิดไปเองชนชั้นกลางอาจจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขก็จริงแต่ถ้าไปกระตุ้นพวกใหญ่ขึ้นมาก็ยากที่จะหาความสุขได้หากอยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์ข้าต้องมีอำนาจและพละกำลัง ข้ามาพาเจ้าไปกินอาหารมื้อสุดท้ายนะมึงโดนเจือนแน่ เจ้ากรมอาญาซุนซางซูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยโจรเท่าไม่สมควรขี่ม้ากูตายก่อนละพี่ฉุนจิ้งพี่จิ้นเหยียนพวกท่านมากรมอาญาของข้าโดยเหตุผลใดวันนี้กรมอาญาจับสิทธิ์ของข้าไปชื่อสวีชีอันรบกวนเจ้ากรมศุลปล่อยเขาด้วยข้าจับนักเรียนสำนักวินลู่ล่ะแม้ราชสำนักหลวงจะข่มสำนักวินลู่จนงอหัวไม่ขึ้นหากข้าไม่ต้องการคนของเจ้าจะทำอะไรได้ฮะ เพราะราชวิทยาลัยหลวงเป็นสำนักที่ดำเนินการโดยราชสำนักเองสำนักหวินหลู่มีระบบฝึกตนของลัทธิของจื้อเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะมาบีบหรือคลายได้
กรมอาญาของข้าไม่มีทางไปจับนักเรียนจากสำนักวินลูกถ้าหากไม่ได้ทำการทุจริตหรือผิดอาญาจริงๆเจ้าหน้าที่กรมอาญาไม่มีทางไปหาเรื่องใครก่อนแน่ ท่านเจ้ากรมครับ คนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์กำลังบุกเข้ามาในที่ทำการปกครองนะครับ พวกเราหยุดพวกเขาไว้ไม่ได้แล้ว ท่านเจ้ากรมพวกข้ามาที่นี่เพราะว่าต้องการคนผู้หนึ่งผู้ใดเหรอหรือว่าจะเป็น วันนี้เขาเพิ่งถูกกรมอาญาจับตัวไปโดยไร้สาเหตุสวีชีอันสวีชีอันอีกแล้วเหรอคนผู้นี้เป็นใครกันทำไมถึงได้ชักนำปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักวินลู่และคนชุดขาวของสำนักโหราจารย์มาพร้อมกันได้ยิ่งไปกว่านั้นในต้าฟงไม่มีใครอยากขัดใจท่านโหราจารย์หรอกแม้แต่สำนักวินลู่ที่อ้างว่าเป็นลัทธิของชื่อแบบดั้งเดิมถูกโหราจารย์ที่ชอบร่ำสุราเน็บแนมก็ต้องบีบจมูกยอมรับไม่มีใครใช้เหตุผลโน้มน้าวท่านโหราจารย์ได้หลีกไปพวกเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตายอมหลีกทางให้ก็ได้พวกเราเกิดอะไรขึ้นน่ะสวีชีอันเป็นใครอ่ะสวีชีอันคนที่ไขคดีเงินภาษีได้ไม่ใช่เหรอแต่ว่าเขาเป็นผู้ฝึกยุทธเหตุใดจึงดึงนักปราชญ์และสำนักโหราจารย์ไปเกี่ยวข้องด้วยได้ล่ะเนี่ยแปลกมากเลยในการบันทึกการจับกุมไม่มีชื่อสวีชีอันอะไรทั้งนั้นอะไรนะใครเป็นคนจับเขามาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นหวงหลังจงข้าเห็นเขาข้าใต้เท้าเหตุใดมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะข้าน้อยเพิ่งได้รับเอกสารให้ไปจับกุมเช่นกันนะซึ่งคุณชายโจเป็นผู้ยื่นคำฟ้องมาโดยบอกว่ามีคนทุบตีเขาบนท้องถนนและยังบอกด้วยว่าจะทำให้เขาเลือดสาดนะเฮ้ย ไม่เลวเขาเป็นหลานชายของทหารที่มีชื่อเสียงนามว่าสวีผิงจื้อแห่งกองดาบข้ากลัวเขาหลบหนีจากการตัดสินโทษข้าจึงตัดสินใจจับตัวเขาไว้เพื่อป้องกันการหลบหนีกล้ามาโกหกต่อหน้าข้าผู้นี้นักปราชญ์กล่าวไว้ว่าสุภาพบุรุษควรมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนักที่ได้พูดโกหกออกไปข้าคุณชายโจต้องการฆ่าสวีชีอันน่ะให้เขาตายคาเรือนจำของกรมอาญาเพื่อระบายความแค้นข้าอยากให้คุณชายโจซึ้งใจในตัวข้าอะไรยังไงพรุ่งนี้ข้าจะเขียนหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษข้าน้อยรู้สึกโล่งใจยิ่งถ่ายทอดคำสั่งข้าเนื่องจากมือปราบสวีชีอันแห่งที่ว่าการอำเภอฉางเล่อได้ทะเลาะวิวาทกับโจลี่บนท้องถนนและมีเจตนาฆ่าโดยใช้กำลังทำร้ายโจลี่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นมือปราบก็มาถึงแล้วมือปราบสวีชีอันก็ถูกจับกุมทำร้ายร่างกายลูกชายรองเจ้ากรมหากข้าประทับลายนิ้วมือโทษสถานเบาคือถูกเนรเทศแต่ว่าหากสกุลโจเล่นตุกติกแล้วก็ข้าอาจจะถูกตัดหัวที่ตลาดผักก็เป็นได้สกุลเซอร์วีเจ้ามีทางเลือกสองทางยอมรับผิดและยอมรับโทษหรือรับโทษแล้วค่อยมายอมรับผิดมันคิดจะสังหารข้าเฮ้ยสีหน้าน่ากลัวเขาคิดจะสังหารข้าท่านอาเฉินหากเขาลุกขึ้นมาสังหารข้าจะทำอย่างไรดีคุณชายโปรดวางใจแค่มดตัวเดียวข้าน้อยตบทีเดียวเขาก็ตายแล้วไม่ดีแล้วสิทำไมไฉเว่ยแห่งสำนักโหราจารย์ยังไม่มาอีกล่ะหนังสือเล่มนั้นข้าเขียนเอาไว้อย่างน่าดึงดูดมากเลยหากนางไม่มาช่วยข้าจะทำเช่นไรล่ะเนี่ยข้าได้ยินมาว่าเจ้าถูกอารองสวีผิงจื้อเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กคงมีความผูกพันกันมากข้ามีเหตุผลสงสัยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าจะไม่ได้วางแผนเพียงแค่คนเดียวเขียนเพิ่มลงไปนะครับคำสารภาพด้วยนะครับข้าจะเขียนให้ใหม่เลยไม่ได้การแล้วล่ะ
ที่นี่กรมอาญาไม่ใช่กรมการคลังหากคุณชายโจอยากสอบปากคำนักโทษเชิญกลับไปที่สอบปากคำที่กรมการคลังเจ้าเป็นใครเนี่ยเพิ่งอาจมารบกวนข้าเนี่ยหรือท่านอยากให้กรมการคลังรับผิดชอบเรื่องนี้ เจ้าว่าอะไรนะเจ้ากรมสุนมีคำสั่งให้ปล่อยตัวเขาทันทีเฮ้ยในที่สุดก็มาแล้ว เส้นยาแดงผ่าแปดเลยกรมอาญาเจ้าควรดีใจที่ไม่ได้ลงทันข้านะข้าขอแนะนำตัวเองอีกครั้งข้าเป็นศิษย์คนใหม่ของท่านโหราจารย์ศิษย์ท่านโหราจารย์เป็นไปไม่ได้มันเป็นศิษย์ของท่านโหราจารย์จริงๆเหรอหากเป็นเช่นนั้นทำไมคดีเงินภาษีถึงเกี่ยวโยงไปถึงสกุลสวีได้ล่ะหรือเป็นเพราะเขาคลี่คลายคดีเงินภาษีท่านโหราจารย์ก็เลยรับเขาเป็นศิษย์ตั้งแต่ตอนนั้นหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วคนชุดขาวจะมาที่นี่ทำไมกันแปลกมากทำไมสาวสวยใบหน้ารูปไข่หน้าอกเล็กถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะแม่นางไฉเว่ยคงไม่ได้อยู่ที่นั่นหัวหน้ามือปราบหวังก็เลยมอบหมายให้กับคนอื่นพอพวกเขาเห็นหนังสือเล่มนั้นก็เลยเรียกมาช่วยเหลือข้าอย่างนั้นสินะหรือว่าเป็นเพราะนางปลีกตัวออกมาไม่ได้เลยส่งศิษย์ร่วมสำนักมาช่วยเหลือข้าแทนสวีชีอันคารวะศิษย์พี่ศิษย์พี่เขาพูดบ้าอะไรเนี่ยหนังสือนั่นเจ้าเป็นคนเขียนใช่หรือไม่ใช่แล้วที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับพูดคุยกันรอให้ออกไปจากกรมอาญาก่อนข้าเหน่งเยี่ยนจะตอบคำถามท่านโดยไม่ปิดบังแต่เท้าสุดคนของสำนักโหราจารย์นะพวกเขามาถามหาคนกับข้าเขาเป็นศิษย์ท่านโหราจารย์จริงๆด้วยเป็นไปไม่ได้ท่านเจ้ากรมสองท่านนั้นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สองท่านนั้นล่ะพวกเขามาถามหาคนเช่นกันเจ้าชื่อสุวิชีอันข้าคืออาจารย์ของฉือจิ๋วทั้งข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านเจ้าเขียนใช่หรือไม่เป็นงานเขียนหยาบๆของข้าน้อยเองข้าสวีชีอันมีนามรองว่าหนิงเยี่ยนนะใครสะกิดเนี่ยเรื่องจบแล้วเอาไปจากกรมอาญาแล้วตามที่ข้าไปที่สำนักโหราจารย์ขอรับศิษย์ผู้นี้เป็นอัจฉริยะเขาจะต้องเป็นของข้าของกูไว้ในที่สุดก็จบสักทีช้าก่อนข้ายังมีเรื่องที่จะต้องสะสางเจ้าจะทำอะไรเนี่ยเจ้ากล้าลงมือในกรมอาญาเหรอแต่เท้าซุนรีบจัดการเจ้าคนร้ายนี่เร็วเข้าไม่จริงนะนี่จะช่วยข้าด้วยเฮ้ยตบให้ข้าตายต่อหน้าศิษย์พี่ของข้าและใต้เท้ากรมอาญาต่อหน้าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านตบมดตัวนี้ให้ตายเร็วเข้าสิต้องแบบนี้สิลูกขุนนางจึงจะสามารถต่อกรกับลูกขุนนางได้ทุกท่านไปกันเถอะหนิงเยี่ยนหวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะไม่รู้ว่าอาจารย์จะช่วยพี่ใหญ่ได้หรือไม่รองหนิงเยี่ยนเจ้าไม่เป็นอะไรนะข้ากลัวแทบตายแน่รองข้าไม่เป็นอะไรหรอกแปลกมากเลยทำไมศิษย์จากสำนักโหราจารย์ถึงไม่อยู่ที่นี่ได้ล่ะเจ้าหน้าที่ทางการมองอะไรไม่ทราบ
ขอบคุณท่านอาจารย์ท่านวู่ไปที่ช่วยชีวิตพี่ชายของข้า พี่ชายของเจ้ามีพรสวรรค์ด้านบทกวีเหตุใดจึงไม่เป็นเจ้าหน้าที่ทางการล่ะ ท่านคิดว่าอย่างไร คือข้า ข้าต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไม่ยอมให้ปล่อยเจ้าเท่าขโมยไปได้หรอกหนิงเยี่ยนเจ้าสนใจที่จะมาอยู่สำนักวินลู่เพื่อศึกษาลัทธิคงจื้อและลัทธิเต๋าหรือไม่ นะ ไรอย่างอายเกินไปแล้ว รู้จักกันไม่ถึงครึ่งชั่วยามก็เรียกหนิงเยี่ยนแล้วเหรอเจ้าเท่าข้าไม่ยอมหรอกมาฝากตัวเป็นศิษย์ของข้าดีกว่านะไอ้หนุ่มเอ้ย สองคนนี้กำลังจะทำอะไรกันแน่เนี่ย หนิงเยี่ยนเจ้าคิดเช่นไรหนิงเยี่ยนเจ้าคิดเช่นไร เฉอจิ้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้อ๋อเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านทั้งสองที่เมตตาข้าแม้ข้าหนิงเยี่ยนจะฝึกฝนวิทยายุทธแต่ข้าน้อยมีพรสวรรค์ในการเรียนจริงๆหากข้าไปอยู่ที่สำนักจะต้องเป็นผู้มาที่หลังที่ก้าวหน้าล้ำหน้าผู้อื่นเก่งกว่าเฉอจิ้วอย่างแน่นอนน้อยอาจารย์และท่านมั่วไปชื่นชมบทกวีของเจ้าต่างหากนะเช่นศาลาเหมียนหยางส่งหยางกงสู่ชิงโจอย่าแล้วสิ โน ศาลาเหมียนหยางส่งหยางกงสู่ชิงโจหยางกง แบบนี้นี่เองเส้นทางราชการในสำนักบินลู่นั้นลำบากยากเข็ญหากไม่ได้เป็นขุนนางชั้นสูงย่อมไม่ถูกบันทึกลงในหนังสือประวัติศาสตร์บทกวีเป็นทางลัดที่จะทำให้พวกเขาถูกบันทึกลงในหนังสือประวัติศาสตร์สินะไม่คิดเลยว่าเขารับสิทธิ์ไม่ใช่เพราะชื่นชมหน้าตาอันหล่อเหลาของข้าแต่เป็นเพราะบทกวีของข้า มาเป็นศิษย์ข้าเถอะ ชายชาราสกปรกพวกเจ้าร้ายกาจยิ่งนักขอบคุณท่านทั้งสองที่ให้เกียรติข้าหนิงเย่นเป็นผู้ใฝ่รู้จึงไม่อาจปฏิเสธได้หลายวันมาเนี่ยข้ามีลางสังหรณ์จึงได้แต่งบทกวีไว้หลายบทรอข้าจัดการเรื่องตรงหน้าก่อนแล้วข้าจะไปเยี่ยมอาจารย์ทั้งสองนะครับแต่งบทกวีไว้หลายบทเขาได้ตั้งชื่อหรือยังอะลูกศิษย์พูดนี้จะอัจฉริยะเกินไปแล้วเช่นนั้นพวกเราจะรอเจ้าที่สำนักวินลู่นะขอรับเฉิจิ้วการฝึกฝนให้ยึดมั่นในคุณธรรมต้องอบรมบ่มนิสัยก่อนเจ้าฝึกมา1 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถฝึกฝนตนเองได้กลับไปคัดคติพจน์และถอดคำของยอดนักปราชญ์มา300 จบเช่นนั้นอาจารย์ขอตัวก่อนนะ300 จบ300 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 จบเลยเหรอ เขียนจนมือหงิกเลยมึงอะข้าจะใช้ 9,000 ลี้จบ300 จบ300 จบเนอะหายไปแล้วเหรอผู้อาวุโสท่านนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะยอดเยี่ยมยิ่งนักโจรเท่าเอ้ยจงใจอวดฝีมือต่อหน้าลูกศิษย์ของข้าล่ะหายไปจากสายตาของเจ้าภายในพริบตาแล้วมาอยู่ที่ประตูเมือง300 จบ300 จบ300 จบเฉยจริงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านนี้อยู่ในระดับใด300 จบ300 จบ300 จบได้ยินเหนียนพูดว่าเป็นระดับ5ศีลธรรมของขงจื้อนะวัวตายควายล้มแล้วมีอะไรบ้างที่ใต้ล่านี้ทำไม่ได้เนี่ยขั้นศีลธรรมและความประพฤติสามารถควบคุมประพฤติของผู้คนได้ความสามารถระดับนี้คือการควบคุมขั้นต้นสั่งแล้วต้องปฏิบัติทันทีสามารถบิดเบือนกฎต่างๆในระดับหนึ่งดังนั้นจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าใช้หนังสือเป็นบ่อนทำลายกฎหมายน่าอิจฉาจริงๆเลยระบบใหญ่ทุกระบบล้วนมีเรื่องมหัศจรรย์มีเพียงทหารเท่านั้นที่องอาจน่าเกรงขามดังนั้นพวกทหารจึงหยาบคายหลังปกติพี่ดีต่อเจ้าเสมอนะก่อนจะพูดเช่นนั้นท่านช่วยพิจารณาความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของตัวท่านก่อนพี่มีเรื่องจะขอร้องเจ้าเนอะพูดมาเมื่อเจ้าบรรลุถึงขั้นศีลธรรมและประพฤติแล้วข้าต้องการคำสัญญาจากเจ้าจะต้องพูดว่าเตียวฉานของพี่อยู่ที่ไหนเตียวฉานของพี่อยู่ที่เอวจุกคนต่ำช้าหนิงเยี่ยนหมายถึงอะไรดูท่าทางจะร้ายแรง กูยืนรอมึงมานานแล้วเนี่ยรีบตามพวกเราไปที่สำนักโหราจารย์เดี๋ยวนี้เลยเข้าใจแล้วหอดูดาวของสำนักโหราจารย์เป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังคนวัสดุและกำลังทรัพย์เท่ากับ1 ใน 3ของเงินภาษีประจำปีของราชวงศ์ต้าฟงนักเล่นแร่แปรธาตุของสำนักโหราจารย์ออกแบบร่วมกับกรมโยธาซึ่งใช้เวลาสร้างนานถึง12 ปีใครที่เห็นหอดูดาวนี้เป็นครั้งแรกต่างก็รู้สึกว่านี่คือสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่และน่ามหัศจรรย์แต่ว่า
เจ้าเห็นหอดูดาวนี่เป็นครั้งแรกแท้ๆแต่ท่าทางของเจ้าดูไม่ประหลาดใจเลยนะเป็นเพราะข้าเห็นตึกสูงๆจนเชนแล้วนะอารองของข้ามักจะพูดว่าข้าเป็นคนสงบเงียบมาตั้งแต่เด็กๆต่อให้ภูเขาถล่มตรงหน้าสีหน้าของข้าก็ไม่เปลี่ยนสีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้ข้ามานะมีความสงบเช่นนี้ก็เท่ากับว่าเจ้าคู่ควรที่จะทำงานกับข้าดูเหมือนว่าข้าจะพูดอะไรผิดไปสวีชีอันเหตุใดเจ้าถึงก่อเรื่องอีกแล้วล่ะก่อนหน้าเนี่ยเจ้าไม่ได้อยู่ที่หอดูดาวเหรอข้าไปเรียกเอาเงินจากองค์หญิงใหญ่มาครับไม่ได้กินข้าวมาเด้อพี่ซ่องพาเขากลับไปเถอะกินอิ่มแล้วค่อยส่งกลับมาเหมือนข้าจะเห็นหน้าตาของสวีหลิงอินตอนโตเลยอะคดีภาษีเงินจบแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าผู้ใดเป็นคนแอบสับเปลี่ยนเงินภาษีของอรองของเจ้านะข้าเป็นแค่มือปราบตัวเล็กๆเล่อจางจือหัวหน้ากองพันแห่งกองดาบเป็นผู้แอบสับเปลี่ยนเงินภาษีและเจิ้งซินผู้กำกับดูแลกรมการคลังดังนั้นโจเลี่ยนผิงรองเจ้ากรมการคลังเป็นผู้สนับสนุนพวกเขาอะไรนะหลังจากที่พวกสกุลโจได้ยินชื่อแท้ข้าก็เลยคิดที่จะฆ่าข้าให้ตายดังนั้นพวกมันเลยคิดที่จะแก้แค้นข้าเพราะข้าเป็นคนคลี่คลายคดีเงินภาษีทำลายงานสำคัญของพวกเขาไม่สิเรื่องที่เกิดขึ้นบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่พวกมันวางแผนเอาไว้แล้วเมืองชั้นในจวนลองเจ้ากรมโจอยู่ในเมืองชั้นในและจวนสกุลสวีอยู่ในเมืองชั้นนอกทั้งสองอยู่ไกลกันมากแต่คนแท้โจกลับมาใกล้จวนสกุลสวีเมืองชั้นนอกพวกมันต้องจงใจเดินวนเวียนอยู่บริเวณจวนสกุลสวีแน่คนแท้โจเคยตรวจสอบข้าพวกมันต้องรู้จักลักษณะหน้าตาของข้ากับเหลิงเย่การเกี่ยวน้องสาวข้าอาจจะเป็นการแสดงจุดประสงค์ของพวกมันต้องการหาเรื่องข้านี่เองเพื่อใช้ข้ออ้างนี้สังหารข้าให้ตายการใช้ชื่อเสียงของรองเจ้ากรมการคลังในการสังหารมือปราบตัวเล็กๆคนเดียวพวกมันไม่กลัวว่าตำแหน่งรองเจ้ากรมการคลังจะสั่นคลอนและกลายเป็นขุนนางระดับ3เหรอดูเหมือนว่าตั้งแต่วันที่ข้าพ้นจากคดีเงินภาษีข้าก็เข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้แล้วโชคดีที่ข้ายังอยู่ห่างจากอำนาจของจักรพรรดิผู้มั่งคั่งรายล้อมไปด้วยมเหสีกับนางสนมจนมีชีวิตที่น่าเบื่อและเรียบง่ายหากไม่ใช่เพราะหลังส่งบทกวีไปสู่เจ้าสำนักหากข้าเขียนความรู้ทางเคมีอย่างอื่นไปแทนป่านนี้ข้าคงสิ้นชีพไปแล้วข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงถูกฆ่าเพราะทำให้ลูกเศรษฐีรุ่นที่2โกรธอย่างนั้นเหรอความบังเอิญเช่นเนี้ยน่าแปลกเกินไปแล้วพระโชคเหรอแม่นางไฉเว่ยเจ้าพยากรณ์ให้ข้าได้หรือไม่ได้สินักเล่นแร่แปลธาตุระดับ8หรือที่เรียกว่าพยากรณ์วิชามองปราณถือเป็นพื้นฐานของพวกเราปาฏิหาริย์ทั้งหมดล้วนมีพื้นฐานมาจากการพยากรณ์เธอว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมนักเล่นแร่แปลธาตุระดับ9ถึงไม่ใช่นักพยากรณ์แต่กลับเป็นหมอแทนนะไม่ใช่ว่านักเล่นแร่แปรธาตุมีหัวใจไว้ช่วยชีวิตคนใกล้ตายและรักษาผู้บาดเจ็บ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีชะตากรรมโดยเฉพาะชีวิตมนุษย์ทุกแบบประการอารมณ์ทั้ง7ความปรารถนาทั้ง6ล้วนเป็นชะตากรรมหมอที่ช่วยชีวิตคนใกล้ตายรักษาผู้บาดเจ็บก็ไม่อาจหนีพ้นจากความตายได้เมื่อถึงเวลาจึงเกิดม่านตาที่สามารถมองเห็นปราณขึ้นมาได้อย่างไรเล่าข้าชอบผู้หญิงแบบเนี้ยที่พูดจาตรงไปตรงมาและจริงใจเช่นนั้นเจ้าพยากรณ์ให้ข้าได้หรือไม่ย่ำได้เฮ็บเหรอไม่ชอบเลยเวลาที่ถูกมองปราณเช่นนี้เนี่ยชะตาของเจ้าเป็นสีแดงซีดผสมปราณสีดำหมายความว่าอย่างไรสีแดงหมายถึงเจ้าดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเป็นข้าราชการสีซีดบ่งบอกว่าเจ้ายังคงเป็นเจ้าหน้าที่ของระดับล่างสีดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายเจ้าน่าจะเข้าใจความหมายของมันนะมีสีอื่นอีกหรือเปล่าเช่นสีที่เป็นสัญลักษณ์ของบุตรแห่งโชคชะตาดีแล้วที่เจ้าพูดเช่นนี้ต่อหน้าข้าหากผู้อื่นได้ยินจะมีความผิดฐานดูหมิ่นเบื้องสูงนะนอกจากองค์จักรพรรดิไม่มีผู้ใดบังอาจอ้างตนว่าเป็นบุตรแห่งโชคชะตาเขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนถึงคิดว่าตัวเองเป็นบุตรแห่งโชคชะตากันนะต้องเป็นมังกรสิสีของมังกรทองนะหรือจะเป็นเพราะโชคชะตาของข้ากับนางไม่สัมพันธ์กันด้วยความโชคดีเช่นนี้ไม่มีทางเลยที่ข้าจะเป็นดั่งที่นางกล่าวมารอจนกว่าข้าจะอิ่มข้าจะยกให้ยังไม่อิ่มอีกเหรอกินอาหารมื้อใหญ่ไปกว่าครึ่งแล้วท้องของนางมีหลุมดำหรือยังไงเนี่ย
จริงสิสถานการณ์ของรองเจ้ากรมการคลังเป็นยังไงบ้างอะ เมื่อไม่กี่วันก่อนกรมการคลังได้ฟ้องรองเจ้ากรมโจฝ่าบาทเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองสองคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเงินภาษีฆ่าตัวตายเพราะเกรงกลัวความผิด มีหลักฐานหลงเหลือหรือไม่ ทุกวันนี้หากองค์จักรพรรดิต้องการปลิดชีพใครสักคนก็ไม่จำเป็นต้องหาหลักฐาน หรือจักรพรรดิอาจคิดหาวิธีอื่นแทน ข้าต้องหาผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายของต้าฟงเพื่อสอบถามซะแล้ว แม่นางไฉเว่ย นี่เจ้าช่างน่ารำคาญสำนักโหราจารย์ของเราให้ศาลไต่ถามได้เท่านั้น ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกฎหมายดูเหมือนว่าข้าจะไปทำลายความเชื่อมั่นในตัวของนางซะแล้วสิเลิกถามน่าจะดีกว่า ทั้งหมดบนโต๊ะนี้เท่าไหร่ ค่าจ่ายค่าอาหารไป4 ตำลึงเจ้าต้องคืนให้ค่า1 2 3 60 เหรียญทองแดงแล้วค่าใช้เงินไปเท่าไหร่เหรอ1 ตำลึงเท่ากับ8 ช่าง1 ช่างเท่ากับ100 เหรียญเงินเพราะไม่ใช่อัตราส่วน1:10ข้าไม่รู้อ่ะนางคงไม่เคยเรียนวิชาเลขมาก่อนเลยเฮ้ย เจ้าคำนวณได้ดีแค่ไหนตอนคลี่คลายคดีนะข้าให้เจ้านะข้าคิดไว้นานแล้วรสชาติของอาหารเจ้าธรรมดาเกินไปนี่เป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในเขตทางตอนเหนือของเมืองเลยนะข้าเคยกินของที่ดีกว่านี้มาแล้วหากเจ้ามีเวลาก็มาที่บ้านข้าสิข้าจะทำอาหารอร่อยๆให้เจ้ากินเองนะเฮ้ยข้าพยายามทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วช่วยดูหน่อยสิเนอะไร้คำชี้แนะเพราะทุกขั้นตอนล้วนทำถูกต้องขั้นตอนสุดท้ายสายฟ้ากลั้นหายใจไว้กลั้นหายใจไว้สำเร็จแล้วสิทธิพี่ทรงซิงท่านทำได้อย่างไรครับเนี่ยสำเร็จแล้วสิทธิพี่ทรงสอนข้าด้วยสิสำเร็จแล้วเหรอแปลกมากข้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งหมดเป็นสิ่งที่ข้าทำมาก่อนหน้านี้สวี่หนิงเยี่ยนเจ้ารู้สาเหตุจริงงั้นเหรอ เป็นดังที่คาดไว้ที่แม่นางไฉเว่ยสามารถหลอมเงินปลอมได้ในวันนั้นไม่ใช่เพราะนางโชคดีทว่ามันคือโชคร้ายเพราะมีข้าอยู่เคียงข้างดังนั้นมันจึงเกี่ยวโยงกับข้าไง เจ้าไม่ควรถามคำถามนี้กับข้านักเล่นแร่แปรธาตุควรเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองข้าคิดว่าเจ้าควรจะตระหนักถึงจุดสำคัญของปมปัญหาได้แล้วปมปัญหาเหรอข้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยหรือว่าสิ่งที่เปลี่ยนข้าเข้าใจแล้วสวี่หนิงเยี่ยนเจ้าเป็นอัจฉริยะด้านการเล่นแร่แปรธาตุที่น่าทึ่งจริงๆแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้เห็นความล้มเหลวของพวกเราแต่เจ้าก็คงรู้ถึงสาเหตุที่พวกเราล้มเหลวสินะใช่หรือไม่อะไม่เลยข้ารู้เพียงแค่ความคิดของเจ้าค่อยๆเปลี่ยนไปเท่านั้นสิทธิพี่ซ่งมันคืออะไรเหรอสิทธิพี่ซ่งรีบบอกมากุญแจสำคัญคืออะไรเหรอสิทธิพี่ซ่งระดับความรุนแรงของเสียงฟ้าผ่าข้าเรียกมันว่าแรงดันไฟฟ้าอะไรนะแรงดันไฟฟ้าเหรอแรงดันไฟฟ้าหรือเรียกอีกอย่างว่าความต่างศักย์ซึ่งเป็นปริมาณทางกายภาพที่ใช้วัดความแตกต่างพลังงานจากประจุ1 หน่วยในสนามไฟฟ้าสถิตเนื่องจากศักย์ต่างกันแน่นอนหากข้าพูดไปพวกเจ้าก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีละต้องใช้ตัวอย่างไฟฟ้าเปรียบเช่นการไหลของน้ำซึ่งจะไหลไปยังจุดที่ต่ำที่สุดไม่สำคัญว่าถ้วยในนี้จะตกใส่ผู้ใดสำคัญตรงที่น้ำจะหกลงตรงไหนหากตกใส่คนคนนั้นก็จะได้รับผลกระทบถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งข้าเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแรงดันไฟฟ้าแบบนี้นี่เองสิ่งที่เขียนอยู่ในคัมภีร์โบราณการเล่นแร่แปรธาตุเล่มนั้นด้วยเหรอถามได้ดีใช่แล้วมีเพียงข้าที่อ่านคัมภีร์โบราณการเล่นแร่แปรธาตุเล่มนั้นเนื้อหาสั้นๆของจดหมายที่ข้าส่งมายังสำนักโหราจารย์เป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นคัมภีร์โบราณการเล่นแร่แปรธาตุเล่มนั้นไม่ได้มีเพียงแต่บันทึกความรู้ไว้เท่านั้นทว่ายังรวมถึงการเล่นแร่แปรธาตุที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนด้วยข้านั้นตัดสินใจแบ่งปันเคล็ดการเล่นแร่แปรธาตุให้กับสำนักโหราจารย์การเล่นแร่แปรธาตุแบบโบราณที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแต่ว่าไม่ใช่ของที่ได้มาฟรีๆ
อย่าลืมหลักการพื้นฐานของการเล่นแร่แปรธาตุคือการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมใช่แล้วเจะต้องการเงินกี่ตำลึงล่ะหยาบคายสิ้นดีการเล่นแร่แปรธาตุประมาณค่าได้อย่างไรสิ่งที่ล้ำค่าเงินซื้อไม่ได้หรอกนะที่ว่าการอำเภอฉางเล่อน้องสาวคนเนี้ยหน้าตางดงามยิ่งนักเฮ้ยอย่าได้วิตกไปท่านนายกองต้องช่วยเหลือหนิงเยี่ยนได้แน่พวกแซ่โจช่างต่ำซามยิ่งนักพวกเดรัจฉานพี่ใหญ่และสหายมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันหนิงเยียนต้องปลอดภัยหนิงเยียนเป็นผู้ที่คู่ควรแก่การเคารพนับถือเคารพงั้นเหรอหัวหน้ามือปราบหวังท่านเล่าเรื่องของพี่ใหญ่ให้ข้าฟังได้หรือไม่คนอย่างพวกเราหากมือสะอาดจะอยู่ภายใต้อำนาจได้อย่างไรหากไม่ลงมือกับคนธรรมดาก็ถือว่ายังมีมโนธรรมส่วนพวกเศรษฐีมักจะใช้วิธีสกปรกในการแสวงหาผลประโยชน์ทว่าเขาไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือเศรษฐีเขาก็ไม่เคยใช้อำนาจขู่เข็นหรือว่ารีดไถเงินตอนที่สกุลสวีประสบพบร้ายข้าตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเขายิ้มและขอบคุณข้าได้ให้เงินเขาไป5 ตำลึงนี่เงิน5 ตำลึงของเจ้ารับมันเอาไว้สิขอบคุณหัวหน้าทว่าเขากลับนำมันไปคืนให้ผู้อื่นอย่างเงียบๆท่านพี่มีเงินวางอยู่ที่หน้าประตูแลแปลกเมื่อครู่ใครเคาะประตูเขาเป็นคนฉลาดน้ำที่ใสเกินไปก็ไร้ปลาเป็นเรื่องจริงที่ต้องเข้าใจจะกล่าวว่าโง่เขลาก็ไม่ใช่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนหากเกิดอะไรขึ้นกับเขาพวกเราย่อมไม่สบายใจได้กว่าทุกด้านรวมทั้งการอ่านหนังสือข้าชื่นชมพี่ใหญ่และพี่รองตั้งแต่เด็กพี่รองสกุลชวีเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวและเป็นเสาหลักในอนาคตอีกด้วยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้พี่รองก็สอบระดับมณฑลผ่านข้ายิ่งชื่นชมและยกย่องพี่ชายทั้งสองยิ่งกว่าเดิมจนกระทั่งคดีเงินภาษีที่ทำให้ทั้งสกุลติดคุกพี่ใหญ่ช่วยให้พวกเรารอดพ้นจากชะตากรรมที่สิ้นหวังหลิงเย่ท่านพ่อพี่รองหลิงเย่เป็นอย่างไรบ้างข้าเชิญท่านอาจารย์มาแล้วยังมีท่านมู่ไปรวมไปถึงคนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์อะไรนะข้าก็ว่าคนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์ไปทำอะไรกันที่นั่นพี่ลองรู้จักคนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์ด้วยอย่างนั้นเหรอเป็นถึงเสือยอมได้ลูกที่เป็นเสือบุตรของท่านสติปัญญาเฉียบแหลมไม่เพียงสำนักวินลูกที่ทำให้ความสนใจแต่ยังสนิทสนมไปมาหาสู่กับคนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์ด้วยอนาคตของเขาต้องกว้างไกลแน่เลยแน่นอนอยู่แล้วเขาไปถึงลูกชายของสวีผิงจื้อผู้นี้นะ ดูเหมือนทุกท่านกำลังเข้าใจผิดอยู่ต้องรีบแก้ไขในเรื่องนี้แล้วข้าไม่ได้เชิญท่านมู่ไปเป็นความสัมพันธ์ของตัวพี่ใหญ่ข้าเองพวกคนชุดขาวจากสำนักโหราจารย์ข้าก็ไม่รู้จักพี่ใหญ่เป็นคนหามาเองเช่นเดียวกันอะไรนะพี่ใหญ่ของข้านับวันยิ่งลึกลับขึ้นเสียจริงห้องลับส่งชิงมีแต่ของประหลาดเฮ้ย Jesus Christ นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือการทดลองอันยิ่งใหญ่ร่างจริงของมันคือแมวข้าพยายามประสานรวมมันเข้ากับต้นไม้นะทำให้มีความสามารถฟื้นคืนแขนขาที่ถูกตัดได้อันที่จริงข้าใกล้จะทำสำเร็จแล้วแม้จะตัดศีรษะมันทิ้งมันก็จะงอกกลับมาภายใน3 วันจุดอ่อนอย่างเดียวก็คือหัวใจข้ายอมแพ้แล้วเพราะมันกลายเป็นต้นไม้ถึงแก่นแท้ขยับไม่ได้ไร้ความคิดทำได้เพียงเลี้ยงอยู่ในน้ำเจ้าคิดว่าความคิดข้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะเจ้ามันปีศาจหรือยังไงเนี่ยเจ้าก็คิดว่ามีปัญหาอย่างนั้นเหรอข้าเพียงคิดว่าเจ้าเดินผิดทางเพราะข้าก็เคยใคร่ครวญเล่นแร่แปรธาตุทางด้านนี้ข้าขนานนามมันว่าวิชาการผสมพันธุ์วิชาการผสมพันธุ์เหรอมาเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนโดยการผสมพันธุ์สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน
ยกตัวอย่างเช่นผสมแมว2 ตัวต่างสายพันธุ์ให้พวกมันกำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่สายพันธุ์อาจจะงดงามหรือตรงกันข้ามทว่านี่ก็เป็นเสน่ห์ของการเล่นแร่แปรธาตุเจ้าว่าหรือไม่เมื่อครูจะพูดว่าเล่นแร่แปรธาตุเมื่อครูจะพูดว่าเล่นแร่แปรธาตุแล้วข้าคิดว่าการเล่นแร่แปรธาตุไม่เพียงแต่จำกัดอยู่ในสิ่งไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตเองก็อยู่ในแวดวงการเล่นแร่แปรธาตุดังนั้นข้าจึงดัดแปลงแมวตัวนี้ทว่าอาจารย์ไม่เห็นด้วยสิ่งมีชีวิตไม่ได้อยู่ในแวดวงการเล่นแร่แปรธาตุด้วยเหตุนี้เขาจึงสั่งขังข้าอยู่นานข้าจะไม่ยอมแพ้ท่านโหราจารย์ทำได้ดีเสียจริงหากเจ้าคิดจะโต้ตอบท่านโหราจารย์แล้วไม่อยากถูกขังเจ้าเริ่มลงมือจากพืชดีกว่านะพืชก็มีชีวิตเช่นกันทว่าคุณสมบัติเบากว่ามากข้าเคยอ่านเจอการเล่นแร่แปรธาตุที่ตรงกับความคิดเจ้าในคัมภีร์การเล่นแร่แปรธาตุโบราณน่ะต่อสิสิทธิพี่ทรงของเล่นที่นี่ไม่เลวเลยหลักการของการเล่นแร่แปรธาตุยังคงเดิม ข้าจะมอบของขวัญให้เจ้า3 ชิ้นเลยวิเศษไปเลยด้วยระดับหลอมจิตใจของเจ้าในตอนนี้ข้าคิดว่าชิ้นนี้เหมาะกับเจ้านะสายหน้าไม้สร้างขึ้นจากใยแมงมุมของแมงมุมพิษ6 ตาและไหมของตัวไหม7 สีหน้าไม้มีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเครื่องมือเหล็กทั่วไปทว่าเพราะความยากในการหลอมจึงผลิตจำนวนมากไม่ได้มันสามารถโจมตีเกราะคุมกายของทหารระดับหลอมปราณได้ยกเว้นระดับหลอมปราณขั้นสูงสุดสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของหน้าไม้ทหารนี่คือมันสลักค่ายกลไว้ค่ายกลเหรอค่ายกลนี้จะทวีอนุภาพของลูกศรซึ่งข่มขวัญยอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณได้ทว่าใช้ได้เพียงแค่3 ครั้งเท่านั้นจากนั้นค่ายกลก็จะสลายไปนี่คืออาวุธเวทมนต์อย่างนั้นเหรอรองเคยพูดไว้ว่าที่ต้าฝงเอาชนะสงครามด่านซานไห่ได้ปืนใหญ่ก็มีส่วนช่วยอย่างมากอนุภาพของปืนใหญ่ครึ่งหนึ่งมาจากดินปืนอีกครึ่งหนึ่งมาจากค่ายกลอาวุธเวทมนต์เป็นอาวุธเฉพาะของราชวงศ์ต้าฝงจึงทำให้ราชวงศ์ต้าฝงกล้าอ้างสิทธิความเป็นดั้งเดิมในใต้ล่าเช่นนี้อาวุธเวทมนต์มีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับสำนักโหราจารย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่ไม่ใช่ความลับอันใดเจ้ารู้จักชื่อเรียกของโหรชั้น4หรือไม่แม้แต่ชั้น7ของระบบทหารข้ายังไม่รู้เลย ปรมาจารย์ยุทธนักเล่นแร่แปรธาตุหลอมเป็นสิ่งของสามัญธรรมดาปรมาจารย์ยุทธสลักค่ายกลไว้บนนั้นจึงเป็นอาวุธเวทมนต์เข้าใจแล้วหมอยาชั้น9ของโหรปูพื้นฐานสำหรับนักพยากรณ์ขั้น8หมอยาขั้น9ต่อไปพยากรณ์ขั้น8ต่อไปปรมาจารย์ห่วงจุ้ยขั้น7นักพยากรณ์ปูพื้นฐานสำหรับปรมาจารย์ห่วงจุ้ยขั้น7แต่ปรมาจารย์ห่วงจุ้ยระดับ7ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักเล่นแร่แปรธาตุระดับ6ที่แท้นักเล่นแร่แปรธาตุระดับ6ก็ร่วมเสริมกับปรมาจารย์ยุทธขั้น4ของโหรนักเล่นแร่แปรธาตุสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ปรมาจารย์ยุทธแปลรูปให้กลายเป็นอาวุธเวทมนต์ระดับโหรเนี่ยช่างน่าสนใจสุรานี่ไม่เลวเลยมีหน้าท่านโหราจารย์จึงดำรงตำแหน่งสูงสุดในราชวงศ์ต้าฟงโจไฉเว่ยจะต้องมาอยู่ในกำมือของข้าให้ได้ไม่มีจุดประสงค์พิเศษอันใดเพียงอยากเก็บเกี่ยวความรักอันจริงใจในสังคมที่เย็นชานี้จังชิ้นที่2เคราะห์คันชองเป็นอาวุธเวทมนต์สามารถต้านทานการโจมตีเต็มกำลังจากยอดฝีมือระดับหลอมปราณได้6 ครั้งและต้านทานการโจมตียอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณได้3 ครั้งระดับกระดูกเหล็กผิวทองแดงได้1 ครั้งระดับกระดูกเหล็กผิวทองแดงขั้นที่6ของระบบทหารเหรอชิ้นสุดท้ายเรียกว่ากรอนกระดูกแผดเผาหัวใจหากทาบนลูกศรจะสามารถปลิดชีพยอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณได้แต่จะไม่มีผลกับระดับกระดูกเหล็กผิวทองแดงลูกศรอาจจะแค่ทะลุผิวหนังของอีกฝ่ายเท่านั้นของ3 ชิ้นเนี้ยล้วนถูกใจข้าการเล่นแร่แปรธาตุนี้ข้าเรียกว่าการเพาะชำการทดลองในสมุดบันทึกของข้าความรู้ทางทฤษฎีค่อนข้างสมบูรณ์ทว่าขาดทักษะทางการปฏิบัติทว่าก็ไม่สำคัญเพราะคนที่ปฏิบัติไม่ใช่ข้าอยู่ดีหากซ่งชิงล้มเหลวมันก็เท่ากับว่าเขาไร้ความสามารถถ้าหากสำเร็จจำเป็นความดีความชอบของข้านี่คือการเพาะชำมีคัมภีร์โบราณเล่นแร่แปรธาตุโบราณเช่นนี้อยู่บนโลกทว่าข้ากลับไม่เคยรู้มาก่อนเลยวันนี้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาได้มากมายเลยข้าสามารถใช้1ในอาวุธเวทมนต์แลกเป็นค่าตอบแทนในการเปิดประตูสวรรค์ที่ตลาดมืดได้ทว่าของเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ที่ขาดไปไม่ได้
ของฟรีสมกับเป็นแหล่งน้ำพุแห่งความสุขตลอดกาลของมนุษย์พรุ่งนี้ไปฟังเพลงที่หอคณิกาดีกว่าหากนำอาวุธเวทมนต์นี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นตั๋วเงินคงทำให้อาสะพ้ยยอมสิโรราบได้ทุกนาทียอมก้มหัวทำตามและไม่กล้าถักถางข้าอีก ข้าอยู่ท่ามกลางสายลมกันโชคปรารถนาจะลบล้างความโศกเศร้าไม่ขาดหายทอดมองท้องนภาเมฆเคลื่อนตัวเรี่ยรายดาบในมือถามไถ่สวรรค์ผู้ใดคือวีรบุรุษเน่เฮ้ยทำหน้าตึงทำไมเน่คนสุดท้ายจากทั้ง3 คนนั้นน่ากลัวชะมัดเลยต่อจากนี้ข้าควรระวังจะพร่ำไร้สาระไม่ได้ในที่สาธารณะตัวอย่างเช่นผืนฟ้ามิอาจปิดตาของข้าได้แผ่นดินฝังกลบหัวใจของข้าไม่ได้ข้ามุ่งตามหาว่าชีวิตหมายถึงสิ่งใดบรรดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลายจะมาลายสิ้นไม่แยแสสิ่งใดหัวหน้าหน่วยตระเวนยามวิกาลเว่ยกงคารวะเว่ยกงหน่วยตระเวนยามวิกาลหยางเหยียนหน่วยตระเวนยามวิกาลหนานกงเว่ยกงท่านอาจารย์ดื่มสุราไปมากกำลังงีบหลับขอให้ท่านโปรดรอสักครู่ ยามที่ขึ้นตึกมาข้าบังเอิญพบชายหนุ่มที่น่าสนใจผู้หนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่ศิษย์ของสำนักโหราจารย์เขาเป็นเพียงสามัญชนต่ำต้อยผู้หนึ่งนะทว่าก็น่าสนใจทีเดียวหน่วยราชตระเวนยามวิกาลทำหน้าที่สอดแนมจับกุมนักโทษและสอบสวนเป็นต้นและยังมีส่วนร่วมในการรวบรวมข่าวสารทางกรมทหารและปลุกระดมให้เกิดการกบฏขึ้นในฝ่ายศัตรูเป็นต้นไม่ได้สังกัดของ6 กรมและไม่ได้อยู่ในสังกัดทางการทหารเป็นหน่วยข่าวกรองของราชวงศ์พวกเขามีกิตติศัพท์ชาวโฉประหนึ่งเสือร้ายในสายตาของเหล่าขุนนางพวกเขาไม่ต้องการเหตุผลขุนนางทั้งหมดของต้าฟงล้วนเคยได้ยินประโยคที่ว่ากลางวันไม่ทำเรื่องเลวร้ายกลางคืนไม่ต้องกลัวหน่วยราชตระเวนยามวิกาลไม่รู้ว่าสวี่หนิงเยี่ยนมีเจตนายั่วยุเขาหรือเปล่าน่าสนใจเหรอน่าสนใจอย่างไรล่ะผู้มีพรสวรรค์พรสวรรค์การเล่นแร่แปรธาตุหากไม่ใช่เพราะเขาเดินบนเส้นทางบำเพ็ญตระที่ผิดแล้วเทิดทูนสำนักโหราจารย์คงจะมีชื่อของเขาอยู่บนหน้าของประวัติศาสตร์เป็นแน่มีพรสวรรค์ลานชั้นในสกุลสวีโฮหยินเมื่อวานข้าไปหาต้าหลังพบว่าเขาไม่มีเสื้อกันหนาวยังคงสวมเสื้อของฤดูใบไม้ร่วงอยู่เลยเจ้าค่ะเจ้าอยากพูดอะไรทำให้ต้าหลังสักตัวเถอะค่ะเหลวไหลเจ้าเด็กเหลือขอนั่นสบโอกาสก็ยั่วโมโหข้าใจข้าทำเสื้อให้เขาไม่มีทางเสียหรอกมากินข้าวที่บ้านทุกวันแต่ก็ไม่รู้จักชดเชยค่าใช้จ่ายในครอบครัวเลยสักนิดเงินเดือนของต้าหลังก็ให้ที่บ้านแล้วไม่ใช่เหรอปริมาณอาหารในแต่ละวันของเขาก็เพียงแค่สำหรับเขาคนเดียวหลานชายผู้โชคร้ายเดิมคิดว่าเขาช่วยชีวิตคนในครอบครัวเลยคิดว่าจะปรับปรุงความสัมพันธ์กับเขาเสียหน่อยแต่ว่าเจ้าเด็กเหลือขอนั่นสบโอกาสก็พูดจาทิ่มแทงข้าหมาบ้าเดินทางพันลี้เพื่อกินเนื้อสุนัขเดินทางพันลี้เพื่อกินอุจจาระท่านอาจารย์เคยกล่าวเอาไว้ไม่มีผิดแม้แต่น้อยเฮ้ยโฮหยินเกิดเรื่องแล้วขอรับเน่หลิงอินไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวลไป
นางแค่นอนหลับไปเท่านั้น เจ้าอุ้มนางกลับไปนอนที่ห้องของนางเถิด เกิดอะไรขึ้นออกไปแค่ครู่เดียวเหตุใดจึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ล่ะแล้วหนิงเยี่ยนล่ะเขา ไม่เป็นอะไร เขาออกมาจากกรมอาญาแล้ว เรื่องนี้นับว่าได้รับการแก้ไขชั่วคราว เจ้าดูเถิด หากคราวนี้ไม่ใช่เพราะหนิงเยี่ยน หลิงเวีย และหลิงอิน ก็คงตกอยู่ในอันตรายแล้ว เขาดื้อรั้นไปบ้าง แต่ก็ดีกับทุกคนในครอบครัว หากเป็นคนทั่วไปจะยอมพลีชีพเพื่อลูกสาวของเราเหรอ เจ้ามองเขาอย่างไม่ถูกชะตา คิดว่าเขาใช้เงินในการฝึกฝนวิทยายุทธไปมากมาย คิดว่าเลี้ยงดูเขาจนโต ต่อว่าเขาไปไม่กี่ประโยคก็คงไม่เป็นอะไร คิดว่าเขาพูดไม่น่าฟัง ชอบตั้งตัวเป็นศัตรูกับเจ้า เจ้าเคยคิดมุมมองของเขาหรือไม่ อาศัยอยู่กับผู้อื่นมาเป็นเวลา20 ปี มันมีความสุขจริงๆเหรอหลิงเยี่ยถูกคนรังแก เขาเข้าไปปะทะโดยไม่คำนึงถึงชีวิตของตัวเอง ช่วยชีวิตนี้ข้าจะตอบแทนพี่ใหญ่ให้ได้ ถ้าหนิงเยี่ยนไม่กลับมา เจ้าจะไม่เสียใจภายหลังจริงๆเหรอ ข้าแม้ว่าท่านแม่มักจะเรียกพี่ใหญ่ว่าตัวล้างผลาญหรือตัวซวยก็ตาม แต่แท้จริงแล้วนางก็ใส่ใจพี่ใหญ่เสมอมา เลี้ยงดูมาเกือบ20 ปี ย่อมต้องเกิดความผูกพัน หากเปลี่ยนเป็นลูกชายของข้า ไม่แน่ว่าครั้งเนี้ยแม้แต่ตัวเขาเองก็อาจจะถูกจับตัวไปรังแกก็ได้ ต้องใช่แน่ ท่านพ่อหมายความว่าอย่างไรเนี่ย น้องไก่นั่งไก่ให้ข้าเองแล้ววี่ลดเสื้อผ้ากันหนาวของนายท่านกับหลังคนลงละตัว เมื่อต้าหลังกลับมา ค่อยไปวัดขนาดตัวเขาเด้โหเหยินเปลี่ยนใจเหรอในสายตาของเจ้าข้าดูเป็นอาสะใภ้ที่ใจร้ายอย่างนั้นเหรอใช่แล้ว ใช่แล้ว กลับมาเขียนบันทึกอีกครั้งดีกว่า วันที่ 16 เดือน 11 เป็นวันที่ควรค่าแก่การจดจำ ชีวิตช่างลำบากยากเข็ญ ข้าตัดสินใจสละชีวิตที่เรียบง่ายไม่มีสีสันของคนมีเงิน ข้าต้องการอำนาจ ข้าต้องการกำลังทหาร สำหรับเรื่องนี้ข้ามีแนวคิด3ประการ ประการที่ 1 เปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติ หันมาปฏิบัติตามแนวทางของลัทธิของจื้อลัทธิเต๋า บทกวีนี่มันช่างยอดเยี่ยม สมกับเป็นสิทธิ์ของข้าจริงๆ โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน เพียงประจบเอาใจปราดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง เชื่อว่าพวกเขาต้องสนับสนุนข้าอย่างเต็มที่แน่ มันดีกว่าที่ข้าจะมาตรากตรำลำบากอยู่บนเส้นทางการทหาร คนอื่นข้ามภพล้วนใช้บทกวีเพื่ออำพรางความสามารถของตัวเอง ส่วนข้ากลับใช้บทกวีเพื่อมาทำข้อตกลง แนวคิดนี้มันมีข้อเสีย มันทำให้ข้านึกถึงความกลัว ตอนเรียนหนังสือสมัยอยู่ชั้นม.ปลายปีที่ 3 หากข้าตั้งใจเรียนข้าจะเก่งกว่านี้ นอกจากนี้ข้ากำลังจะอายุ20 ปีในไม่ช้า สายไปหน่อยที่จะเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติ ประการที่ 2 เฮ้ยล่อลวงแม่นางไฉเว่ยแห่งสำนักโหราจารย์ หากมีท่านโหราจารย์คอยหนุนหลังแล้วก็ แม้ไม่ต้องพยายามข้าก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น แนวคิดนี้มีข้อเสียอยู่ข้าอาจต้องบอกลาการใช้ชีวิตหลายเมีย บอกลาชีวิตสบายๆในการดูละครฟังเพลง เสียสละค่อนข้างมากเลยชีวิตช่างลำบากยากเข็ญประการที่ 3 นำสิ่งของชิ้นหนึ่งที่ได้จากสำนักโหราจารย์ เพื่อแลกกับการเปิดประตูสวรรค์แนวคิดนี้มีข้อเสีย การฝึกลมปราณของข้ายังสู้รองเจ้ากรมการคลังไม่ได้ ชีวิตช่างลำบากยากเข็ญยิ่งไปกว่านั้นหากไม่มีคนหนุนหลังก็ยากที่จะก้าวหน้าในเส้นทางการทหารได้รองติดอยู่ที่จุดสูงสุดของการฝึกลมปราณมาเกือบ10 ปีนี่นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดตอนนี้ยึดสำนักโหราจารย์และสำนักวินลู่ไว้ให้มั่นก่อนแล้วค่อยวางแผนต่อไปข้ามีลางสังหรณ์ว่าความวุ่นวายของคดีเงินภาษีจะไม่ยุติเพียงเท่านี้เจ้ากำลังทำเรื่องไร้สาระอะไรอยู่เนี่ย
ข้ากำลังฝึกฝนวิทยายุทธอยู่พี่ใหญ่ท่านกำลังท้าทายข้าหรือ ฝึกวิทยายุทธเหรอเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าสิ่งที่นางประสบพบเจอในตอนเช้าทำให้เกิดความกลัวในใจเลยทำให้เด็ก5 ขวบอย่างนางอยากจะฝึกวิทยายุทธขึ้นมาใช่แล้วข้ากำลังท้าทายเจ้าไง ท่านพ่อบอกเอาไว้คนต้องมีความพยายามทหารก็เช่นกันนี่เรียกว่าศักดิ์ศรีเหรอข้าจะต่อสู้กับท่านเฮ้ย น่ารำคาญชิบเป๋งเลย หากเจ้ายอมแพ้ข้าจะให้น้องไก่กับเจ้านะข้ายามแพ้ ศักดิ์ศรีของเจ้าอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย พี่ใหญ่ศักดิ์ศรีคืออะไร มีแววอนาคตไกลเลยนะเนี่ยเรื่องบ่ายวันนี้พวกท่านคิดอย่างไรเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอเจ้าจะบอกว่าคุณชายโจอาจจะกลับมาแก้แค้นเหรอไม่หากเป็นเรื่องปกติก็ว่าไปอย่างวันนี้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จากสำนักวินลู่และคนชุดขาวจากสำนักหัวราจารย์ออกหน้าข้าคิดว่าคนแซ่โจคงไม่กล้าก่อเรื่องอีกแน่ข้าเพิ่งได้ข่าวจากสำนักหัวราจารย์มาวันนี้ว่ามือมีดที่อยู่เบื้องหลังคดีเงินภาษีคือรองเจ้ากรมโจเนาะถ้าเป็นเช่นนั้นเรื่องในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วโจลี่จงใจแก้แค้นใช่แล้วสมกับเป็นปัญญาชนที่สามารถสอบผ่านระดับมณฑลสมองดีมากหากข้าอยู่กับอารองเพียงลำพังข้าจะไปฆ่าพวกสารเลวนั่นเองหลังเจ้าคิดเช่นไรเขาทดสอบข้าเหรอแน่นอนว่าลงมือก่อนย่อมได้เปรียบลงมือทีหลังย่อมประสบหายนะไม่เลวเลยไม่คิดเลยว่าสวีสินเหนียนจะพูดจาได้เด็ดขาดเช่นนี้เก็บความคิดโง่ๆนั่นไปเลยไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งเจ้าวี่เหรินเล็กๆของเจ้าต่อให้จองหวนก็มิอาจไปผิดใจกับรองเจ้ากรมการคลังได้นี่ข้าเป็นลูกของท่านจริงๆหรือเปล่าเนี่ยข้าคิดว่าความคิดของหลังถูกต้องคนที่พวกเราต้องสู้ไม่ใช่เจ้ากรมโจลี่แต่เป็นรองเจ้ากรมโจเซียนผิงโจลี่อาจจะไม่กลับมาแก้แค้นแล้วแต่โจเซียนผิงล่ะพวกเราไม่เพียงทำให้เขาเสียการแต่ยังทำร้ายลูกชายของเขาอีกความแค้นเนี่ยต่อให้เป็นคนธรรมดาก็ยากที่จะอดกลั้นได้ในสายตาของโจเซียนผิงกุนซวี่ของพวกเราก็ไม่ต่างจากมดตัวหนึ่งไม่พวกเราเอาชนะโจเซียนผิงไม่ได้หรอกเหนียงเยี่ยนเจ้ารู้จักคนของสำนักโหราจารย์ชื่อจิ้วเองก็อยู่ในสำนักหวินลู่อาศัยความสัมพันธ์นี้ตราบใดที่พวกเราไม่นอกลู่นอกทางก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับพวกเราท่านอารองอาจไม่รู้ว่าสำนักโหราจารย์ไม่แทรกแซงงานของราชการตอนที่เกิดคดีภาษีข้าก็ยังเป็นศิษย์ของสำนักหวินลู่ไม่ใช่เหรอวันนี้ที่พี่ใหญ่กลับมาได้เพราะโจลี่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้เลขกลที่ต่ำช้าแต่หากเป็นรองเจ้ากรมโจก่อคดีเงินภาษีขึ้นมาอีกครั้งและทำให้สกุลสวี่ถูกตัดหัวทั้งตระกูลอย่างสมเหตุสมผลสำนักโหราจารย์และสำนักหวินลู่จะช่วยพวกเราออกมาจากคุกได้เหรอพวกเขาจะยอมต่อต้านกฎหมายท่าฟงเพื่อพวกเราอย่างนั้นเหรอแต่ว่าพวกเราจะจัดการกับรองเจ้ากรมอย่างไรขุนนางระดับ3ชั้นเอกข้าก็ไม่รู้ข้าเป็นเพียงคนที่ข้ามภพธรรมดาคนหนึ่งหลังเจ้าคิดอย่างไรเมื่อครู่ข้ากำลังคิดเรื่องหนึ่งอยู่เงินภาษีถูกปล้นองค์จักรพรรดิพิโรธอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่าท่านเห็นคุณค่าของเงินมากตามหลักต้องลงโทษนักโทษอย่างรุนแรงเจ้าหัวขโมย2 คนฆ่าตัวตายเพราะกลัวความผิดไม่ใช่เหรอหุบปากเลย ข้ามีความคิดอยู่2 ประการ 1. มีคนสนับสนุนรองเจ้ากรมการคลังอยู่เบื้องหลัง 2. องค์จักรพรรดิมีความกังวลเช่นทรงต้องการสมดุลทางการเมืองนี่มันหนังสือกล่าวโทษถึงเจ้าฝ่ายตรวจสอบโจเซียนผิงพี่ใหญ่เคยกล่าวเอาไว้ว่ากรมการคลังกล่าวโทษรองเจ้ากรมโจว่ายักยอกเงินตราและเสบียงแต่ทำไมถึงไม่กล่าวโทษรองเจ้ากรมอีกคนล่ะและท่านเจ้ากรมล่ะท่านเจ้ากรมรองเจ้ากรมอีกคนหรือว่าศัตรูทางการเมืองของรองเจ้ากรมโจกำลังจัดการเขาอยู่อย่างนั้นเหรออาจารย์เคยกล่าวเอาไว้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งสำคัญของอุบายของจักรพรรดินั้นก็คือความสมดุลจักรพรรดิไม่ได้แตะต้องรองเจ้ากรมโจแสดงให้เห็นว่าอาจมีความขัดแย้งระหว่างฝ่าย
อุบายของจักรพรรดิปกติอาจใช้ได้ผลแต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีการตรวจสอบข้าราชสำนักเพียงเราจับจุดอ่อนของรองเจ้ากรมโจได้ก็มีโอกาสที่จะจัดการกับเขาการตรวจสอบราชสำนักเป็นระบบที่บรรพชนของระดับจักรพรรดิบัญญัติขึ้นองค์จักรพรรดิเองก็ไม่อาจทำตามอำเภอใจได้สิ่งที่สำคัญของกลยุทธ์ปราบมังกรก็คือคำว่าระบบพิธีการศัตรูทางการเมืองของรองเจ้ากรมโจต้องไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่กลยุทธ์ปราบมังกรนี่เขายังเป็นญาติผู้พี่ที่เป็นมือปราบคนนั้นอยู่ใช่หรือไม่อย่าคิดกันไปเองสิข้าแค่ดูละครย้อนยุคมากเกินไปก็เท่านั้นเช่นนั้นพี่ใหญ่คิดเห็นอย่างไรเจ้าคงไม่คิดที่จะยอมแพ้สินะหากเป็นนางเอกนิสัยหญิงยโสเช่นเนี้ยไม่มีทางเป็นที่ชื่นชมแน่ข้าชอบผู้หญิง36ดีที่ขี้งอนทำตัวน่ารักมากกว่า เหตุที่ก่อคดีเงินภาษีคงไม่ใช่การยักยอกเงินอย่างแน่นอนเพราะยักยอกเงินสามารถทำได้ตลอดจะไปเสี่ยงในตอนที่จะมีการตรวจสอบข้าราชสำนักทำไมเว้นเสียแต่เขาต้องการเงินส่วนนี้อย่างเร่งด่วนเพื่อไปเติมส่วนที่เขาขาดทุนและสาเหตุที่ต้องเติมส่วนที่ขาดทุนก็เพื่อรับมือกับการตรวจสอบข้าราชสำนักดังนั้นพวกเราต้องค้นหาสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมรองเจ้ากรมโจถึงยักยอกเงินภาษีพวกเราต้องคลี่คลายคดีเพื่อให้รองเจ้ากรมโจเปิดเผยตัวตนทำให้เขาได้รับโทษและถูกประหารชีวิตให้ได้ถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ถูกต้องพูดต่อสิข้าเข้าใจแล้วดังนั้นพวกเราต้องเปิดโปงเรื่องนี้เพื่อให้คนแท้จอเปิดเผยตัวตนข้าสวีผิงจือก็ไม่ได้โง่เขลาไม่ได้ท่านพ่อคิดว่าด้วยฐานะหัวหน้ากองร้อยกองดาบอย่างท่านจะตรวจสอบรองเจ้ากรมการคลังได้อย่างนั้นเหรอท่านสามารถแต่ต้องเอกสารของกรมการคลังได้อย่างนั้นเหรอฮะพ่อไม่ได้หรอกขอบคุณอารองที่บ่งบามนะพี่ใหญ่คิดว่าควรทำอย่างไรให้พวกมันเข็นฆ่ากันเองกำลังหลักที่จัดการรองเจ้ากรมโจไม่ใช่พวกเราสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อูฐหลังหักส่วนจะทำอย่างไรข้าก็ยังคิดไม่ออกเลยญาติผู้พี่คนนี้ไม่เลวเลยทีเดียวถอยก่อน19พวกเราไม่สามารถรับมือกับรองเจ้ากรมโจได้เป็นถึงขุนนางระดับ3ย่อมต้องมีเล่ห์เหลี่ยมพวกเราไม่สามารถรับมือได้ในตอนนี้แต่ว่าคนเราย่อมมีจุดอ่อนโจลี่ใช่แล้วเมื่อเทียบกับรองเจ้ากรมโจลี่รับมือง่ายกว่าหากการกล่าวโทษไม่เพียงพอเช่นนั้นพวกเราก็สร้างโทษขึ้นมาเองยื่นมีดให้กับศัตรูทางการเมืองของโจเซี่ยนผิงให้พวกเขาช่วยเราฆ่าโจเซี่ยนผิงคุณชายมีดพร้อมแล้วลงมือเลยเถิดการตรวจสอบข้าราชสำนักกำลังจะมาถึงแล้วถ้าบุตรรองเจ้ากรมโจก่อกรรมทำชั่วในฐานะบิดาอย่างโจเซี่ยนผิงก็ยากที่จะปฏิเสธความผิดได้อ้าวท่านพ่อทำไมท่านถึงลงไปอยู่ในหลุมล่ะครับท่านปีนขึ้นมาได้หรือไม่ไอ้เจ้าโง่องค์จักรพรรดิปกป้องเขาครั้งแรกแต่ไม่แน่ว่าจะทรงปกป้องเขาครั้งที่2ลูกชายข้าเจ้ามีคุณสมบัติเป็นอัครเสนาบดีเลยนะเนี่ยแน่นอนข้าที่เป็นหลานชายไม่มีคุณสมบัติของอัครเสนาบดีอย่างนั้นเหรอหลาเหงยว่ากันว่าบัณฑิตนั้นได้แต่พูดตามหลักการตัวเจ้าเองก็ดีไม่พ้นรูปแบบนี้เช่นกันกูซดน้ำชาเช่นนั้นพี่ใหญ่โปรดสั่งสอนด้วยข้าอยากได้แนวคิดนะหากพวกเราไม่ใช้แผนของโจลี่ทว่าให้สังเกตโจลี่เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสรุปทุกอย่างเข้าด้วยกันจากนั้นก็วางแผนอย่างรอบคอบแล้วค่อยพิจารณากระบวนการอย่างถี่ถ้วนถึงความน่าจะเป็นของแผนการชื่อจิวเจ้าได้เป็นข้าราชการกิตติมศักดิ์ซึ่งสามารถศึกษาการเป็นข้าราชการได้เช่นนั้นเจ้าจงไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาไม่ว่าโจลี่จะทำอะไรจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดอารองจวนสกุลโจอยู่เมืองชั้นในปกติจะมีกองดาบรับผิดชอบลาดตระเวนยามราตรีทั้งเมืองชั้นในและชั้นนอกท่านมีหน้าที่เฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของจวนสกุลโจและอย่าไปคนเดียวจงหาคู่หูที่ไว้ใจได้ไปช่วยสังเกตการด้วยนะใน1 วันโจลี่ไปที่ไหนทำอะไรติดต่อกับใครคือทั้งหมดที่ข้าอยากรู้นิ่งเย็นยังคงเป็นเด็กที่มีไหวพริบและไว้ใจได้สินะแล้วเจ้าล่ะข้าต้องหาทางออกให้สกุลสวีชื่อจิ๋วเราค่อยหารือรายละเอียดกันวันหลังทว่าข้าขออะไรเจ้าสักอย่าง
พี่ใหญ่ท่านหลับแล้วเหรอยังไม่หลับเลยคืนนี้ข้ามาขอค้างที่ห้องของเซนเหนียนพี่ใหญ่หลับแล้วหรือยังยังไม่หลับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ท่านแทงข้าอยู่นะเก็บข้อศอกของท่านหน่อยข้อศอกนานแค่ไหนแล้วนะที่พวกเราไม่ได้นอนด้วยกันเนี่ยหลับแล้วเหรอหลังจากที่พวกเราอายุได้10 ปีตั้งแต่ที่ท่านใช้100 ตำลึงในการฝึกฝนวิทยายุทธและเกิดความขัดแย้งระหว่างท่านกับท่านแม่พวกเราก็เหมือนกับคนแปลกหน้ากันข้าคิดว่าเขาจะพูดประโยคที่เย่อหยิ่งออกมาซะอีกนะเนี่ยข้าไม่เคยนอนกับท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยพวกเราก็นอนด้วยกันหากเป็นหลิงเหย่คงไม่มีทางเป็นไปได้อันที่จริงข้าก็ไม่ได้โทษท่านป้าหรอกเพราะนายกองดาบหาเงินไม่ได้มากนักรองทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินเดือนเพิ่มจนได้ถึงปีละ200 ตำลึงเงินเดือนกว่าครึ่งนำมาดูแลข้าอีกครึ่งก็ใช้จ่ายของพวกเจ้าซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้ท่านป้าเกิดความคับข้องใจหากวิกฤตที่ไม่จบสิ้นบ้านสกุลสวีอาจถึงกาลอวสานหากไม่อาจล้มรองเจ้ากรมโจได้ภายหลังจากการตรวจสอบข้าราชสำนักนั่นอาจจะเป็นเวลาแห่งความพังพินาศของสกุลสวีถ้าจะจัดการเส้นทางด้านหลังให้เองจะไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นหลังจากการตรวจสอบข้าราชสำนักครอบครัวของเราจะออกจากเมืองหลวงกันข้ากับท่านอารองมีทักษะที่ยอดเยี่ยมพวกเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องทำมาหากินหรอกทว่าเจ้าตลอด10 ปีนี้เจ้าศึกษาเล่าเรียนอย่างหนักจึงทำให้สอบเป็นจวี่เหลินได้ชื่อเสียงลาภยศได้หมดสิ้นไปแล้วข้าคือปัญญาชนอ่านหนังสือของปราชญ์และเรียนรู้วิถีของปราชญ์ข้าไม่สนใจเรื่องหยุมหยิมอย่างชื่อเสียงหรอกหลังหากฟ้าไม่สร้างข้าสวีซินเหนียนราชวงศ์ต้าฝงคงราวกับค่ำคืนอันยาวนานนี่เฉอจิ้วแบ่งผ้าห่มให้ข้าบ้างสินี่เฉอจิ้วนี่เป็นวันเพ็ญเดือน12ของฤดูหนาวเลยนะแม่พี่ใหญ่ของเจ้าจะอยู่ในระดับหลอมจิตแต่ร่างกายก็ไม่อาจทนความหนาวเหน็บได้นะเฮ้ยแหมว่าไงไม่ได้ใส่เสื้อซับในน้องหญิงของข้าโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงดูนางมาแต่ข้าก็เฝ้าดูการเติบโตของนางดูจากการแต่งตัวได้อย่างงดงามเช่นเนี้ยข้าก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำใดออกมาแล้วล่ะในอดีตพี่ใหญ่ไม่เคยมาที่แห่งนี้ส่วนห้องของท่านพ่อกับท่านแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วทำไมพี่ใหญ่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคุณหนูถึงเวลาที่ท่านต้องเปลี่ยนนิสัยได้แล้วแต่งหน้าทำผมให้ดีก่อนแล้วค่อยเปิดหน้าต่างออกดูสิตาหลางเห็นเข้าให้แล้วนะโชคดีที่ยังเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันหากให้ผู้อื่นเห็นจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรยังจะพูดอีกพี่ใหญ่เห็นหมดแล้วพี่ใหญ่เอาล้างเองได้แล้วเหรอท่านพ่อบอกว่าผู้ชายต้องพัฒนาตนเองเพื่อฝึกฝนวิทยายุทธเนี่ยเจ้ารู้หรือเปล่านะว่าเจ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะข้ารู้ไม่จะไม่รู้เจ้ารู้หรือไม่ว่าระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเหรอนี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิชาสรีรวิทยาหากพูดให้ฟังคงไร้ที่สิ้นสุดเสี่ยวโต้อาจจะไม่เข้าใจพูดง่ายๆก็คือเด็กผู้ชายจะเป็นคนซุกซนเด็กผู้หญิงจะชอบร้องไห้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านแม่ถึงบอกว่าข้าเป็นตัวก่อปัญหานะข้าเป็นตัวก่อปัญหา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 นี่ข้าคิดว่าจะไม่ไปทานอาหารเช้าที่บ้านแล้วล่ะเก็บเงินนายท่านสุภาพเกินไปแล้วโชคดีของข้าที่ท่านมาทานอาหารเช้าถึงถิ่นนี่ไม่รับเงินจริงๆเหรอข้ากินไปมากเลยนะมือปราบคนนี้กินอาหารปริมาณสำหรับ 4-5 คนเลยเหรอเนี่ยไม่กล้า
ข้าจะกล้าเก็บเงินท่านได้อย่างไร แม้แต่จะเอ่ยขอข้าก็ไม่กล้าจริง ข้าขอนั่งย่อยอาหารสักครู่ เจ้าไปเถอะอย่ารบกวนข้า ๆข้าขอรับโอ้ยวันนี้ข้ายังไม่ได้เงินเลย ระบบระยำของต้าฟงสะสมมาเป็นเวลานาน หากผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้รับการปรับปรุง ชีวิตของประชาชนก็จะไม่มีวันดีขึ้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสามัญชนมากที่สุดก็คือ บุคคลที่มีฐานะและยศถาบรรดาศักดิ์ ในที่สุดก็จากไปสวยจริงๆเลยนะเขาไปแล้วแล้วเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยที่ข้าพบกับเจ้าหน้าที่ที่จ่ายเงินค่าอาหารให้เยอะเกินไปแล้ว หลัง ถอดชุดของเจ้าออกมาซะ พวกเรามาแลกใส่ชุดกันเถอะ ของเจ้าดูดีกว่า ลาพักแล้วกลับมา เสื้อผ้าดูเก่า ของท่านพี่ดูดีแล้ว ฝันกลางวันอยู่เหรอ จุดหมายปลายทางของพวกเราคือภูเขาชิงหยุน ซึ่งอยู่ห่างจากเขตชานเมืองของเมืองหลวงถึง 60 ลี้ สำนักศึกษาที่ตั้งอยู่บนภูเขาลูกเนี่ยคือสำนักหวินหลู่ที่โด่งดังไปทั่วโลก ถือจิ้ว พี่สงสัยมาตลอด เจ้าว่านักปราชญ์คือระดับหนึ่งหรือไม่ เจ้าคิดว่าข้ารู้อย่างนั้นเหรอ หากเจ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ ทำไมต้องทำท่าทางภูมิใจเช่นนั้นล่ะ นักปราชญ์มีชีวิตอยู่มานานแค่ไหนเจ้ารู้หรือไม่ 82 ปี 82 ปีเหรอ นักปราชญ์ผู้สูงศักดิ์ผู้บุกเบิกลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋าแม้เขาจะไม่ได้เป็นระดับหนึ่งแต่ก็ยังถือว่าไม่เลวแต่เขามีชีวิตอยู่แค่ 82 ปีเองเหรอสำหรับคนธรรมดานั่นก็ถือว่าอายุยืนแล้วในยุคสมัยเนี่ยแต่ค่าพลังในโลกเนี่ยจอมยุทธไม่น่าจะเป็นคนธรรมดานี่นาแม้แต่นักปราชญ์ก็อายุสั้นอย่างนั้นเหรอสำนักวินลู่ไม่รับคนนอกนั่นคือกฎแม้แต่ข้ายังไม่อาจทำให้ท่านอาจารย์เห็นพ้องได้พี่ใหญ่แน่ใจแล้วเหรอขึ้นอยู่กับว่าเป็นผู้ใดภูเขาชิงหยุนข้าเดินผิดตำแหน่งข้าขอเดินใหม่และข้าไม่สนด้วยเมื่อเล่นแล้วก็อย่าเสียใจนี่คือกฎนักปราชญ์กล่าวเอาไว้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำผิดพลาดและแก้ไขการทำความดีคือสิ่งที่ดีที่สุดใช่ความหมายที่นักปราชญ์ต้องการจะสื่อหรือไม่หรือว่าไม่ใช่โจรเท่าเจ้าอยากคุยกับข้างั้นเหรอฉะนั้นย่อมได้วันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งที่จะรอดชีวิตไปได้ผู้เฒ่าอย่างข้าก็ไม่ยอมก้มหัวให้ใครเหมือนกันเฉินไถมีชื่อทางการว่าโย่ผิงเป็น1 ใน 4ของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งลัทธิขงจื้อในสำนักหวินลู่เขามีพรสวรรค์ด้านการปกครองและยังได้รับความนิยมจากพวกข้าราชการในต้าฟงอีกด้วยเกมของทั้งคู่เต็มไปด้วยช่องโหว่เจ้าสำนักเหรอเจ้าสำนักอยู่กับองค์หญิงใหญ่อีก3 เดือนก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินักเรียนในสำนักไม่ค่อยสนใจการอ่านสักเท่าไหร่เมื่อคืนข้าเดินวนไปรอบๆหอพักมีนักเรียนอยู่ไม่มากนักที่ขยันอ่านหนังสือมีเพียงไฟไม่กี่ดวงที่ส่องอยู่บนกระดานหมากรุกมกมุ่นมันเกินไปแล้วไอ้โจรเท่าไรยังอายหากเจ้าแพ้ความพยายามก็จะสูญเปล่าหากเจ้าชนะก็จะแสดงถึงพลังที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับลี่มูไปซึ่งไม่อยากเล่นกับความอัปยศมันเกี่ยวอะไรกับข้าวะนักเรียนของสำนักหวินลู่มีอาชีพการงานที่ยากลำบากแม้ว่าจะผ่านการทดสอบได้รับตำแหน่งที่จะเวี่ยรินทว่าเขายากที่จะประสบความสำเร็จในราชสำนักพวกเขามักจะถูกส่งไปอยู่แถบชนบทอันห่างไกลหรือไม่ก็ถูกโยนไปยังสถานที่อันเสื่อมโทรมสิ่งนี้ส่งผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อการกระตือรือร้นของนักเรียนในการสอบคัดเลือกเป็นราชการเราไม่ควรปล่อยให้เป็นเช่นนี้จะต้องดึงความกระตือรือร้นของนักเรียนในการสอบคัดเลือกเป็นข้าราชการออกมาแม้จะพยายามหนักแค่ไหนในการสนับสนุนสำนักวินลู่ก็ไม่อาจหยุดยั้งหนทางการเข้าสู่ราชสำนักได้มาเปิดชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กันเถอะเจ้าสำนักส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนในทุกๆปีทว่ากลับไม่มีผลมากนักต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงความยากลำบากในการอ่านหนังสือก่อนช่วงฤดูใบไม้ผลิเขียนบทความไปอย่างไรบ้างอ่านศูนย์เปล่ามีเพียงแค่บทกวีเท่านั้นตั้งแต่สมัยโบราณ
กวีนิพนธ์สามารถตรึงใจผู้คนได้และการทำบทกวีที่ไพเราะนั้นดียิ่งกว่าการเปิดสำนักศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทว่านักปราชญ์คงจื้อของต้าฟงคือกวีนิพนธ์ที่อ่อนกำลังมาอย่างช้านานแล้วหากหยางจือเฉียนไม่เดินไปทางชิงโจวเขาอาจจะถูกผลักดันให้ทำงานนี้ในหมู่พวกเราเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ที่สุดพี่ชายของข้าเหมาะแก่การเป็นข้าราชการในราชสำนักมากกว่าข้าไอ้ตาเท่าเจ้ากำลังหัวเราะเยาะที่ข้าผลักภาระให้พวกอื่นอย่างนั้นเหรองั้นเจ้าก็ทำสิ นายท่านสิทธิ์ของท่านสวี่ถือจิ้วมาถึงแล้ว สวีเจอจิวเขามาทำอะไรเขาคัดลอกคำพูดของเจ้านักปราชญ์ครบ300จบแล้วอย่างนั้นเหรอให้เขาเข้ามา ขอรับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้าเพิ่งจะรับสิทธิ์เข้ามาใหม่เป็นลูกพี่ลูกน้องของสวีเชอจิ้วเขาเป็นผู้เขียนบทกวีที่ทำให้โลกตะลึงเช่นนั้นก็เป็นสิทธิ์ของข้าด้วยละบทกวีทางข้างหน้าไม่กังวลได้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านสินนะหากเจ้าถูกชื่อเสียงลาบยศความริษยาตบตาเสียแล้วล่ะชื่อของหยางจื้อเฉียนจะถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังเป็นเพราะบทกวีนั่นช่างน่าอิจฉาเสียจริงบทกวีดีๆหาได้ยากนักปราชญ์ที่มีบทกวีดีๆก็มีเพียงไม่กี่บทเท่านั้นในช่วงชีวิตการจะบันทึกชื่อลงไปในประวัติศาสตร์นั่นจึงหาได้ยากยิ่งทางข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกข้ามีความสุขที่ได้ยินมันและหวังว่าจะมีบทกวีอีกสักบทไม่สิ2 บทเพื่อให้พวกเจ้าได้มีชื่อเสียงตลอดไปนั่นเหรอหากใส่ใจชื่อเสียงลาบยศมากเกินไปเมื่อเวลาผ่านไปความชอบธรรมของพวกเจ้าจะไปอยู่ที่ไหนกันประโยคอันไพเราะจากบทกวีที่สืบทอดกันมาหลายยุคสมัยไม่ว่าใครก็ทำได้ยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่ใช่ปัญญาชนอีกด้วยมันออกจะเพ้อฝันไปหน่อยการที่จะคาดหวังให้ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาถ่ายทอดบทกวีดีๆออกมาเพื่อให้พวกเราได้มีชื่อเสียงที่ดีเอาไว้ในประวัติศาสตร์สิ่งที่โยผิงพูดนั้นล้วนเป็นความจริงนักปราชญ์ทั้ง3ผู้เป็นอมตะต่อให้มีชื่อเสียงก็ต้องเดินไปอย่างซื่อสัตย์และเที่ยงตรงไม่ใช่ทางลัดอย่างที่พวกข้าทั้งสองได้ทำพลาดไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำพลาดและแก้ไข ขอรับว่าท่านอาจารย์ขอรับว่าท่านอาจารย์ นั่งก่อนสินิงเยียนเจ้ามาที่สำนักเพราะมีบทกวีอันไพเราะมาให้อาจารย์ได้ชื่นชมใช่หรือไม่ สิทธิ์มาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะขอร้องพวกเราตัดสินใจจะส่งเหล่าญาติผู้หญิงของครอบครัวไปที่สำนักหวินหลู่ก่อนเริ่มดำเนินการถึงแม้ว่าจะถูกรองเจ้ากรมการคลังตอบโต้ถึงอย่างไรสำนักหวินลู่ก็จะเป็นแหล่งพักพิงให้แก่ญาติผู้หญิงของจวนสกุลวี่ไปเดี๋ยวนี้แน่นอนข้าปกปิดเรื่องการแก้แค้นต่อรองเจ้ากรมการคลังเรื่องนี้ข้าบอกถึงเรื่องผู้บ่งบอกที่อยู่เบื้องหลังคดีเงินภาษีอาจเป็นรองเจ้ากรมโจหากอีกฝ่ายผ่านปัญหาในการตรวจข้าราชสำนักมาได้เขาก็จะต้องมาแก้แค้นสกุลวี่แน่ทางสำนักห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาพักพิงนี่เป็นกฎปัญญาชนยึดถือกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัดองค์หญิงใหญ่ก็มาพักพิงที่สำนักเป็นครั้งคราวองค์หญิงใหญ่เป็นผู้ใดสำนักห้ามไม่ให้คนภายนอกเข้ามาพักพิงนอกเสียจากราชวงศ์เฮ้ยชื่อจิ้วคำพูดของเจ้าแทงใจดำเกินไปแล้วพี่จินเหยียนสิทธิ์ของท่านผู้เนี้ยข้าหวังว่าเขาจะก้าวสู่อนาคตอันรุ่งเรืองในชีวิตนะน่าภาวะยิ่งนักเจ้าคือสวีนิงเยียนยังงั้นล่ะเป็นนักเรียนขอรับข้าได้ยินว่าเจ้ามีพรสวรรค์ด้านกวีนิพนธ์ถ้าเช่นนั้นหากเจ้าแต่งบทกวีที่ทำให้พวกข้าทั้ง3คนประทับใจได้แล้วก็ข้าจะรับผิดชอบเรื่องที่สมาชิกผู้หญิงของสกุลสวีเข้ามาพักอยู่ในสำนักได้ชั่วคราวให้เองและจะดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่งบทกวีอย่างนั้นเหรอพวกท่านกำลังบังคับให้ข้าแต่งบทกวีให้ฟรีๆอย่างนั้นเหรอการแต่งบทกวีเป็นเรื่องธรรมชาติและยังเป็นปรากฏการณ์ที่ตายตัวการส่งเสริมการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะที่จะแต่งบทกวีออกมาให้เป็นธรรมชาติเนี่ยมิฉะนั้นบทกวีที่ข้าแต่งคงกลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนส่งเสริมการเรียนรู้คงต้องแต่งบทกวีที่ทำให้เกิดค่านิยมขึ้นมาการอ่านสามารถปลูกฝังคุณธรรมและบุคลิกอันสูงส่งจากนั้นจึงได้รับความมั่งคั่งและสรรเสริญไม่ได้หากจำไม่ผิดกวีบทนี้น่าจะแต่งโดยจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซ่งผสมผสานกับความรุ่งโรจน์ชื่อเสียงและอำนาจนักเรียนจากสำนักบินลู่มักมีหนทางที่ยากลำบากเฉอจิ้วเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ห่างไกลอันรกร้างหนใด
หากข้าคัดลอกบทกวีนี้แล้วก็สำนักวินลู่คงไม่ประทับใจและอาจจะต่อต้านข้าก็เป็นได้พี่ใหญ่ข้าเข้าใจแล้วสิทธิ์ยังเก่งไม่พอถือจิ้วเจ้ามาบทหมึกแทนข้าเอานี่เจ้าจับผู้กันให้ข้าทีข้ารู้สึกระอายใจยิ่งนักเพราะทักษะการเขียนด้วยผู้กันของข้าแย่มากข้าไม่อยากจะจับมันอีกเยาวชนที่มีอุดมการณ์ต้องขยันเรียนหนังสือตื่นตอนฟ้าสางนอนตอนเที่ยงคืนผมดำไม่รีบขยันหมั่นเพียรผมขาวเสียดายอยากเรียนก็สายไปผมดำไม่รีบขยันหมั่นเพียรผมขาวเสียดายอยากเรียนก็สายไปบทกวีที่ดีบทกวีดีหนิงเยี่ยนมีพรสวรรค์ด้านบทกวีที่หาผู้ใดเปรียบได้ยากจริงๆสมกับเป็นสิทธิ์ของข้าสำนวนง่ายๆแต่ลึกซึ้งยิ่งนักเยาวชนที่มีอุดมการณ์ต้องขยันเรียนหนังสือตื่นนอนฟ้าสางนอนตอนเที่ยงคืนพี่เจนเหยียนยังจำวันที่พวกเราร่ำเรียนในสำนักตอนหนุ่มๆได้หรือไม่ในตอนที่ข้าเป็นเด็กครอบครัวของข้ายากจนทุกวันได้กินซาลาเปา2 ลูกพอหิวกลางดึกก็เลยจุดตะเกียงอ่านหนังสืออย่างหนักนั่นเป็นเหตุผลที่ท่านขโมยไข่ไก่ข้าทุกวันใช่หรือไม่เรื่องของบัณฑิตจะเรียกว่าขโมยได้อย่างไรแต่เป็นการยืมหลังจากนั้นข้าก็คืนให้เจ้าไม่ใช่เหรอไข่ไก่ตอนยากจนมีค่ามากกว่า1,000 ตำลึงในตอนนี้อีกนะ เฉยจิ๋วหลังจากการสอบรอบฤดูใบไม้ผลิไม่ว่าจะอันดับเท่าไรเจ้าก็มีคุณสมบัติเข้ารับราชการเจ้าคิดเรื่องอนาคตไปบ้างหรือยังแม้ว่าข้าจะไม่ใช่ขุนนางแต่ข้าก็พอมีหน้ามีตาในแวดวงขุนนางในราชสำนักตาฟงจึงวางแผนให้เจ้าได้อยู่ในเมืองหลวงได้ไม่ต้องขอบคุณข้าหากต้องการตอบแทนจริงๆข้ามีความคิดหนึ่งใครบอกว่าตอบแทนท่านหนิงเยียนมาเป็นศิษย์ของข้าเถอะประวัติศาสตร์ไม่ว่าที่ใดก็มีความคล้ายคลึงกันเสมอโจรเท่าไรยังไงท่านผู้อาวุโสหนิงเยียนมีเรื่องอยากจะขอคำชี้แนะเนอะข้าติดอยู่ในขั้นหลอมจิตมานานนับแรมปีเพราะไม่มีทรัพยากรเลยไม่มีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่ระดับหลอมปราณโปรดช่วยข้าเปิดประตูสวรรค์ด้วยเถอะข้าเดินบนเส้นทางของนักปราชญ์จะช่วยเจ้าเปิดประตูสวรรค์ได้อย่างไรพลังปราณหมุนเวียนอย่างไรมีแต่ทหารอย่างพวกเจ้าเท่านั้นที่รู้ไม่คิดเลยว่าความแตกต่างระหว่างระบบจะมีมากกว่าที่ข้าจินตนาการเอาไว้ในเมื่อการเปิดประตูสวรรค์จำเป็นต้องให้ยอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณช่วยแล้วคนแรกจะเปิดประตูสวรรค์ได้อย่างไรเจ้าคิดว่าเส้นทางแห่งวิทยายุทธเริ่มโดยใครบางคนเป็นการก่อตั้งโดยคนจากรุ่นสู่รุ่นบางทีเริ่มแรกระดับหลอมจิตคือระดับจุดสูงสุดโดยมีคนบังเอิญเปิดประตูสวรรค์ได้ดังนั้นระดับหลอมปราณเลยเป็นระดับสูงสุดของวิทยายุทธระดับหลอมจิตหลายปีต่อมาถึงก่อตัวเป็นระบบวิทยายุทธที่สมบูรณ์ขึ้นมาบังเอิญเหรอการให้ยอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณเปิดประตูเป็นวิธีที่ปลอดภัยและสะดวกที่สุดแต่ก็ไม่ใช่มีวิธีเดียวเมื่อทารกเกิดมาจะมีพลังปราณตั้งแต่กำเนิดเมื่ออายุเพิ่มขึ้นประตูสวรรค์จะปิดลงพลังปราณจะถูกเก็บไว้ในภายในร่างกายหากอยากควบคุมพลังปราณอีกครั้งก็ต้องเปิดประตูสวรรค์ที่ปิดอีกครั้งวิธีก็มีหลายวิธีการเปิดประตูสวรรค์ที่ข้าได้ยินมาบ่อยๆก็มีอยู่2 วิธี 1. ฝึกลมหายใจลมหายใจต้องฝึกฝนตั้งแต่เด็กและอาบน้ำยาทุกวันเพื่อชะล้างเส้นลมปราณและเชื่อมประตูสวรรค์ผ่านไปหลายปีต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากวิธีนี้เลยถูกลบออกไป 2. ยืมพลังภายนอกเปิดประตูสวรรค์เป็นวิธีที่โง่เขลาที่มีคนใช้ในตอนแรกเช่นการกลืนยาปีศาจยาปีศาจเป็นการควบแน่นแก่นแท้วิถีของเผ่าพันธุ์ปีศาจภายในบรรจุพลังมหาศาลหลังจากกลืนยาปีศาจลงไปพลังงานอันมหาศาลจะบีบบังคับให้เปิดเส้นลมปราณพิเศษทั้ง8แต่ไม่อาจควบคุมได้ดังนั้นวิธีนี้จะมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมากเป็นเช่นนี้นี่เองแม้จะไม่ได้ของฟรีแต่ก็ยังได้ความรู้ฟรีถือว่าไม่เสียหายขอบพระคุณผู้อาวุโสที่สั่งสอนเส้นผู้นี้ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทพูดจาก็น่าฟังอีกนี่มันบทกวีเยาวชนที่มีอุดมการณ์ต้องขยันเรียนหนังสือตื่นตอนฟ้าสางนอนตอนเที่ยงคืนน่าละอายใจยิ่งนักหลังจากการสอบฤดูใบไม้ร่วงข้าก็ไม่ได้จุดตะเกียงอ่านหนังสือตอนกลางคืนอีกเลยบทกวีนี้ดูเรียบง่ายและธรรมดาแต่กลับแสดงความหมายที่ลึกซึ้งออกมาและดลใจให้ครุ่นคิด
ข้าหมกมุ่นอยู่กับหมากรุกท่องพิภพพลังงานที่ทุ่มเทให้กับหนังสือเลยน้อยลงเมื่ออ่านบทกวีนี้ข้าจึงตระหนักได้ว่าอนาคตต้องเสียใจแน่เลยบทกวีนี้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านใดเป็นผู้แต่งอย่างนั้นเหรอทุกคนต่างบอกว่าบทกวีนั้นไร้ประโยชน์แต่หารู้ไหมว่าบทกวีสามารถสั่นคลอนจิตใจผู้คนได้ดีที่สุดเสวีหนิงเยียนมีพรสวรรค์ด้านบทกวีอย่างหาผู้ใดเปรียบได้จริงๆใช้เวลาเพียง1 ถ้วยชาเท่านั้นระดับนี้ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เลยหากวิเคราะห์ประวัติศาสตร์แล้วก็ชื่อของเขาต้องอยู่ในอันดับต้นๆแน่ๆจังน่าเสียดายเขาบรรลุนิติภาวะแล้วคงยากที่จะเปลี่ยนมาฝึกเส้นทางสายปราชญ์พรสวรรค์เช่นนี้ไม่คิดว่าจะเรียนวิทยายุทธสิ้นเปลืองทรัพยากรจริงๆพ่อของพวกเขากำหนดเอาไว้ว่าชื่อจินเรียนหนังสือหนิงเยี่ยนฝึกวิทยายุทธข้านี่ฉลาดจริงๆสวีผิงจือจะตัวบัดซบช่างน่ารังเกียจจริงๆเขาละทิ้งผู้มีปัญญาชนไปอย่างเปล่าประโยชน์ชิวใครนินทากวะเนี่ยบทกวีคราวก่อนใต้ล่านี้ไม่มีใครไม่รู้จักตอนนี้ก็ยังมีบทกวีส่งเสริมการเรียนรู้อีกหรือว่าเส้นทางบทกวีของกลุ่มนักปราชญ์ต้าฟงของข้าจะเรืองอำนาจขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยบทกวีส่งเสริมการเรียนรู้บทเนี่ยจะต้องแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางแน่คงนำไปเตือนเหล่าปัญญาชนบ่อยๆเหตุใดจึงได้ลงนามปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านใดเป็นผู้แต่งเหรอบทกวีนี่จะต้องแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางแน่ไม่มีผู้ลงนามเหรอไม่มีผู้ลงนามจริงสิไม่มีผู้ลงนามอะจะต้องเป็นแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางแน่จะต้องแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางแน่พี่ฉุนจริงล่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ยังอยู่ตรงนี้นิดนะตรงนั้นปลายปีเกิงจือต้นปีสินโฉอาจารย์ข้าหมู่ไปส่งเสริมการเรียนรู้ข้าจึงแต่งบทกวีนี้จากความรู้สึกนี่ก็ถูถ่ายได้เช่นกันอย่างนั้นเหรอเนี่ยจนเท่าไรยังไงรีบวางพวกกันมึกลงเดี๋ยวนี้ศาลาด้านหลังของสำนักไม่เจอกันครึ่งปีเส้นผมสีเงินของท่านเจ้าสำนักก็เพิ่มมากขึ้นเลยนะเจ้าคะพวกมันคือไหมแห่งปัญญาเจ้าสำนักวินลู่เจ้าโซวันนี้ข้าขึ้นไปบนภูเขาได้ยินศิษย์ในสำนักอ่านบทกวีบทหนึ่งทางข้างหน้าไม่กังวลไร้คนรู้จักในใต้ล่าไม่มีผู้ใดไม่รู้จักท่านองค์หญิงใหญ่หวยชิงผลงานชิ้นเอกเช่นนี้ได้ฟังและมีความสุขไม่รู้ว่าผลงานใหม่นี้เป็นของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นหรือไม่องค์หญิงใหม่ผู้นี้แตกต่างจากหญิงสาวทั่วไปนางเรียนหมากรุกกับเบยเหยียนเรียนกลยุทธ์และยุทธวิธีทางการทหารกับจางเซินเรียนการปกครองกับเฉินไถนางท่องคัมภีร์ได้อย่างไหลลื่นด้วยบทความและเรียงความก็ไม่แพ้นักเรียนของราชการวิทยาลัยหลวงขยันหมั่นเพียรมีความรู้มากเมื่ออายุได้18 ปีองค์จักรพรรดิได้ให้นางเข้าร่วมงานเรียบเรียงหนังสือของสำนักบัณฑิตฮั่นหลินปีที่แล้วองค์หญิงใหญ่พยายามเรียบเรียงหนังสือประวัติศาสตร์ราชวงศ์ก่อนทำให้เจ้าหน้าที่รวมกลุ่มประท้วงจึงต้องปล่อยผ่านไปสำนักวินลู่เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถพวกเขาแต่งตามอารมณ์ไม่เหมือนผู้ใดไม่สิรมนักปราชญ์ทั่วทั้งต้าฟงล้วนมีแนวคิดที่เฉยเมยล้าสมัยและขาดจิตวิญญาณบทกวีต้องให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณมากที่สุดคำพูดของเจ้าสำนักทำให้ข้าสับสนผู้ที่แต่งบทกวีนี้ไม่ใช่ปัญญาชนแต่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างคนหนึ่งในอำเภอฉางเหลอเจ้าสำนักไม่คิดจะเข้ารับราชการจริงๆหรือและที่ของจื้อมุ่งเน้นผู้คนชีวิตไม่ยืนยาวเจ้าสำนักโปรดอย่าเสียเวลาเลยเดิมทีแล้วตำแหน่งผู้ว่าการมณฑลชิงโจวถูกมอบให้กับเจ้าโซแต่เจ้าโซหลบเลี่ยงไม่เต็มใจเข้ารับตำแหน่งเลยเขียนจดหมายแนะนำคารวาสเจอหยางไปแทนหากการหลบเลี่ยงสามารถเปิดเส้นทางการเรียนให้คนรู้หลังได้เหตุใดข้าจะไม่ทำล่ะน่าเสียดายที่ป่าไผ่นี้รู้แจ้งสัจธรรมมากว่า10 ปีทุ่มเททั้งกายใจแต่ก็ยังไม่อาจก้าวข้ามคูน้ำได้ที่รองปราชญ์เอกเฉิงชื่อวาดไว้ได้เจ้าสำนักมุ่งมั่นเกินไปแล้วเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้เสด็จพ่อเชื้อเชิญให้ท่านเข้ารับตำแหน่งหวังให้สำนักหวินลู่ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอีกครั้งหากท่านนึกถึงนักเรียนของสำนักหวินลู่ท่านก็ไม่ควรปฏิเสธเพราะไม่อาจควบคุมเว่ยเหยียนได้มากขึ้นได้เลยหรือกลยุทธ์ปราบมังกรของขุนนางฝ่ายบูนับวันยิ่งเฉียบคมขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อประชาชนต้าฝงเพื่อคนทั้งโลกเพื่อประชาชนหลังจากสงครามซานไห่ต้าฝงก็อ่อนแอลงเรื่อยๆเกิดภัยธรรมชาติติดต่อกันทุกปีผู้ถือของตำแหน่ง
ไม่ทำงานนับไม่ถ้วนหายนะของเจ้าหน้าที่ระดับล่างเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆขุนนางในท้องพระโรงรู้เพียงข้อพิพาทของฝ่ายต่างๆมีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนที่เอาแต่พูดมีเพียงไม่กี่คนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาประเทศชาติเจ้าสำนักตาฝงกำลังขาดคนทำงาน3 ปีก่อนพวกคนเถื่อนฉีกสนธิสัญญาละเมิดเขตชายแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าและยังปล้นสะดมประชาชนพวกคนเถื่อนทางใต้ทำลายการขนส่งลอบโจมตีกองทัพและพยายามชิงอาณาเขตที่เสียไปกลับคืนมาประเทศแถบตะวันตกก็มองดูอย่างเงียบๆพุทธศาสนาถือว่าสิ่งนี้เป็นภัยคุกคามจึงต้องสั่งมาเทศนาในที่ราบภาคกลางเจ้าสำนักในฐานะปัญญาชนท่านควรแสดงความทะเยอทะยานและฟื้นฟูประเทศชาติไม่ใช่เหรอมิใช่ไม่เต็มใจแต่ยังไม่ถึงเวลาเชิญองค์หญิงใหญ่กลับไปก่อนเถิดเกิดเรื่องแล้วลี่หมูไปจางเซินและเฉินไทยพวกเขา3 คนด้วยคำว่าโจรเท่าเจ้าเท่าไรยางอายกำลังทะเลาะกันขอรับ เจ้าสำนักพาข้าไปด้วยระยะหนึ่งจั่งของข้าเป็นเขตของราชวิทยาลัยปราดแหนภายในห้องโถงเกิดอะไรขึ้นนะรีมูไปเจ้าคนละยังอายแย่งชิงนักเรียนกับข้าในวันนั้นก็เพียงพอแล้ววันนี้ยังทำเรื่องน่ารังเกียจเช่นนี้อีกความรู้ของปราชญ์ที่เจ้าอ่านลงท้องสุนัขไปหมดแล้วอย่างนั้นเหรอในฐานะอาจารย์จะมีปัญหาอะไรกับการช่วยศิษย์ขัดเกลาบทความบทกวีเห็นได้ชัดว่าเจ้าริษยาความหลักแหลมของข้าคนนี้เจ้าหุบปากไปเลยตาเท่ายังข้าทนดูไม่ได้แล้วคนแท้จางกับข้าโกรธยังมีเหตุผลแล้วเจ้าล่ะเฉินไทยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าอย่าเข้ามาสอดดูเหมือนว่าการแข่งขันอย่างซื่อตรงจะแยกแยะได้ยาก2-3 ปีก่อนข้าเดินทางไปทั่วโลกก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยเคลิ้มเลยกลูแก่นปราณนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยระดับกำเนิดปราชญ์ขั้นที่ 6สามารถเรียนศาสตร์ของระบบอื่นได้และเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรลงในหนังสือสิ่งที่จงเซินใช้คือระบบของหมอผีหญิงสาวบนกระดาษของหลี่มู่ไปก็น่าจะเป็นระบบพ่อมดส่วนที่เฉินไถใช้หากข้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นแก่นปลานของลัทธิเต๋าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้เห็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ต่อสู้กันหาได้ยากยิ่งยวดนักโดนเท่าไรอย่างอายถ้าเช่นนั้นรีบบุกไปกางเกงเจ้าหลุดเฮ้ยทุกคนกางเกงจงหลุดเงยไอ้จอนโผล่มาแล้ว ที่นี่ห้ามคนสำนักเดียวกันต่อสู้ที่นี่ห้ามลอยขึ้นไปบนฟ้าใส่หัวลงมาซะนี่ท่านเจ้าสำนักเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่มีความคิดเห็นทางวิชาการแตกต่างกันและไม่มีใครโน้มน้าวใครได้ดังนั้นจึงเปลี่ยนวิธีการท่านเจ้าสำนักพวกเขาทั้งคู่หลอกลวงท่านแต่ก็ให้อภัยได้ใครก็อยากมีชื่อเสียงเดี๋ยวนะ
เมื่อครูพวกเขาปิดบังอะไรข้าเรื่องอะไรกันแน่ บทกวีดีบทกวีบทเนี้ยผู้ใดเป็นคนแต่ง เป็นนักเรียนของข้าและเป็นคนแต่งศาลาเหมียนหยางส่งหยางกงสู่ชิงโจวเขาชื่อว่าสวีชีอันและเป็นศิษย์ของข้า สวีชีอันน่ะข้ารู้สึกคุ้นกับชื่อนี้เล็กน้อยพอสวรรค์มากเช่นเนี้ยแต่เป็นแค่มือเร็วในที่ว่าการอำเภอแม้เขาจะทำได้เพียงแต่งบทกวีก็เพียงพอที่ข้าจะชุบเลี้ยงให้เป็นทหารฝ่ายเสนาธิการในวังคนอื่นๆอยู่ที่ใด เขาไปที่ภูเขาพะยะค่ะ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับสองเฉียนจงชายผู้นี้เกิดเมื่อ600 ปีก่อนมีบทบาทและเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งราชวงศ์ต้าฟงเวลานั้นกษัตริย์ของราชวงศ์ก่อนโง่เขลาเบาปัญญาข้าราชการทุจริตผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งประชาชนเกิดการก่อจราจนทั่วทุกแห่งในที่ราบตอนกลางพวกกบฏพากันแบ่งแยกดินแดนในตอนนั้นราชวงศ์ต้าโจวกับกองทัพกบฏต่อสู้กันอย่างสูสียืดเยื้อนานถึง10 กว่าปีประชาชนชั้นล่างต่างทุกข์ยากเดือดร้อนเฉียนจงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับ2ได้เดินทางไปต่างถิ่นเป็นเวลา3 ปีได้พบเห็นภาพที่ราษฎรตกทุกข์ลำบากยากเข็ญเขานำความคับข้องใจของประชาชนมายังเมืองหลวงของต้าโจวด้วยความโกรธและทำลายความมั่นคงที่มีเพียงหยิบมือของต้าโจวด้วยเลือดเนื้อของเขาจากนั้นก็ก่อตั้งประเทศต้าฟงขึ้นมาทำให้สงครามยุติและนำสันติกลับมาแบกรับความคับข้องใจของประชาชนเพื่อทำลายความมั่นคงของชาติแม้ว่าความมั่นคงในช่วงปลายของราชวงศ์จะอ่อนแอลงแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะทำได้สำนักหวินลู่มีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับ2หรือไม่ทำไมข้าถึงไม่เห็นคำว่าโคตรเจ๋งในตัวปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3เลยล่ะใครบอกว่าอาจารย์อยู่ระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับ2พวกเขาระดับวินยูชนชั้น4ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มีความหมายอยู่2ประการ1คือปัญญาชนผู้มีความรู้ลึกล้ำและมีชื่อเสียงอีกประการหนึ่งเฉพาะเจาะจงกว่าคือระดับ2ของลัทธิของจื้อระดับ2ระดับ4แล้วสำนักหวินลู่มีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับ2หรือไม่200 ปีที่ผ่านมามากสุดก็มีเพียงระดับ3คือระดับก่อชะตาเจ้าสำนักของเราก็อยู่ระดับก่อชะตาขั้น3ไม่เลวเลยอีกทั้งอุปนิสัยของผู้อาวุโสทั้ง3คนนั้นดูโอ้อวดไม่เหมาะสมขาดความใจเย็นพวกเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนหลังจากระดับวินยูชนก็เป็นระดับก่อชะตาขั้น3นี่อาจจะเกี่ยวข้องกับระดับก่อชะตาวินยูชนขั้น4ก่อชะตาขั้น3เมื่อก่อนคารวาสจือหยางก็เป็นเช่นนี้แต่จู่ๆเขาก็เปลี่ยนอารมณ์และบุคลิกไปราวกับคนละคนข้าได้ยินมาว่าจากอาจารย์ว่าคารวาสจือหยางอยู่ระดับก่อชะตาเพียงแค่ครึ่งก้าวเท่านั้นพี่ใหญ่เมื่อวานข้าคิดอยู่นานหากไม่ใช่เพราะท่านพ่อคงถูกตัดหัวไปแล้วญาติผู้หญิงคงถูกส่งเข้าไปอยู่สำนักสังคีตหากไม่ใช่เพราะท่านเมื่อวานน้องหลิงเย่หลิงอินก็คงตกอยู่ในอันตรายเป็นไปได้มากว่าจะถูกคนแท้โจรังแกหากไม่ใช่เพราะท่านบ้านสกุลสวีอาจจะจมอยู่ในความบังเอิญที่รอดชีวิตมาได้รอวันที่จะถูกล้างบางขอบคุณมันคือที่มาของสำนักหวินลู่ปัญญาชนที่มีรสนิยมดีมีกวางสีขาวเป็นพาหนะนี่ไม่ใช่พาหนะแต่เป็นภรรยาไม่เลวเลยในบันทึกหวินลู่ของสำนักบันทึกไว้ว่ากวางขาวนี้เป็นปีศาจขณะที่นั่งฟังพระคัมภีร์กับนักปราชญ์ปีศาจแปลงกายเป็นคนต่อมาก็อยู่เคียงข้างรองปราชญ์เอกคนกับปีศาจอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กความรู้สึกของพวกเขาบริสุทธิ์มากสุดท้ายจึงได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันในตอนนั้นความรักของคนกับปีศาจไม่ได้เป็นที่ยอมรับในโลกนี้แต่หลังจากที่นักปราชญ์รู้ก็ไม่ได้บังคับให้เลิกกันแต่รับรองการแต่งงานของพวกเขาความรักไม่มีพรมแดนขอเพียงแค่มีความรักคนกับปีศาจก็อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ตั้งแต่สมัยโบราณความรักของคนกับปีศาจมีชื่อเล่นอยู่เช่นฟ้าคนเป็นหนึ่งเดียวเช่นนั้นดังนั้นชื่อเล่นของรองนักปราชญ์ผู้นี้คืออะไรกันเปรียบกวางเป็นม้าสุดที่รักอย่างนั้นเหรอคารวะเนอะเพื่อตอบแทนความกรุณาของจักรพรรดิในการยึดมั่นความซื่อสัตย์เพื่อความยุติธรรมชื่อเสียงความดีจะอยู่ตลอดไปผู้แต่งเฉิงหุ้ยนี่คือรองปราชญ์เอกของราชวิทยาลัยหลวงที่อาศัยอยู่ที่นี่เนอะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งในประเทศเมื่อ200 ปีก่อนองค์รัชทายาทซึ่งเป็นรากฐานของประเทศเวลานั้นเหลินจงครองราชย์ตำแหน่งรัชทายาทว่างไปกว่า10 ปี
ในบรรดาทั้งสองพระองค์คนหนึ่งเป็นองค์ชายใหญ่ที่เกิดจากองค์จักรพรรดินี้อีกคนเป็นองค์ชายที่เกิดจากนางสนมที่มาจากครอบครัวขุนนางพระสนมท่านนั้นมีเสน่ห์อย่างมากจึงเป็นที่โปรดปรานของเหรินจงตั้งใจให้องค์ชายที่เกิดจากพระสนมเป็นองค์รัชทายาทจึงต้องประสบกับการต่อต้านของฝ่ายพลเรือนและทหารมีกฎตั้งแต่สมัยโบราณว่าต้องให้องค์ชายที่เกิดจากจักรพรรดินี้เป็นองค์รัชทายาทก่อนแม้แต่จักรพรรดิก็มิอาจฝ่าฝืนกฎได้พี่ใหญ่ท่านพูดถูกระบบพิธีการคือกลยุทธ์ปราบมังกรที่ปัญญาชนใช้ประจำเหรินจงมีราชองค์การอยู่หลายครั้งแต่ก็ถูกสำนักราชเลขาธิการปฏิเสธทุกครั้งและผู้นำพลเรือนและทหารในตอนนั้นก็คือปัญญาชนของสำนักหวินลู่การต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานถึง6 ปีช่วงเวลานั้นหัวหน้าสำนักราชเลขาธิการถูกเปลี่ยนไป4 คนขุนนางในท้องพระโรงถูกเปลี่ยนไปทีละคนเวลานี้ปัญญาชนของสำนักหวินลู่ที่ได้รับตำแหน่งสำนักราชเลขาธิการเข้าอุทิศตนเพื่อเชื่อฟังแต่คำสั่งของเหรินจงต่อต้านการละเมิดกฎและเขามาแก้ไขปัญหาให้กับเหรินจงในที่สุดความขัดแย้งในประเทศก็สิ้นสุดลงเหรินจงเกลียดสำนักหวินลู่เพราะเรื่องนี้เขาตระหนักได้ว่าการมีอยู่ของสำนักหวินลู่ไม่เอื้อต่อการปกครองของอำนาจจักรพรรดิและในเวลาเนี้ยเฉิงหุยก็ได้เสนอให้ก่อตั้งราชวิทยาลัยหลวงขึ้นมาความเสื่อมถอยของลัทธิขงจื้อก็เริ่มขึ้นเช่นนั้นนี่คือที่มาของความขัดแย้งเกี่ยวกับลัทธิขงจื้อดั้งเดิมระหว่างสำนักหวินลู่กับราชวิทยาลัยหลวงราชวิทยาลัยหลวงเป็นราชวิทยาลัยแห่งชาติสำนักหวินลู่เป็นเอกชนจะแซงหน้าระดับชาติได้อย่างไรเนี่ยพี่ใหญ่คิดเห็นอย่างไรข้าหมายถึงเรื่องความขัดแย้งในประเทศไม่เกี่ยวกับเรื่องวิชาการเจ้าคิดว่าหากไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิชาการพี่ใหญ่คนที่จะตอบไม่ได้เหรอภายนอกมองเป็นเพียงความขัดแย้งในประเทศแต่ที่จริงคือความขัดแย้งเรื่องอำนาจหากปัญญาชนมีความทะเยอทะยานพวกเขาจะต้องมีอำนาจไว้ในมือยิ่งถือครองอำนาจมากเท่าไหร่คนอื่นก็จะสูญเสียอำนาจไปมากเท่านั้นระดับสูงสุดของการชิงดีชิงเด่นกันก็คือการทำให้จักรพรรดิเป็นเพียงหุ่นเชิดกลายเป็นจักรพรรดิที่ไร้มงกุฎทำไมข้าพูดผิดเหรอ พูดต่อเถอะถูกต้องแล้วแต่คำพูดนี้ไม่อาจพูดส่งเดชได้ไม่ว่ากลยุทธ์ปราบมังกรของลัทธิขงจื้อจะทรงพลังแค่ไหนสุดท้ายแล้วจักรพรรดิก็ยังมีอำนาจมากกว่าอยู่ดีสุดท้ายแล้วขุนนางพวกนั้นก็ถูกกำจัดทิ้งเพราะขุนนางก็คือขุนนางตลอดไปมีวิธีแก้หรือไม่ไร้ทางแก้ท้องพระโรงก็เหมือนสนามรบการชิงดีชิงเด่นก็สุขเพียงชั่วครู่แต่พี่ใหญ่คนเนี้ยมีอีกความคิดนึงเรื่องราวของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เฉียนจงเป็นตัวอย่างชีวิตที่ดีหากสามารถส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้ก็จะเปลี่ยนปัญญาชนที่ต้องการพึ่งพาอำนาจของจักรพรรดิเป็นผู้ที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับอำนาจของจักรพรรดิหลังจะฉลาดควรค่าแก่การสั่งสอนเห็นได้ชัดว่าข้ากำลังทดสอบท่านแม้ว่าสำนักหวินลู่จะถูกตัดออกจากอนาคตการเป็นข้าราชการแต่ก็ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถือครองระบบฝึกของลัทธิขงจื้อหรือเป็นเพราะว่าระบบลัทธิขงจื้อเริ่มอ่อนแอลงกันนะในช่วง200 ปีมานี้ลัทธิขงจื้อมีขั้นสูงสุดเพียงระดับ3เท่านั้นเพราะหลังจากระดับ3ระบบลัทธิขงจื้อต้องยอมเข้าไปเป็นข้าราชการอย่างนั้นเหรอหรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของลัทธิขงจื้อกันแน่จารึกนี้หมายความว่าอย่างไรทำไมถึงตั้งอยู่ตรงนี้ล่ะนี่คือภาคต่อของความขัดแย้งเรื่องลัทธิขงจื้อดั้งเดิมหรือจะพูดว่าเป็นส่วนหนึ่งรองปราชญ์เอกเฉิงท่านเป็นคนมีพรสวรรค์หลังจากที่ก่อตั้งวิทยาลัยหลวงเขาก็ต้องการเหนือกว่าสำนักหวินลู่โดยใช้เวลา13 ปีในการสร้างระบบการศึกษาที่ศิษย์เก่งยิ่งกว่าอาจารย์ขึ้นมาได้รักษาหลักการของสวรรค์ทำลายความปรารถนาของมนุษย์เลยใช่แล้วรองปราชญ์เฉิงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกล้วนปฏิบัติตามกฎที่เรียกว่าหลักการคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกและถูกต้องที่สุดทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักการถึงจะเติบโตอย่างเฟื่องฟูได้แต่ความปั่นป่วนของทุกสรรพสิ่งในโลกผู้คนจะสูญเสียความเป็นตัวตนไปและสูญเสียหลักการรองปราชญ์เอกเฉิงจึงตั้งกฎเกณฑ์สำหรับนักปราชญ์ขึ้นมาหากปัญญาชนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้พวกเขาก็จะไม่ทำผิดทำแต่สิ่งที่ถูกต้องและสอดคล้องกับหลักการของสวรรค์กฎชุดนี้ยกระดับความภักดีความกตัญญูวินัยความชอบธรรมต่อหลักการของสวรรค์ให้สูงยิ่งขึ้นหากจักรพรรดิต้องการให้ขุนนางตายขุนนางก็ต้องตายหากพ่อต้องการให้ลูกตายลูกก็ต้องตายยอมตายเพื่อความเป็นธรรมสำหรับเรื่องนี้ให้ตายเถอะฉือจิ้วเจ้าคิดว่าอย่างไรนี่ถูกหรือผิดถูกหรือผิดเหรอข้าเข้าใจแล้วการกักขังทางความคิดเพื่อตอบแทนความกรุณาของจักรพรรดิในการยึดความมั่นซื่อสัตย์เพื่อความยุติธรรมชื่อเสียงความดีจะอยู่ตลอดไป
ดังนั้นถึงมีจารึกนี่เลยความขัดแย้งระหว่างสำนักหวินลู่และราชวิทยาลัยหลวงเป็นความขัดแย้งด้านวิชาการและความคิดจารึกเนี่ยตั้งอยู่ที่นี่มากกว่า200 ปีแล้วและมันไม่เคยล้มเลยหากไม่มีใครล้มมันได้สำนักหวินลู่ก็คงไม่มีทางเอาชนะวิทยาลัยหลวงได้เจ้าสำนักนั่งนิ่งที่สำนักมากว่า10 ปีเพื่อศึกษาพระคัมภีร์เขาพยายามล้มล้างสิ่งที่บันทึกไว้บนจารึกพยายามที่จะสร้างแนวคิดที่เป็นผู้ใหญ่และถูกต้องมากยิ่งขึ้นแต่เขาก็ล้มเหลวเพราะมันแสดงถึงความจริงและความถูกต้องเหรอใช่ไม่เพียงแต่เจ้าสำนักเท่านั้นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และอาจารย์หลายรุ่นในสำนักต่างก็ตั้งตัวต่อต้านจารึกนี้แต่ไม่มีใครทำสำเร็จเลยความคิดของรองปราชญ์เอกคนธรรมดาจะลบล้างได้อย่างไรแล้วแผ่นหินที่ว่างเปล่านั่นล่ะเจ้าสำนักยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเวลากว่า10 ปีแล้วที่เขาไม่เคยจรดผู้กันลงหมึกบนนั้นเลยต่อมาก็มีเหล่านักเรียนกับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พยายามจารึกบนแผ่นหินนั้นเพื่อแข่งกับจารึกของรองปราชญ์เอกเฉิงแต่วันต่อมามันก็ถูกลบไปถึงอย่างไรผู้กันกับหมึกบนโต๊ะก็ยังคงอยู่บางทีท่านเจ้าสำนักก็คงตั้งความหวังไว้ถึงแม้ว่ามันจะริบหรี่แต่ช่างน่าเสียดายที่คนที่ท่านเจ้าสำนักรอคอยยังไม่ปรากฏตัวข้าเคยคิดว่าข้าทำได้แล้วก็จารึกบนแผ่นหินเช่นกันเฉอจิ้วพี่ใหญ่มีคำถามกษัตริย์หนักหรือคนทั้งโลกหนักคนทั้งโลกแน่นอนเช่นนั้นเจ้าเรียนหนังสือเพื่ออะไรล่ะจักรพรรดิอุทิศตนเพื่อประเทศชาติการได้บันทึกชื่อลงในประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่ปัญญาชนแสวงหามาตลอดทั้งชีวิตจริงๆเหรอหากจักรพรรดิต้องการให้ขุนนางตายขุนนางก็ต้องตายทำไมกันหากพ่อต้องการให้ลูกตายลูกก็ต้องตายทำไมกันข้าไม่ใช่ปัญญาชนแต่ข้าอยากเขียนอะไรบางอย่างเฉอจิ้วฝนหมึกให้ข้าทีนะครั้งนี้ข้าจะเป็นผู้เขียนเองเจ้าของร้านธุรกิจเล็กๆที่ตื่นตั้งแต่ยามรุ่งสางจรดมืดค่ำแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยเห็นได้ชัดว่าเขาเจ็บปวดเจียนตายแต่ก็ไม่กล้าขอเงินเหมือนกับสุนัขที่น่าสงสารปัญหาเรื่องผู้ใต้บังคับบัญชาของราชวงศ์ต้าฟงอย่างรากลึกสะสมมาช้านานคนไร้ศีลธรรมจรรยาเต็มท้องพระโรงนั้นล้วนซื่อสัตย์และภักดีต่อชาติแต่ไม่เคยแยแสประชาชนชนชั้นล่างการมีอยู่ของพลังอำนาจที่มากล้นทำให้ความชั่วร้ายของราชวงศ์ศักดินาแสดงออกมามากขึ้นเรื่อยๆและทำให้ประชาชนชนชั้นล่างไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะก่อกบฏ ถวายหัวใจเพื่อฟ้าดินถวายชีวิตเพื่อราษฎรสืบสารความรู้ของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เปิดทางสู่สันติภาพนิรันดร์เฉอจิ้วนี่คือสิ่งที่ปัญญาชนควรจะทำนะไอ้สีม่วงเหรอมีอะไรเหรอไม่สิภาพลวงตาไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะเหมือนข้าก่อเรื่องซะแล้วอ่ะก่อเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเราไม่เคยมาตำหนักศึกษารองปราชญ์เอกปัญญาชนเจ้ารอข้าด้วยในช่วงเวลาวิกฤตปัญญาชนมีความสามารถในการปรับตัวที่ดีเมื่อครู่นับว่าแก้ไขปัญหาของสำนักศึกษาหรือไม่ มากที่สุดก็เป็นปัญหาถึง200 ปีไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรดีล่ะถ้าหากเป็นข้าตอนที่เพิ่งเข้าสำนักใหม่ๆข้าขอแนะนำให้เจ้ารอรับการคารวะด้วยความซาบซึ้งใจจากพวกศิษย์และสำนักในอาจารย์แต่ว่าตอนนี้ข้าอยากพาเจ้าออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดการไปโดยไม่ล่ำลาน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้สำนักหวินลู่และราชวิทยาลัยหลวงเป็นคู่แข่งทางลัทธิเต๋าขณะที่พี่ใหญ่ได้รับความซาบซึ้งใจในบุญคุณจากสำนักหวินลู่ท่านก็จะได้รับความเกลียดชังจากปัญญาชนของราชวิทยาลัยหลวง
ขุนนางแห่งราชวงศ์ล้วนเป็นของราชวิทยาลัยหลวงคดีเงินภาษีก็ทำให้เกิดภัยไม่รู้จบและนี่ยังอันตรายยิ่งกว่าคดีเงินภาษี100 คดีเสียอีกความคิดของฉือจิ้วตรงกับข้าโดยบังเอิญดีมากหลางไม่ใช่ปัญญาชนที่ชอบอวดรู้อาจเป็นเพราะเขาตั้งใจศึกษาตำราพิชัยสงคราม เฉอจิ้วเจ้าสุนัขตัวจริงหยาบช้าขอเพียงพวกเราจากไปเรื่องนี้ข้าเชื่อว่าสำนักคงไม่เป่าประกาศตามอำเภอใจแน่จะต้องเก็บไว้เป็นความลับให้พวกเรา ปราณใส่ทิศทางของตำหนักศึกษาปราดลองเหรอดูนั่นสิเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าสำนักและปราดผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3หายไปไหนแล้วนะทำไมจารึกของรองปราดเอกเฉิงถึงได้แตกร้าวไม่เป็นชิ้นดีอย่างไม่มีเหตุผลล่ะเจ้าสำนักวินลู่ปกคลุมไปด้วยปราณไสนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะจารึกแตกร้าวอย่างนั้นเหรอยังดีอยู่เลยนี่ถือเป็นเรื่องที่ดีผนึกที่สยบโชคชะตาของสำนักวินลู่ได้ถูกสั่นคลอนแล้วในยุคที่รองปราดเอกยังไม่ถือกำเนิดแต่กลับมีความสามารถสั่นคลอนจารึกของเฉิงซื่อได้เนอะท่านเจ้าสำนักถวายหัวใจเพื่อฟ้าดินถวายชีวิตเพื่อราษฎรสืบสารความรู้ของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เปิดทางสู่สันติภาพนิรันดร์นี่มันคือสิ่งที่ปัญญาชนสมควรกระทำเหรอเพื่อราชการเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเพื่อคนทั้งโลกไม่ใช่เพื่อคนตระกูลเดียวหรือจำนวนไม่กี่คนรู้แจ้งแล้วข้ารู้แจ้งแล้วผู้ใดเป็นคนเขียนพวกเจ้าออกไปก่อนมีเรื่องอะไรก็ค่อยพูดคุยกันทีหลังตัวข้าพูดอะไรไม่ออกเขาได้สัมผัสสัจธรรมค่ำคืนนั้นแม้ต้องตายก็ยินดีในตำหนักศึกษารองปราดเอกเต็มไปด้วยม่านปราณที่ปกคลุมเอาไว้ตัดขาดกับโลกภายนอกองค์หญิงอย่าเพิ่งตรัสถามกระหม่อมเลยพะยะค่ะองค์หญิงใหญ่สำนักบิ่นลู่มีปราณใส่พุ่งขึ้นสู่ฟ้าสำนักศึกษารองปราดเอกถูกปิดรายงานเรื่องนี้ให้กับใต้เท้าเว่ยให้เขาจับตาดูสำนักและตรวจสอบเรื่องนี้พะยะค่ะนอกจากนี้ตามหาคนผู้หนึ่งให้ข้าเขาคือมือปราบที่ว่าการอำเภอฉางเล่อนามว่าสวีชีอันท่านอาจารย์เมื่อใดข้าจะได้ก้าวสู่ขั้น6แล้วเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแล้วเจ้าคะเจ้าไม่สนใจเรื่องกินและยอมฝึกฝนอย่างสงบจิตสงบใจเมื่อใดก็ถึงเวลานั้นเองเช่นนั้นชาตินี้คงเป็นไปไม่ได้แล้วเจ้าค่ะจริงสิเจ้าคะเงินปลอมนั้นถูกเผาได้ง่ายดายยิ่งโยนลงน้ำก็ระเบิดจึงไม่อาจเก็บรักษาเอาไว้ได้เลยจักรพรรดิเท่านั้นกินอิ่มจนว่างงานให้เขากลิ้งกลับไปในท้องแม่ก็พอแล้วศิษย์ไม่กล้าพูดคำนี้หรอกเจ้าค่ะท่านไปรายงานเองเถิดท่านอาจารย์ศิษย์พี่ลี่ก็จะเป็นบ้าแล้วท่านไม่สนใจหน่อยเหรอเจ้าคะหากไม่มีอะไรทำก็วิ่งออกไปนอกเมืองแล้วประกาศว่าประตูแห่งความลับของการเล่นแร่แปรธาตุได้เปิดให้ข้าแล้วอาจารย์ข้าว่าสวีชีอันคนนี้ไม่เลวเลยพวกเราไม่อาจรับเขาไว้ในสำนักโหราจารย์ได้เลยเหรออ๋อท่านไม่รู้ว่าเขาคือใครสินะเขาก็คือคนที่ไขคดีเงินภาษีท่านอาจารย์การปลูกถ่ายคือสิ่งใดเหรอท่านอาจารย์กล่าวมาเถิดใช่เว้ยของกินก็ไม่หยุดปากเจ้าไม่ได้เหรอท่านอาจารย์เหตุใดท่านมองไปทางนั้นอยู่เรื่อยเลยเจ้าคะใช่เว้ยอาจารย์รู้สึกเสียใจอยู่นิดหน่อยอาจารย์กล่าวมาเถิดเหตุใดอาจารย์ถึงไม่รู้วิชาปิดเสียงของลัทธิของเจอนะท่านอาจารย์ข้าผิดไปแล้วทำให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมด้วยเถอะอาจารย์กำลังสอนบทเรียนให้กับเจ้าอย่างหนึ่งนะในขอบเขตของวิชาการเล่นแร่แปรธาตุข้าเพิ่งกินไปได้นิดเดียวเองอะของที่เปลี่ยนแปลงแล้วจะไม่สามารถทำให้คืนสู่สภาพเดิมได้ข้าจะไม่มาหาคนแก่นิสัยเสียคนนี้อีกแล้วข้าสอบถามแล้วเวลานั้นไม่มีนักเรียนคนใดเข้าใกล้ตำหนักศึกษารองปราดเอกเลยและไม่มีทางรู้ว่าใครเข้ามาลายมือบนแผ่นศิลาไม่มีทางเป็นนักเรียนของสำนักเราแน่ข้าไม่คิดว่าจะเป็นคนที่สำนักของพวกเราสั่งสอนมาหรอก
หากไม่ใช่นักเรียนของสำนักเราในเวลานั้น คนนอกที่อยู่ในสำนักเรา ก็มีเพียงสวี่หนิงเยี่ยนญาติผู้พี่ของสวี่ชื่อจิ้วที่เดินขึ้นมาบนภูเขา หรือว่าจะเป็น เมื่อนึกถึงคำให้ศิลาแผ่นนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดีข้าละทิ้งความคิดที่จะเป็นขุนนางไปแล้วสิ่งที่ข้าต้องการมีเพียงชื่อเสียงและทิ้งชื่อของตนไว้ในประวัติศาสตร์พี่ฉุนจิ้งมีเกียรติสูงส่งยิ่งนักบทกวีส่งเสริมการเรียนรู้นั้นมอบให้ข้าชี้แนะแทนเถอะเพื่อประเทศและปวงประชาก็ไม่เท่าการมีชื่อเสียงที่ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ขอชะตาเหรอไม่คิดเลยว่าท่านจะรู้แล้วระดับกอชะตาขั้น3เป็นเขตแดนแห่งการค้นหาเป้าหมายของชีวิตทุกคนล้วนมีเส้นทางเป็นของตัวเองวินยูชนขั้น4กอชะตาขั้น3ขั้น2ขั้น1เส้นทางของเจ้าสำนักเจ้าโสคือการสร้างความรู้ใหม่เพื่อลัทธิของจือเพื่อปัญญาชนหลายพันคนทำลายการกักขังทางความคิดและค้นหาเส้นทางสายใหม่ดังนั้นเขาจึงไม่อาจบรรลุเป้าหมายนี้ได้ภายในวันเดียวและไม่อาจทะลวงถึงระดับ2ได้ในวันเดียวด้วยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปห้ามนักเรียนเข้ามาที่ตำหนักศึกษารองปราดเอกเรื่องนี้ห้ามแพร่งพรายออกไปพวกเจ้าต้องปิดปากให้สนิทขอรับพี่ใหญ่ควรอธิบายสักหน่อยหรือไม่พี่ใหญ่อยู่แค่ระดับก่อปัญญาเหตุใดจึงเอ่ยคำพูดที่ราวกับฟ้าสถานผีเทวดายังต้องร่ำไห้ได้เลยนั่นเป็นคำพูดที่มีแต่ปัญญาชนเท่านั้นถึงจะเอ่ยออกมาได้นะเช่นข้านะดูท่าจะทำให้เจ้าได้ใจสินะทุกอย่างล้วนด้อยกว่ามีแค่ปัญญาชนที่สูงส่งเหรอจะดีจะช่วยอย่างไรข้าก็จบการศึกษาภาคบังคับ9 ปีแล้วเรียนจบจากโรงเรียนตำรวจเชียวนะทั้งยังเป็นนักคีย์บอร์ดอาวุโสได้รับการขัดเกลาจากวัฒนธรรมคีย์บอร์ดอย่างล้ำลึกอะไรก็ล้วนรู้ทั้งสิ้นถ้าแข่งขันด้านคลังความรู้จริงๆปัญญาชนอย่างพวกเจ้าเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าก็เป็นแค่น้องๆข้าเท่านั้นแหละปัญญาชนได้รับอิทธิพลมาจากความคิดบางอย่างพอผ่านไปนานๆความคิดเริ่มก่อตัวขึ้นแต่รู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ยากที่จะหลุดพ้นนี่คือข้อจำกัดทางความคิดข้อจำกัดทางความคิดเจ้าสำนักหวินลู่ก็ถูกกักขังทางความคิดเช่นกันเพราะได้รับอิทธิพลจากการเล่าเรียนของเฉิงซื่อเขาอยากจะทะลวงอยากจะหาวิธีการศึกษาใหม่ๆขนาดตัวเขายังอยู่ในวังวนและจะนำพาปัญญาชนทางใต้ล่าให้หลุดพ้นจากวังวนได้อย่างไรผู้ที่ทำได้จริงๆมีเพียงผู้ที่อยู่นอกวังวนเท่านั้นอาจเป็นเพราะพี่ใหญ่ไม่ได้เรียนหนังสือมากนักถึงได้ทลายฟันเฟืองมีความคิดแปลกใหม่และไม่ถูกตรรกะทางปรัชญาเฉิงซื่อกักขังเอาไว้นะพี่ใหญ่ยอดเยี่ยมจริงๆคำพูดครั้งเนี้ยของพี่ใหญ่ทำให้ข้ารู้แจ้งในทันทีเลยละปราบปลื้มข้าเกินไปแล้วน่าเสียดายที่เจ้าไม่ได้สืบทอดส่วนดีของบ้านสกุลซวี่แต่ได้สืบทอดของสกุลหลี่แทนจู่ๆข้าก็รู้สึกไม่อยากคุยกับพี่ใหญ่หากท่านแม่ได้ยินแล้วก็ดวงเจ้าสารเลวนี่ขัดกับข้าปิ่นทองระยะนี้ข้ามขอมอบให้กับคุณชายหวังว่าคุณชายจะไม่มาที่นี่อีกน่าละอายยิ่งไปได้สักทีร้านเป่าชี่ส่วนหากแก้ปริศนาคำได้จะลดราคาให้ครึ่งหนึ่งซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของร้านเราแต่คุณชายท่านนี้กลับข้าสามารถแก้ไขปริศนาได้ทั้งหมดแม่นางท่านใดสนใจเชิญทางนี้หากข้าตอบถูกมอบเงินให้ข้าครึ่งหนึ่งจากราคาส่วนลดก็พอคุณชายช่างมีพรสวรรค์ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักข้าถึงตาข้าแล้วเนี่ยทำไมคุณชายท่านนั้นถึงได้ออกไปเสียแล้วล่ะไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่หากเขากลับมาอีกร้านของเราคงเจ๊งพอดีมีคนสะกดรอยตามข้าแล้วเก็บซ่อนความไม่เป็นมิตรเอาไว้ด้วยช่วงนี้คนที่เกลียดข้าและแอบเฝ้าสังเกตการข้าก็คงมีเพียงบ้านสกุลโจแผนเยี่ยมเยียนสำนักหวินลู่ได้จัดการอย่างถูกต้องแล้วถึงแม้ฝีมือของข้ากับอารองจะไม่ได้อ่อนด้อยแต่ผู้หญิงในบ้านก็ยังเป็นภาระแผนจัดการสกุลโจล่าช้าไม่ได้แล้วเฮ้ยพี่ใหญ่กลับมาแล้วพี่ใหญ่ท่านเห็นความน่าเกรงขามของข้าหรือไม่ห่านมาจากไหนเนี่ยท่านแม่บอกว่าซื้อมาเลี้ยงที่บ้านนะซื้อมาเลี้ยงที่บ้านถูกกว่าซื้อข้างนอกไม่มีห่านตัวใหญ่เหรอห่านตัวใหญ่อยู่ทางนั้นข้าจะไปไล่มันมาพี่ใหญ่รอข้าก่อนพี่ใหญ่ช่วยด้วยข้ามีเรื่องต้องพูดคุยกับฉือจิ้วและอารองพวกเขาอยู่ที่ไหนนะข้ากับพี่ใหญ่จัดการทุกอย่างแล้ววันพรุ่งนี้
สามารถส่งท่านแม่กับน้องสาวไปที่สำนักศึกษาได้เลยข้าจะขอร้องให้ท่านอาจารย์สอนให้หลิงอินได้ยินข่าวเนี่ยนายจะต้องดีใจจะร้องไห้ออกมาแน่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะบอกอารองตอนที่ข้ากลับมามีคนสะกดรอยตามเฉอจิ้วเจ้าล่ะถึงจะถูกสะกดรอยตามแล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรข้าเป็นแค่ปัญญาชนระดับเปิดปัญญาคนหนึ่งเท่านั้นนะหนิงเยี่ยนคืนนี้เจ้าค้างในจวนเถอะพวกเราอาหลานอยู่ใกล้กันสักหน่อยน่าจะดูแลกันได้ง่ายๆข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อยจะไปบอกพวกกองดาบให้เพิ่มกำลังลาดตระเวนบริเวณใกล้เคียงในตอนกลางคืน หลานชายผู้โชคร้ายเขาต้องการจะทำอะไรปิ่นทองระยะล้านเป่าชี่สวนเหรอนับว่าเจ้ายังมีมโนธรรมหยิบมาเถิดน้องสาวข้าให้เจ้านะข้าพระคุณพี่ใหญ่เจ้าค่ะแย่แล้วสงบจิตสงบใจหน่อยจะได้ยุ่งกับเจ้าเด็กหน้าเหม็นนี่เลยหนิงเยี่ยนเจ้ามีเงินจุนเจือบ้านก็ดีเท่าไหร่แล้วคุ้มที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยพวกนี้เหรออย่าโต้เถียงข้าเลยที่บ้านไม่ได้ขาดแคลนอาหารและเครื่องนุ่มห่มแล้วอาหารที่ท่านพ่อกินอยู่นั้นก็มีข้าวของพี่ใหญ่นะเจ้าค่ะหนิงเยี่ยนจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ยข้าคิดว่าเครื่องประดับของน้องหญิงถูกเกินไปก็เลยอดออมลดค่าเสื้อผ้าและค่าอาหารลงยิ่งไปกว่านั้นร้านเป่าชี่ซวนก็ยังมีให้ท้ายปริศนาคำลดครึ่งราคาด้วยญาติดวงใจในครอบครัวมีเพียงพี่ใหญ่เท่านั้นที่เห็นข้าเป็นญาติดวงใจพอผ่านปีใหม่หนิงเยี่ยนก็อายุ20 ปีแล้วท่านพี่ต้องหาคู่แต่งงานให้หนิงเยี่ยนได้แล้วนะเจ้าคะอะไรนะข้าว่าลี่ก็ไม่เลวนะเลี้ยงดูในจวนมาตั้งแต่ยังเด็กเป็นคู่รักวัยยาวกับหนิงเยี่ยนเสียด้วยฮะท่านแม่อย่าทำตัวเป็นเจ้าภาพเลยเรื่องแต่งงานของพี่ใหญ่ก็จะให้เขากับท่านพ่อไปปรึกษากันเถิดท่านแม่มีสถานะอะไรในตัวพี่ใหญ่ท่านไม่รู้ตัวเลยเหรอหนิงเยี่ยนกับสวีเหมาะกันดั่งกิ่งทองใบหยกรู้ใส่รู้ภูมิกันเป็นอย่างดีมีที่ให้น้องสาวอย่างเจ้าเข้ามาคัดค้านเหรอไม่มีอะไรทั้งนั้นรู้ใส่รู้ภูมิอะไรกันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกท่านแม่คิดว่าให้สวีแต่งงานกับพี่ใหญ่ไม่เพียงไม่เสียค่าสินสอดแต่ยังมีเหตุผลทำให้พี่ใหญ่ย้ายออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วยลูกคนนี้มันรู้ทันเจ้าเด็กคนนี้ไม่รู้จักพูดจามาตั้งแต่เด็กญาติผู้น้องของข้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเอาเถอะเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลไปหนิงเยี่ยนยังไม่ถึงระดับหลอมปราณยังเข้าใกล้ผู้หญิงไม่ได้หรอกนี่พวกท่านเห็นข้าเป็นเพียงแค่เครื่องมือสินะเจ้าโกรธมาจนถึงตอนนี้เชียวเลยเจ้าคนสารเลวนั่นไม่มีมโนธรรมสักนิดหรือว่าจะทำให้ข้าโกรธตอนที่ข้ารับเขามาจากมือท่านเขาก็ยังตัวเท่าลูกแมวอยู่เลยใครกันเป็นคนที่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่นะหนิงเยี่ยนบอกให้ข้ามอบให้เจ้านะพวกเจ้าทั้ง2 คนไม่มีใครยอมก็หมัวให้กันเลยเขาก็ไม่กล้ามอบให้เจ้าปิ่นทองระยะมีน้ำหนักยิ่งกว่าของบุตรสาวข้าอีกดังนั้นบนโต๊ะอาหารจึงไม่ได้หยิบออกมาเจ้าคนสารเลวนั่นยังนับว่ามีมโนธรรมอยู่บ้างคุณหนูท่านดูอะไรอยู่ข้างหน้าต่างหรือเจ้าคะไม่ได้ดูอะไรคุณหนูท่านกำลังรออะไรอยู่หรือเจ้าคะไม่ได้รออะไรคุณหนูรีบมาแต่งตัวเถอะเจ้าค่ะท่านต้องไปแล้วรู้แล้วเจ้านี้น่ารำคาญเสียจริงเชิงเขาชิงหยุนพวกเราอยู่ที่ไหนกันพวกเราระแวงเกินไปหรือเปล่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยถ้าคนที่สะกดรอยตามพี่ใหญ่เมื่อวานเป็นคนของจวนสกุลโจจริงๆเช่นนั้นพวกเขาก็พลาดโอกาสลงมือที่ดีไป2 ครั้งด้วยกันอาจเป็นเพราะว่ารองเจ้ากรมโจเห็นพวกเราเป็นแค่มดปลวกจะบีบให้ตายตอนไหนก็ได้หรือบางทีอาจจะมีปัญหาใหญ่ที่กำลังรุมเร้าอยู่แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องพบเจอหากพวกเราจัดการกับรองเจ้ากรมโจไม่ได้พวกเราได้ตายกันอย่างไม่ต้องสงสัยเจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ไหนไม่รู้เจ้าค่ะพี่ใหญ่นั่นคือสำนักของพี่รองพวกเรามาส่งเจ้าไปเรียนหนังสือต่อไปไม่อนุญาตให้กลับบ้านแล้วอ่านหนังสือท่านแม่ข้าไม่อยากไปสำนักศึกษาข้าไม่อยากเรียนนะพี่ใหญ่ของเจ้าหลอกเจ้าตั้งหากเลยหนวกหูท่านมู่ไปอาจารย์จางเซินท่านอยู่ไหนขอรับกักตนแล้วเนี่ยข้าได้ให้คนจัดที่พักไว้ให้แล้ว
ขอบคุณขอรับน้องสาวของผู้น้อยอยู่ระดับก่อปัญญาอาจารย์สามารถอนุญาตให้นางได้เรียนอยู่ที่สำนักศึกษาสักพักได้หรือไม่ขอรับ เฮ้ยเงียบไปเลย ย่อมได้ เซอร์วี่หลิงอินเป็นเด็กอายุ5 ขวบในยุคสมัยนี้ปัญญาชนไม่กีดกันปัญญาชนของเด็กน้อยถึงขั้นสนับสนุนด้วยซ้ำ เฮ้ย 2 วันต่อมา2 วันมาเนี่ยข้าอยากทราบว่าพวกท่านได้ข้อมูลอะไรกันมาบ้างเพื่อวางแผนจัดการสกุลโจข้อมูลของอรองมีดังนี้ โจลีประพฤติตัวเรียบร้อยอาจเพราะว่าเคยถูกรองเจ้ากรมโจตักเตือนเฉลียวฉลาดไม่ได้มีการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายดื่มเหล้าเคล้านาลีอย่างสุขสมทั้งวันเข้าออกบ่อนพนันโรงเตี๊ยมสำนักสังคีตและสถานที่อื่นๆโจลี่เข้าออกบ้านหนึ่งอยู่บ่อยครั้งบ้านนั้นไม่มีแผ่นป้ายคำขวัญน่าจะเป็นบ้านส่วนตัวที่เขาซื้ออยู่ข้างนอกมีสาวใช้หญิงชราและชายชราที่เฝ้าประตูอาศัยอยู่ด้านในนอกจากนี้ยังมีหญิงสาวผู้หนึ่งหญิงสาวผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่เขาเลี้ยงดูไว้ข้างนอกแน่พวกเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไม่มีความคิดกำลังคิดนักเรียนของสำนักเราไม่ใช่คนประเภทเดียวกันกับนักเรียนของราชวิทยาลัยหลวงแต่ก็ยังเป็นมิตรกันได้เชวี่เหรินรุ่นเดียวกันมักจะมารวมตัวกันในบางครั้งบางคราทำไมไม่มีใครสนใจข้าเลยเนี่ยโจลี่มีนิสัยกำเริบสืบสารและชอบบางอำนาจล้วนบาดหมางกับสหายร่วมรุ่นจากราชวิทยาลัยหลวงอยู่หลายคนทว่าเขาก็ไม่ได้ไร้สมองแต่อย่างใดผู้ที่บาดหมางกับเขาล้วนมีเบื้องหลังธรรมดาแม้ว่าโจลี่จะไม่ได้ฉลาดมากนักแต่เขาก็มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่พอสมควรการกำเริบสืบสารและวางอำนาจของเขาจะมุ่งเป้าไปยังผู้ที่มีอิทธิพลต่ำต้อยกว่าตนสิ่งนี้จะเพิ่มความยากให้กับพวกเราในการจัดการกับเขาอย่างไม่ต้องสงสัยโจลี่หลงไหลแม่นางฝูเซียงจากสำนักสังคีตมานานแล้วเมื่อใดที่ไปเยือนย่อมต้องมองหาแม่นางฝูเซียงแต่เขาพลาดการรับเลือกขณะประชุมชาอยู่บ่อยครั้งแม่นางฝูเซียงเหรอคณิกาของสำนักสังคีตผู้นั้นน่ะเหรอหัวหน้ามือปราบหวังกล่าวว่านอนหลับคืนเดียวก็คุ้มไปทั้งชาติแล้วน่ะเหรอเดิมทีข้าจะใช้วิธีต้อนเสือขย้ำหมาป่าใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งระหว่างโจลี่และสหายร่วมรุ่นแต่สหายร่วมรุ่นมีน้ำหนักไม่เพียงพอด้วยความที่เป็นโจลี่การยั่วยุลูกหลานของขุนนางที่ลำดับสูงเป็นเรื่องที่ยากยิ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยโจลี่ไปเยือนสำนักสังคีตอยู่บ่อยครั้งหากต้องการล้วงข้อมูลเพิ่มเติมแม่นางฝูเซียงเป็นช่องโหว่ที่ดีเยี่ยมเฉอจิ้วอย่าหลงผิดนะหากเป็นแผนการที่ซับซ้อนพวกเราก็ยิ่งต้องจำเป็นลดวิธีการลงจะมีช่องโหว่มากความละเอียดก็ต้องยิ่งมากขึ้นปัญญาชนฉลาดมากจะเสียรู้ได้ง่ายยามที่ประเมินคนยิ่งทวีความยากให้ตนให้พิจารณาความละเอียดของแผนการเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวี่ฉือจิ้งผู้ถือตนว่าเหนือกว่าและคุ้นเคยกับตำราพิชัยสงครามพี่ใหญ่มีความคิดเห็นอย่างไรง่ายยิ่งดีอาชญากรรมที่ไร้ร่องรอยอย่างแท้จริงคือการสังหารด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่านประการแรกผู้เกี่ยวข้องต้องมีไม่มากประการสองเรื่องราวต้องไม่ซับซ้อนจนเกินไปหากโจลี่ปะทะกับลูกหลานขุนนางบางคนขึ้นมาและบุพการีของลูกหลานขุนนางผู้นั้นบังเอิญงัดข้อกับรองเจ้ากรมโจได้ไม่พอใจเหรอไปตายซะกล้ารังแกลูกชายข้าเหรอเด็กแท้โจรังแกข้าฉือจิ้วเจ้าจะทำอย่างไรนี่กำลังใช้สมองเอาละเลิกคิดได้แล้วเราสามารถปลอมตัวได้แบบง่ายๆจากนั้นก็ฉวยโอกาสทำร้ายลูกหลานขุนนางผู้นั้นเอ้ยจะเป็นใครเนี่ยเอ้ยแล้วเชิดหน้าเดินหนีไปความคิดนี้ของหนิงเยี่ยนถูกใจข้ายิ่งนักง่ายดายเช่นนี้เลยเหรอง่ายก็ใช่ว่าจะไร้ประสิทธิภาพเวลายิ่งมากเสียเปล่าแต่กลับมีประโยชน์ลูกหลานขุนนางที่ถูกทำร้ายข้ากำลังโกรธใครอยู่กันนะพอลองคิดจะต้องเป็นโจลี่แน่เลยโจลี่ต้องไม่ยอมรับเรื่องนี้แน่ทว่ามันไม่ได้สำคัญทุกคนเป็นพยานให้กันได้อย่างเสรีอีกทั้งยิ่งรุนแรงยิ่งดีเจ้าทำร้ายข้าก็จะแก้แค้นเป็นอย่างไรล่ะก็ไม่เลวพี่ใหญ่ท่านมีข้อมูลอะไรบ้างนะข้าสืบทราบมาว่าศัตรูทางการเมืองของรองเจ้ากรมโจคือผู้ใดเจ้ากรมการคลังเจ้ากรมการคลังเหรอเป็นเช่นนี้นี่เองมีหน้ารองเจ้ากรมโจถึงได้วางแผนเงินภาษีเพราะเขารู้ว่าตนเองกำลังถูกผู้บังคับบัญชาข่มเหงนี่เองต้องการเงินก้อนใหญ่มาชดเชยส่วนที่ขาดดุลอย่างเร่งด่วนเพราะทั้งคู่อยู่กรมเดียวกันดังนั้นเจ้ากรมคลังจึงจับหางจิ้งจอกของรองเจ้ากรมโจเอาไว้นี่เองหนิงเยี่ยนเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรนะแม่นางไฉเวยเป็นคนบอกข้านะด้วยค่าตอบแทนทั้งหูลู่1 ไม้ขาห่านย่าง1 ตัวบัวลอย1 ชุดซุปลูกชิ้นปลา1 ชามสาวงามดวงตากลมโตหาซื้อได้ง่ายได้ก็นับว่าคือข้อดีข้อเสียของนางไม่มีใจฝักใฝ่ด้านการเมืองและกิจการราชสำนักดังนั้นสิ่งที่ทราบจึงมีจำกัดดูเหมือนว่าข้อมูลที่รวบรวมกันมา
จะไม่เพียงพอให้วางแผนได้อย่างละเอียดขั้นต่อไปจะทำอย่างไรข้าเสนอไปที่สำนักสังคีตเพื่อสืบข้อมูลจากคณิกาฝูเซียงเรื่องนี้ยังยืนยันไม่ได้เพราะข้าไม่เคยไปสถานที่แสงสีมาก่อนข้าไปไม่ได้แน่นอนเพราะข้ายังไม่กล้าเข้าสู่หลอมปราณเสียพรหมจรรย์ไม่ได้นะข้าต้องเป็นคนไปสำนักสังคีตอย่างนั้นเหรอแม้แต่ตัวอักษรข้ายังไม่รู้เลยบทกวีพี่ใหญ่เขียนได้รับความนิยมในสำนักสังคีตมากพี่ใหญ่ของเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์แม้แต่หอคณิกาก็ยังไม่เคยไปให้เขาไปสืบข่าวที่หอคณิกาถึงเวลาแล้วต้องติดอยู่ข้างในภารกิจยังไม่ลุล่วงร่างกายคงถูกหญิงสาวในหอคณิกาพาไปแล้วโกหกหน้าตายบุรุษที่สง่างามใช่แล้วอรองปฏิเสธที่จะไปสำนักสังคีตนอกจากในนั้นจะเป็นเขตอิทธิพลของปัญญาชนไม่ชื่นชอบความหยาบช้าก็มีอีกเหตุผลหนึ่งสวี่ฉือจิ้วปฏิเสธที่จะไปสำนักสังคีตนอกจากนักเรียนต้องสนใจชื่อเสียงและกิตติศัพท์ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งสวี่ชีอันปฏิเสธที่จะไปสำนักสังคีตนอกจากไม่เคยไปหอคณิกาฟังบรรเลงเพลงมาก่อนก็มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือความตายทางสังคมเมืองชั้นในต่างจากเมืองชั้นนอกเพราะว่ามีการห้ามออกนอกเคหสถานยามราตรีผู้ที่อาศัยในเมืองชั้นในล้วนเป็นผู้รากมากดีเพื่อความปลอดภัยของเหล่าขุนนางหลังตีกรองยามพลบค่ำก็จะไม่มีผู้คนอยู่บนถนนเป็นที่ทราบกันดีว่าสำนักสังคีตเปิดทำการในยามราตรีหากต้องการไปสืบข้อมูลที่สำนักสังคีตจะต้องค้างแรมสวี่ชีอันเป็นเด็กหนุ่มอายุน้อยหากค้างแรมที่สำนักสังคีตเมื่อโดนหญิงสาวยั่วเย้าก็ยากที่จะทนไหวดังนั้นชายใดที่ไปเยือนสำนักสังคีตผู้นั้นย่อมต้องไปเที่ยวโสเพณีชายหนุ่มทั้ง3ที่อยู่ระหว่างประชุมกำลังสร้างภาพลักษณ์สวี่ฉือจิ้วสุภาพบุรุษผู้มีคุณธรรมสวี่อันผู้ไม่ไปเยือนหอคณิกาสวี่ผิงจื้อผู้รักภรรยาและห่วงใยครอบครัวแม้ทุกเรื่องจะมีเหตุผลแต่การเที่ยวโสเพณีก็คือการเที่ยวโสเพณีมิอาจเปลี่ยนแปลงความจริงได้ท่านพ่อก็มาด้วยเหรอวันนี้แม่นางผู้นี้จะอยู่กับข้าวันพรุ่งนี้ก็จะคืนให้ท่านนะคนในครอบครัวก็อยู่ที่นี่นะจิ้วใครเป็นพ่อเจ้าข้าจะไปข้างนอกก่อนละพวกเจ้าถอยไปข้าจะไปเด็ดศึกเอง ข้าคิดอะไรอยู่เนี่ยปล่อยเรื่องสำนักสังคีตไปก่อนพวกเราไปสืบข้อมูลกันต่อเถอะยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่แน่ว่าจะได้ข้อมูลจากคณิกาฝูเซียงจริงหรือไม่วันมะรืนค่อยมานั่งรวบรวมข้อมูลใหม่หากไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่อยหาเรื่องไปสำนักสังคีตอีกครั้งข้าคงต้องเสียสละคืนพรุ่งนี้ไปที่สำนักสังคีตสักรอบดีกว่าเมืองชั้นในหากต้องการภายในเมืองชั้นในอย่างน้อยๆต้องมีภูมิฐานมากกว่านี้เอาชุดญาติผู้น้องมาใส่ผู้ที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองชั้นในล้วนเป็นผู้ที่ร่ำรวยอาสะใภ้คิดจะขายบ้านในเมืองชั้นนอกเพื่อย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองชั้นในมาโดยตลอดแต่น่าเสียดายที่มีหลานชายอสูรกลืนทองทำให้อาสะใภ้เต็มเปี่ยมไปด้วยความโหยหาข้าหมดหวังแล้วถนนโยงคังถนนสายหลักเป็นหนึ่งในถนนสายหลักของเมืองหลวงรองบอกว่ามันใหญ่มากแต่ไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้รถม้าวิ่งพร้อมกัน10 คันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยถนนสายหลักช่างกว้างใหญ่และงดงามวิจิตรยิ่งยามองค์จักรพรรดิและรัชทายาทของราชวงศ์เสด็จจะมีทหารรักษาพระองค์มาปัดกวาดทางไว้ให้ล่วงหน้าก็คือขบวนเสด็จนั่นเองแม้จะมีมือสังหารคิดจะลอบสังหารในอาคารทั้ง2 ด้านเมื่อเห็นระยะนี้ก็คงทำได้เพียงแค่ปล่อยมันไปเนอะรถม้าเนี่ยต่อให้ข้าดิ้นรนต่อสู้ทั้งชีวิตก็ไม่อาจซื้อล้อของคนผู้นี้ได้พลาดอีกแล้วน่าเสียดายจริงๆหลีกไปเป็นทีของข้าแล้วเนอะปาสอนเหรอนายของข้ากล่าวว่า60 ตำลึงทองเนี่ยขอซื้อของบนแผงลอยของท่านทั้งหมดเพราะปาสอนลงไขไม่เข้าจึงเติมเกมโดยตรงเลยเหรอกฎก็คือกฎนักบวชท่านเนี่ยไม่ต้องเอ่ยถึงสิ่งใดลำพังเพียงก้อนทองก้อนเงินที่จัดวางอยู่บนแผงยังไม่ถูกคนอื่นฉกชิงไปนักบวชผู้นี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ชิถ้ามันเถอะไปกันได้แล้วท่านนักบวชเล่นครั้งหนึ่งราคาเท่าไหร่เหรอ1 อีแปะ9 ไป 39ปิดตาและหันหลังห่างเพียง39สำหรับผู้ฝึกยุทธระดับหลอมจิตไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ที่เป็นปัญหาคือหันหลังและปิดตาเพราะประสาทสัมผัสจะลดลงและทวีความยากที่จะยิ่งถูกเป้าหมายแต่ข้ามีความมั่นใจเพราะว่า
ข้าไม่ได้รับเงินมาหลายวันติดต่อกันแล้วก้อนเงินก้อนทองจะต้องเป็นของข้าเข้าเป้า จอดรถ สุดยอดไปเลยอะ ท่านนักบวชของทั้งหมดเนี่ยเป็นของข้าแล้ว เฮ้ยเพิ่งคุณชายเลือกมา1 ใน 2ชิ้นนี้ ข้าไม่ต้องการข้าต้องการเงิน กฎก็คือกฎ2 สิ่งนี้เป็นของล้ำค่าหายากทองคำเงินแท่งธรรมดาจะทัดเทียมได้อย่างไรคุณชายอย่าได้ถูกเงินทองบังตาไม่ข้าเพียงต้องการของธรรมดาเหล่านี้นะของล้ำค่าสิ่งเนี้ยใช้ทำสิ่งใดได้ข้าก็ไม่รู้เพียงแค่ว่ามันกำลังรอคอยผู้มีวาสนาล้ำค่าหรือไม่ผู้ใดจะบอกได้มากด้วยเงินทองถึงเอื้อประโยชน์อย่างแท้จริงคุณชายท่านนี้นายของข้าวานให้ท่านช่วยบางสิ่งเนาะนายของเจ้าต้องการสิ่งใดลูกประคำพวงนั้นนายของข้ายินดีมอบ60 ตำลึงทองให้กับท่านตกลงนายของข้าบอกว่าท่านจะปากี่ครั้งก็ได้เงินทั้งหมดจะออกให้เองแม้ว่าจะล้มเหลวก็จะไม่ถือสาลงมือแล้วเหรอชายหนุ่มผู้นี้ดูธรรมดาไม่ซับซ้อนแต่งกายเช่นปัญญาชนทว่าจะต้องเป็นยอดฝีมือเป็นแน่โนสมบัติล้ำค่าทั้ง 2เป็นของคุณชายแล้วลูกประคำที่เจ้าต้องการขอบคุณคุณชาย60 ตำลึงทองอยู่ในมือข้าแล้วไม่รู้ว่าคนใหญ่คนโตที่ไหนนั่งอยู่บนรถม้าท่านนักบวชหายไปไหนแล้วเนี่ยช่างลึกลับเสียจริงช่างมันเถอะไปแลกเปลี่ยนเป็นตั๋วเงินดีกว่าอัตราการแลกเปลี่ยนของเงินกับทองคือ1 ต่อ 8 60 ตำลึงทองมีค่าเท่ากับ480 ตำลึงเงินเหล่านี้คาดว่าคงซื้อได้เพียงลานเล็กๆในเมืองชั้นในเท่านั้นหากอยากได้คฤหาสน์ไม่มี10,000 ตำลึงเงินก็ยากที่จะซื้อได้อยากใช้เงินพวกนี้ตบหน้าสวยๆของอาสะใภ้จริงๆเลยเจ้ากล้าเหรอทุกครั้งที่หาเงินได้ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากใช้ตั๋วเงินตบหน้าอาสะใภ้โดยไม่รู้ตัวความเครียดแค้นเดิมที่มีต่ออาสะใภ้ช่างแรงกล้ายิ่งนักใกล้จะพลบค่ำแล้วรีบไปสำนักสังฆีตดีกว่า480 ตำลึงเงินนี้นอกจากจะใช้ตบหน้าอาสะใภ้ได้แล้วไถ่ตัวคณิการะดับร่างได้โปรดพาข้าไปที่จวนด้วยไม่คุ้มค่าเสียเลย480 ตำลึงข้าสามารถสับเปลี่ยนเสพสมกับคณิกาได้มากมายยาวนานนับเดือน เพื่อไถ่ตัวคณิกานางเดียวไม่ต้องเอ่ยถึงทรัพย์สินครอบครัวที่จะสูญสิ้นยังต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูนางอีกด้วยเงินเดือน200 ตำลึงเงินและข้าว1 กระสอบเงินเดือนของข้าพอที่จะเลี้ยงดูภรรยาหลวงได้เพียงแค่คนเดียวข้าไม่มีทางไถ่ตัวหญิงสาวในหอนางลมแน่คงโดนฟ้าผ่าตายเหรอที่นี่คือหอนางลมที่มีชื่อเสียงเรียงนามสำนักสังคีตเหรอหัวหน้ามือปราบหวังเคยกล่าวไว้ว่าหอนางลมตามปกติเป็นอาคาร2 หรือ 3 ชั้นเสริมด้วย1 หรือ 2 ลานซึ่งนับว่าค่อนข้างมีมาตรฐานสำนักสังคีตไม่มีอาคารสูงเพราะไม่จำเป็นลานที่อยู่ในตรอกเนี่ยล้วนเป็นสำนักสังคีตรัฐวิสาหกิจนั้นร่ำรวยและมีอำนาจมากค่าใช้จ่ายพื้นฐานของสำนักสังคีต5 ตำลึงเงินต้องเป็นเงินเท่านั้นนั่นไม่ใช่ราคาค่าหลับนอนกับหญิงสาวเป็นค่าเปิดโต๊ะดังนั้นแขกส่วนใหญ่ของสำนักสังคีตจึงมี3 ประเภท1พ่อค้าใหญ่แขกประเภทนี้เต็มใจจ่ายเงินที่สุดใต้เท้าหวางอยู่ที่นี่ด้วยเหรอภรรยาของท่านรู้หรือไม่ อย่าพูดเชียวนะเนื่องจากพวกเขามีสถานะทางสังคมที่ค่อนข้างต่ำจึงยึดติดกับการหลับนอนกับหญิงที่เป็นข้าราชการที่กระทำผิดนายท่านช้าก่อนโอ้ทางจางต้าจากกรมพิธีการไม่ใช่เหรอ2 ขุนนางสำหรับพวกเขาสำนักสังคีตเป็นสถานที่พบปะดื่มน้ำชาหลังเลิกงานหากมีการคบค้าสมาคมก็ชอบมุ่งตรงมาจากสำนักสังคีตท่านจางต้าไปด้วยกันเถอะไปด้วยกันเถอะสิ่งที่น่ากล่าวถึงก็คือขุนนางกรมพิธีการกินฟรีได้เพราะสำนักสังคีตอยู่ภายในการจัดการของกรมพิธีการ3 ปัญญาชนคนประเภทนี้สุภาพกว่าพ่อค้าใหญ่ชอบประชันการท่องกลอนอีกทั้งเข้ารับราชการได้ไม่ยาก
ดังนั้นจึงเป็นที่ชื่นชอบของหญิงสาวในสำนักสังคีตหญิงสาวในสำนักสังคีตก็แบ่งเป็น3ประเภท 1. หญิงสาวในเครือญาติของข้าราชการที่กระทำผิดผู้หญิงประเภทนี้น่าเวทนาที่สุดถูกบีบบังคับให้กระทำการลำบากถูกเหยียดหยาม 2. หญิงที่ถูกจับมาจากสงครามข้าน้อยหยางหลิงบัณฑิตซิ่วไฉจากอำเภอฉางเล่อได้ยินชื่อเสียงของแม่นางฝูเซียงจึงมาเพื่อเยี่ยมเยียนเป็นการเฉพาะหอนางโลมยามพลบค่ำได้เริ่มขึ้นแล้วคณิกาของสำนักสังคีตมีทั้งหมด12นางแบ่งออกเป็น4ระดับตามคุณภาพเสน่ห์ความสามารถและความงามแม่นางฝูเซียงอยู่ในระดับแรกเรื่องลือเป็นว่าเลิศในกู่ฉินและบทกวี10 ตำลึงเงินดังนั้นค่าเปิดโต๊ะที่นี่จึงแพงกว่าธรรมดาถึง2 เท่าคุณชายเชิญทางนี้ประชุมชายจะเริ่มแล้วถูกต้องเช่าค่ะใครคือคนต่อไปข้าไม่รู้เลยมาเดิมกันเถอะ ข้าน้อยหยางหลิงบัณฑิตสิวไฉจากอำเภอฉางเล่อคารวะพี่ชายทุกท่านคนต่อไปท่านตอบผิดเชิญดื่ม มาครั้งแรกเหรอดูองอาจยิ่งนักข้าได้ยินชื่อเสียงของแม่นางฝูเซียงจึงอยากมาดูด้วยตาของตัวเองยอดบุปผาสำนักสังคีตฝูเซียงหญิงสาวผู้นี้ช่างงดงามยิ่งนักตาข้าแล้วสุราอันเย็นเยือก1 หยด 2 หยด 3 หยดนะเร็วโคตรเลย สรรเสริญเยินยอท่านหยางตาท่านแล้วประโยคคู่หนึ่งข้าไม่ถนัดเสียด้วยสิลำพังความประณีตบรรจงก็ยากมากแล้วจริงสิดอกติงเซียน100 ดอกพันดอกหมื่นดอกวิเศษเลยยอดเยี่ยมยิ่งยอดบุปผาสำนักสังคีตสรรเสริญเยินยอ รอยยิ้มใบหน้าช่างดูเป็นมืออาชีพแบบเนี้ยเขาเรียกว่ายิ้มธุรกิจทันทีที่ประเมินเสร็จก็ไม่มองข้าอีกเลยถ้านั่งแข็งทื่อเล็กน้อยดื่มสุราเพียงยามที่เชิญชวนดื่มเท่านั้นสรุประดับของพวกเราไม่ได้เข้าตาหญิงคณิกาผู้นี้เลยอดทนไว้ก่อนคุณชายตาท่านแล้วยังมีอีกคนเหรอช่างหล่าเหลายิ่งเอ๊ะบังเอิญจริงพวกท่านทั้งสองรู้จักกันสินะไม่ใช่แค่รู้จักเคยพบกันไม่กี่ครั้งดูพี่สวียังจำหยางหลิงคนนี้ได้พวกเราเคยพบกันที่อำเภอฉางเล่อข้าน้อยสวีผิงอันนักเรียนจากอำเภอฉางเล่อยังอีกอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะเป็นไม่ข้างหลัง เวลาต่อมาไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมเนี่ยเจ้าเด็กเหลือขอ2 คนนั้นบอกว่าไม่มีเวลาไม่ใช่เหรอช่างเถอะอะไรที่แล้วก็แล้วไปอย่างไรเสียข้าก็เข้าใจความคิดที่แท้จริงภายในพวกเขาแล้วเล็กน้อยว่าแต่หนิงเยี่ยนไม่เคยไปหอคณิกามาก่อนนี่นะรองสวีบอกว่าคืนนี้เข้าเวรไม่ใช่เหรอแต่ก่อนทุกครั้งที่ข้ากับอาสะใภ้ทะเลาะกันเขาก็จะบอกว่าชาตินี้ได้แต่งภรรยาที่งดงามเช่นนี้ถือว่าเป็นโชคลาภได้8 ชาติแล้วจึงไม่อยากต่อว่าอาสะใภ้ทุยนี่ไม่ใช่ว่าออกมาเที่ยวโสเภณีแล้วเหรอพี่ใหญ่บอกว่าไม่เคยไปหอคณิกามาก่อนไม่ใช่เหรอข้าก็ว่าชุดคลุมยาวของข้าทำไมถึงหาไม่เจอทุยช่างหน้าด้านไร้อย่างอายยิ่งนักท่านพ่อบอกว่ารักท่านแม่ที่สุดหัวใจไม่เคยเข้าสถานที่แสงสีมาก่อนไม่ใช่เหรอตอนนี้ข้าออกมาเที่ยวโสเภณีแล้วพบอารองกับน้องชายแม่เจ้าเว้ยข้าได้ตายทางสังคมไปแล้วช่างหน้าขายหน้าที่สุดเลยช่างหน้าขายหน้าที่สุดเลยถึงอย่างไรก็ไม่ใช่ข้าเพียงคนเดียวที่ตายแล้วนะพี่วิเศษไปเลยเจ้าช่างปัญญาล้ำเลิศสมที่ร่ำเรียนมาจากราชวิทยาลัยหลวงข้าเทียบไม่ติดเลยประจบเกินไปแล้วคุณชายเจ้าท่านเนี้ยมีความสามารถมากเลยทีเดียวอีก3 คนที่นั่งแข็งทื่อในวงประชุมชาข้าเป็นเพียงคนโง่เขลาจะไปต่อบทกลอนได้อย่างไรพี่ใหญ่ชำนาญด้านบทกวีคนจะเป็นเหมือนปลาได้น้ำในสำนักสังคีตไม่ใช่เหรอข้าโดนทำโทษโดยการร่ำสุราจนไม่มีสติแล้วเนี่ยต่อคู่ประโยคข้าไม่ถนัดด้วยสิ
ไม่คิดจะเอ่ยถึงบทกวีบ้างเลยหรือยังไรหากเป็นเช่นนี้ไม่ได้การแน่บทกวีในต้าฟงเสื่อมถอยปัญญาชนไม่ชำนาญการเขียนบทกวีแต่งบทเพลงยามประชุมชาย่อมหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ถนัดข้าเพลียแล้วขอตัวไปก่อนท่านที่เหลือก็ค่อยๆดื่มกันไปเถิดเจ้าค่ะประชุมชาสิ้นสุดแล้วหากหญิงคณิกาต้องตาใครสักคนก็จะให้สาวใช้มารั้งแล้วพาไปในห้องหากไม่ต้องตาใครสาวใช้ก็จะทรงแขกจากนั้นก็จะเปิดประชุมชารอบต่อไปแม่นางของข้าเชิญคุณชายเจ้าเข้าไปดื่มชาในห้องเจ้าค่ะไม่จริงนะทำอย่างไรดีพวกเรา3 คนเสีย3 ตำลึงเงินกับการประชุมชาหากหาสาวใช้มาหลับนอนด้วยคงต้องเสียอีกตั้งหลายตำลึงเลยรีบคิดหาวิธีเร็วเข้านี่คือปัญหาเรื่องเงินเหรอปัญหาคือไม่สามารถล้วงข่าวออกมาได้เลยต่างหากเล่าไอ้บ้าเอ้ยไม่สิสมญานามของคณิกาฝูเซียงบทกวีเฉอจิ้วขอผู้กันหมึกกับหมึกกระดาษให้ข้าหน่อยเจ้าเขียนแทนข้าทีนะข้าจะแต่งบทกวีคุณชายเจ้าเราอยู่ที่ห้องน้ำชาข้างๆแขกที่แวะพักข้างนอกบอกว่าเขาชื่อซิวไฉของราชวิทยาลัยหลวงเป็นซิวไฉแล้วแปลกอย่างไรด้วยความสามารถของคุณชายเจ้าแม้สอบผ่านจะวี่เหรินก็ยังไม่ใช่ปัญหาข้ารู้ว่าแม่นางชอบคุณชายที่มีพรสวรรค์เช่นโจลี่ที่น่ารำคาญผู้นั้นเพราะเพิ่งพาตำแหน่งทางการของบิดาจึงคุยโวโอ้อวดได้คุณชายเจ้ามีความสามารถหวังว่าแม่นางจะปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดีไม่แน่ว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องดีในอนาคตผู้หญิงก็สามารถทิ้งชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ได้เช่นกันแม้แต่ข้าเจ้าก็อยากล้อหรือผู้หญิงอยากทิ้งชื่อเสียงไว้ในประวัติศาสตร์นั้นยากมากจะมีปัญญาชนกี่คนที่หวังแต่ไม่ต้องร้องขอแม่นางแขกแท้อย่างด้านนอกบอกให้สาวใช้ส่งบทกวีนี้มาให้เจ้าค่ะนี่เป็นการละเมิดกฎแม่นางเลือกคุณชายเจ้าแล้วจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรเจ้าได้ผลประโยชน์มาจากเขาใช่หรือไม่จะช่วยมอบบทกวีนี้ให้กับแม่นางฝูเซียงทีบอกว่าคนแท้หยางรออยู่ที่นี่ค่ะวางไว้บนโต๊ะเธอแล้วบอกแขกว่าฝูเซียงขอบคุณจากใจจริงๆเจ้าไปเชิญคุณชายเจ้าเข้ามาเถอะเจ้าค่ะเหรอช้าก่อนผู้ใดส่งบทกวีบทนี้มาคุณชายที่ไหนรีบบอกข้ามาสิจะเป็นคนแท้หยางเกิดอะไรขึ้นกับแม่นางกันนะแม่นางจะออกไปสภาพนี้ได้เยี่ยงไรเจ้าปล่อยข้าเร็วอย่าปล่อยให้คุณชายท่านนั้นจากไปรีบไปตามเขากลับมาแม่นางอย่าได้วู่วามสาวใช้จะไปในทันทีท่านกลับไปในหอก่อนเถิดดอกไม้หอมกลุ่นปลิวไปตามลมงดงามปกคลุมทิวทัศน์ของสวนเล็กๆเงาบางเบาเคลื่อนเฉียงอยู่ในน้ำใสตื้นกลิ่นหอมละมุนคลุ้งกลางจันทรายามสายันมอบให้ฝูเซียงเงาบางเบาเคลื่อนเฉียงอยู่ในน้ำใสตื้นกลิ่นหอมละมุนคลุ้งกลางจันทรายามสายันมอบให้ฝูเซียงไปกันเถอะไปหาที่เดิมที่อื่นกันนายท่านเดิมหนักไปแล้วข้าจะพาท่านไปส่งที่ห้องเองแม่นางฝูเซียงไม่ซื้อบัญชีของเจ้าหรอกแค่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเข้าใจแก่นแท้ของบทกวีได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่นางจะปฏิเสธข้านี่นาหากมอบบทกวีนี้ให้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง2ของสำนักบินลู่พวกเขาอาจจะเลี้ยงดูข้าเป็นลูกชายแท้ๆได้เลยคุณชายหลางเป็นบทกวีที่ท่านแต่งใช่หรือไม่มาแล้วข้าเองนายหญิงให้ข้ามาเชิญท่านโปรดตามข้ามาด้วยเถิดเจ้าค่ะนี่มันผิดกฎเหตุใดถึงเดินเข้าไป2 คนล่ะเมื่อสักครู่นี้สาวใช้เหมือนจะพูดถึงบทกวีข้าบังเอิญเห็นเขาเขียนอะไรบางอย่างกับน้องชายพูดนั้นน่ะท่านทั้งสองเมื่อครู่นี้พวกเจ้าเขียนบทกวีอะไรกันเหรอทำตัวห่างเหินเพียงแค่การสุ่มคัดลอกบทกวีเท่านั้นน่ะข้าได้ยินคุณชายท่านนั้นพูดว่าลายมือของเขาไม่งามเขียนไม่เป็นตัวอักษรจึงรบกวนคุณชายท่านนี้เขียนแทนนะไม่ต้องพูดหากไม่อยากพูดออกไปจากที่นี่กันเถอะไม่ดีแน่หากปล่อยใครมองออกว่าพวกเรา3 คนรู้จักกันข้าเข้าใจขอรับหากค้างคืนที่หออิ่งเหมยสาวใช้เหล่านั้นแค่1 ตำลึงเงินก็เพียงพอแล้วตอนนี้คงทำได้เพียงไปหาสาวอื่นที่ร้านอื่น
ทว่าหากไม่ใช่สาวใช้ราคาขั้นต่ำคือ5 ตำลึงเงินในที่นี้รวมถึงเงินค่าประชุมชาด้วยแปลกมากทำไมหลังถึงไม่ปากร้ายอย่างทุกทีล่ะเช่นทำไมข้าถึงรู้ดีเช่นนี้แต่ไม่ถามก็ดีแล้ว หลังเจ้านำตำลึงเงินนี่ไปพ่ออยู่ระดับหลอมจิตไม่กลัวความหนาวและความร้อนแม้จะนอนข้างถนนก็ไม่มีปัญหาแต่ร่างกายเจ้าไม่น่าทนลมหนาวยามค่ำคืนได้บ้านสกุลสวีล้มละลายเพราะคดีเงินภาษีการใช้ชีวิตโดยรวมค่อนข้างขัดสนข้าไม่ต้องการแล้วเอาไปเถอะท่านพ่อข้าบอกว่าเอ๊ะตอนละเล่นในวงสุรานางดูสง่างามราวกับหญิงสาวตอนอยู่ข้างโซฟานางมีเสน่ห์เย้ายวนจนไม่อาจเอื้อนเอ่ยเหตุใดคุณชายมองข้าเช่นนั้นข้าได้ยินว่าแม่นางฝูเซียงมีพรสวรรค์โดดเด่นเป็นหญิงงามที่หายากในโลกเมื่อก่อนข้าไม่เชื่อทว่าตอนนี้ข้าเชื่อแล้วคุณชายหยางอย่าอยากล้อข้าน้อยเลยข้ารออยู่ที่ห้องน้ำชานานมากแล้วเหตุใดแม่นางฝูเซียงยังไม่มาพบข้าอีกคุณชายเจ้าโปรดอย่าถือโทษแม่นางเลือกผู้อื่นแล้วล่ะเห็นได้ชัดว่าแม่นางฝูเซียงเลือกข้าแล้วเห็นได้จู่ๆถึงเปลี่ยนใจมอบความบันเทิงให้แก่ผู้อื่นกันหากเจ้าไม่ให้คำอธิบายแก่ข้าอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเลยหญิงในเมื่อนายน้อยเจ้าไม่พอใจเจ้าก็นำบทกวีออกไปให้เขาอ่านดูสิบทกวีบทกวีอะไรวะพี่เจ้าทำไมถึงออกมาเร็วนักล่ะครับเจ้าท่านเป็นอะไรข้าแพ้แล้วข้าแพ้อย่างราบคาบเลยเกิดอะไรขึ้นแพ้เมื่อใดพี่เจ้าคนผู้นั้นเขียนบทกวีใช่หรือไม่บทกวีใดที่ทำให้แม่นางฝูเซียงถึงกับละเมิดกฎได้แล้วเนี่ยรีบพูดออกมาเถอะพี่เจ้าดอกไม้หอมกรุ่นปลิวไปตามลมกดงามปกคลุมทิวทัศน์ของสวนเล็กๆเงาบางเบาเคลื่อนเฉียงอยู่ในน้ำใสตื้นกลิ่นหอมละมุนคลุ้งกลางจันทรายามสายยันทันทีที่ได้ยินบทกวีนี้ข้ารู้สึกละอายใจแก่ผู้คนที่ขับขานบทเพลงชมดอกบัวมาหลายชั่วอายุคนเลยล่ะข้าขอตัวลาก่อนจะไปประชุมชาที่อื่นและเผยแพร่บทกวีนี้ข้าน้อยขอลาเช่นกันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกวีนิพนธ์ของต้าฟงจะขาดข้าได้อย่างไรข้าไปด้วย ไปกันเถอะข้าน้อยต้องขอบคุณคุณชายหากข้าน้อยได้บันทึกชื่อลงในประวัติศาสตร์ย่อมเป็นผลงานของคุณชาย2 ประเภทบนโลกที่ชอบแข่งขันกันเพื่อชื่อเสียงคือปัญญาชนกับคณิกาที่มีชื่อเสียงพระบทกวีถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังมีไม่น้อยเจ้าจะขอบคุณข้าอย่างไรเหรอคุณชายค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนานฟังข้าน้อยบรรเลงเพลงให้ท่านก่อนเถิดเอาละได้เวลาเปิดประเด็นแล้วแม่นางฝูเซียงเจ้างามเลิศในแผ่นดินไม่มีผู้ใดมาไถ่ตัวเจ้าบ้างเหรอหญิงสาวของสำนักแสงคิดอยากจะไถ่ตัวก็ไถ่ตัวได้เสียที่ไหนล่ะแม้ว่าจะได้พบกับชายผู้เป็นที่รักแต่กรมพิธีการก็ไม่เห็นด้วยหรอกเจ้าค่ะเป็นเรื่องยากมากที่จะไถ่ตัวคณิกาที่ได้รับความนิยมในสำนักสังคีตเพราะเป็นโสเภณีทางการต้องผ่านกระบวนการมากมายและไหนจะเรื่องติดสินบนอีกเงินก็ต้องใช้มากกว่าคณิกาของหอนางลมที่อื่นอีกคณิกาของหอนางลมธรรมดาประมาณ500 ถึง 1,000 ตำลึงคณิกาของสำนักสังคีตก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหรือมากกว่านั้นต้องมีอะไรได้ที่สูงกว่าระดับกลางขึ้นไปอีกด้วยคงต้องเก็บเงิน10 ปีไม่กินไม่ดื่มแล้วล่ะด้วยความงามของแม่นางฝูเซียงแม้จะเป็นเมืองหลวงต้าฟงเจ้าก็ไม่อาจเป็นรองได้คุณชายอย่าหยอกล้อข้าเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาเท่านั้นเจ้าค่ะหญิงงามอันดับ1ของเมืองต้าฟงคือพระมเหสีในอ๋องสยบแดนเหนือพระมเหสีในอ๋องสยบแดนเหนือเหรอผู้หญิงคนนี้อีกแล้วเหรอพระมเหสีองค์เนี้ยเกิดในตระกูลนักวิชาการแห่งเจียงหนานเมื่อ9 ขวบนางติดตามบิดามารดาไปจุดธูปไหว้พระที่วัดหยกและเจ้าอาวาสก็ได้มอบบทกวีให้กับนางบทหนึ่งความตื่นตระหนกกำเนิดทัพประชาชนความสง่างามจากการอาบแสงแดดอย่างเต็มที่ผู้คนนับถือความสง่างามล้ำเลิศวิญญาณเชื่อมต่อโลกกระตุ้นจักรพรรดิตั้งแต่นั้นนางก็มีชื่อเสียงโด่งดังตอนอายุ13นางก็ถูกส่งเข้าไปในพระราชวังเจ้าอาวาสท่านนั้นก็ได้กักตัวและไม่ได้ติดต่อกับนางอีกเลย19 ปีก่อนสงครามด่านซานไห่ได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อันดับ2ของอ๋องสยบแดนเหนือจักรพรรดิจึงมอบหญิงงามอันดับ1ของเมืองหลวงผู้นั้นให้เขาวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อันดับ1คือผู้ใดเหรอเว่ยกงเจ้าค่ะ
ตอนนั้นเหวยกงก็เป็นแม่ทัพของกองทัพทั้ง3หากไม่ใช่เพราะเขาเป็นขันทีพระมเหสีก็คงไม่ได้เป็นพระมเหสีเป็นเขานี่เองอะไม่คิดเลยว่าเหวยกงจะมีชื่อเสียงมากมายขนาดเนี้ยแม้ว่าเขาจะเป็นขันทีแต่ช่างน่าอัศจรรย์ศิลปะสามารถปกครองประเทศการทหารสามารถปราบจราจรได้หากไม่ใช่ขันทีเขาคงสอบจองหงวนและเป็นสมุหราชเลขาธิการได้อย่างง่ายได้คนผู้นี้เจ้าสำราญและเหลวไหลทุกครั้งที่เขาเข้าร่วมประชุมชาข้าน้อยจะปฏิบัติกับเขาเหมือนไม่มีตัวตนถูกสวี่ชีอันพูดหลอกล่อจนเข้าประเด็นของโจลี่สำนักสังคีตอยู่ในความรับผิดชอบของกรมพิธีการเขาเป็นเพียงลูกชายของรองเจ้ากรมการคลังข้าน้อยจึงไม่กลัวเขาความเจ้าสำราญและเหลวไหลการเที่ยวผู้หญิงไม่ใช่เรื่องปกติหรอกเหรอเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความลับของทางการข้าได้ยินมาจากผู้อื่นหากคุณชายอยากรู้ข้าก็จะบอกแต่โปรดอย่าบอกผู้อื่นนะเจ้าคะเรื่องนี้เริ่มต้นจากเทศกาลโคมไฟปีที่แล้วโจลี่เขาถูกชะตาหญิงคนหนึ่งเขาใช้ประโยชน์จากคนพลุกพล่านเข้าไปล่วงละเมิดนางและยังทำร้ายคนรับใช้ของฝ่ายหญิงจนบาดเจ็บใครจะคิดว่าแม่นางผู้นั้นจะเป็นลูกสนมของเวยอู่โหแม่ผู้ให้กำเนิดของลูกสนมคนนั้นเป็นพี่น้องแท้ๆกับภรรยาคนแรกของเวยอู่โหลูกสนมคนนั้นจึงได้รับความรักจากนายหญิงและการปฏิบัติก็ไม่ต่างจากลูกสาวของภรรยาคนแรกมากนักท่านพี่ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวของหม่อมฉันนะเจ้าคะนายหญิงข้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้าเป็นอันขาดเวยอู่โหยื่นฎีการองเจ้ากรมคลังจึงเขียนจดหมายอธิบายทั้งสองทะเลาะกันอยู่หลายวันสุดท้ายจักรพรรดิจึงพิจารณาคดีว่ารองเจ้ากรมโจสอนลูกไม่เข้มงวดงดเงินเดือน1 ปีและชดใช้ให้เวยอู่โห 5,000 ตำลึงโจลี่ห้ามออกไปไหน3 เดือนหากก่ออาชญากรรมซ้ำจะถูกลงโทษสถานหนักหากก่ออาชญากรรมซ้ำจะถูกลงโทษสถานหนักเหรอหากเป็นเช่นนี้โจลี่โลภในความงามลูกสนมของเวยอู่โหมานานแล้วเพราะเมื่อไม่นานนี้เขาก็เสียเปรียบถูกทุบตีจึงอยู่ในอารมณ์หดหู่ด้วยความร้อนใจก็ไปทะเลาะกับลูกสนมของเวยอู่โหอีกครั้งดังนั้นจึงส่งคนไปลักพาตัวลูกสนมของเวยอู่โหซ่อนนางไว้ในบ้านพักส่วนตัวข้างนอกวางแผนจะทำเรื่องสนุกสนานกับนางหลังจากนั้นก็ฆ่าปิดปากแน่นอนว่าเป้าหมายคือโยนความผิดให้ผู้อื่นข้าไม่ต้องการฆ่าหญิงสาวที่ไร้เดียงสาคุณชายถ้าจะนั่งกับข้าทั้งคืนเลยเหรอเจ้าคะข้ายังไม่อายเสียความบริสุทธิ์ได้หากไม่นั่งทั้งคืนจะให้ทำทั้งคืนเหรอคุณชายหากเป็นเช่นนี้ต่อไปน้องชายของข้าคงทนไม่ไหวแน่เลยไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยเจ้าคะไม่ชาติก่อนข้าก็เคยมีประสบการณ์กับผู้หญิงเช่นนี้แม่นางฝูเซียงเจ้าเคยได้ยินเรื่องมายากลหรือไม่มายากลอะไรเหรอเจ้าคะสัมผัสหมอน3 วินาทีก็หลับสนิทได้ข้าไม่เชื่อเช่นนั้นเจ้าห่างข้าสักหน่อยข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง1 2 3คุณชายหยางรีบลุกดีกว่าเดี๋ยวนะตั๋วเงินอยู่ไหนอะหรือสาวใช้ในหออิงเหมยจะใช้ประโยชน์ตอนที่ข้าหลับขโมยตั๋วเงินของข้าไปตั๋วเงินของข้าวิ่งเข้าไปในกระจกได้ยังไงล่ะเนี่ยนี่มันเงินของข้านะพลออกมาให้ข้าซะหรือให้ข้าบทขยี้เจ้านะตั๋วเงินออกมาแล้วเช่นนั้นกระจกนี่ก็เป็นสมบัติจริงๆเหรอมันเป็นโชคของข้าหรือนักบวชจงใจมอบกระจกนี้ให้ข้าเป้าหมายของเขาคืออะไรเหตุใดจึงมอบสมบัติให้กับข้าและล่วงรู้โชคที่อธิบายไม่ได้ของข้ากันไม่ใช้เวยที่ชำนาญวิชามองพรานแห่งสำนักโหราจารย์ยังไม่อาจค้นพบความพิเศษของข้านักพรตข้าไม่คุ้นเคยกับระบบลัทธิเต่าเอาเสียด้วยสิของขวัญที่อธิบายไม่ได้เนี่ยทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจคุณชายจะไม่รอแม่นางตื่นก่อนเหรอเจ้าคะพอดีรีบนะหากรอให้นางตื่นกลัวว่าน่าจะด่าข้าว่าโหดร้ายป่าเถื่อนยิ่งกว่าสัตว์นะสิช่างเป็นคุณชายที่แปลกประหลาดเหตุใดไปนานนักเนี่ยเพิ่งกลับมาก็อาบน้ำอยู่ที่สำนักสังคีตไม่ได้อาบน้ำเหรอได้กำไรหรือไม่เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละแก่นของปัญหานี่คือเจ้าจะลักพาตัวลูกสนมของเวยอู่โหคนนั้นได้อย่างไรส่งคนไปดูก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยหาโอกาสลงมือ
ลูกสาวสนมเวยอู่โหนางจะต้องมีคนรับใช้อยู่ข้างกายไม่มากแน่สร้างความโกลาหลจากนั้นก็ใช้โอกาสลักพาตัวนางมาหากลงมือระหว่างวันยากมากที่จะลักพาตัวคนในจุดที่เป็นที่สนใจของประชาชนได้หากไปยั่วยุกองดาบที่ตระเวนเมืองกลับกันพวกเราจะได้รับผลกรรมเองนะหากข้าแก้ไขปัญหานี้ได้ล่ะนะเจ้าหมดสติอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเนี่ย ตอนนั้นข้ากำลังต้มน้ำให้ต้าหลังเขากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องนะต้าหลังเรียกข้าเข้าไปในห้องน้ำอย่างกระทันหันเข้ามาหลังจากนั้นข้าก็จำไม่ได้แล้วล่ะปวดก้นหรือไม่ปวดนะตอนนี้ข้าดีขึ้นมากแล้วล่ะเสร็จพี่ซ่งสวีชีอันผู้พิเศษด้านการเล่นแร่แปรธาตุมาขอพบท่านนะครับมาได้จังหวะพอดีเลยพูดตามตรงข้าสงสัยเจ้านิดหน่อยนะ2-3 วันมาเนี่ยข้าตรวจสอบบรรพบุรุษทั้ง18ชั่วโคตรของเจ้าแล้วต่อหน้าผู้อื่นเหมาะสมแล้วเหรอที่จะบอกว่าตรวจสอบบรรพบุรุษทั้ง18ชั่วโคตรแบบนี้นะตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรบ้างสะอาดเกินไปข้าจะให้เจ้าดูผลการค้นคว้าล่าสุดของข้าสร้างชายเร่ร่อนปริศนาขึ้นมาเจ้ากลับไม่ถามข้าบอกทฤษฎีต่อกิ่งกับเขาไปเขาก็นำไปปรับใช้และทำออกมาได้ 2-3 กรณีแต่ว่าเนื้อหาการค้นคว้าจากนี้ไปต้าฟงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องทรัพยากรม้าศึกเหล่าทหารไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะไม่มีม้าศึกที่ดีเพราะพวกเราเป็นทหารเต็มตัวและสามารถเป็นม้าศึกเองได้จับเผ่าพันธุ์ปีศาจสายพันธุ์นกมาผสมพันธุ์กับมนุษย์สร้างครึ่งปีศาจที่ทำหน้าที่เป็นกองทัพอากาศได้ข้ามาสำนักโหราจารย์ครั้งเนี้ยมีเรื่องอยากจะขอร้องให้สิทธิพี่ส่งช่วยนะว่ามาเถอะเรื่องที่ข้าทำให้รองเจ้ากรมโจขุนเคืองท่านน่าจะรู้แล้วไฉเว่ยบอกข้าแล้วเสียใจด้วยนะข้าช่วยเจ้าไม่ได้สำนักโหราจารย์ไม่อาจแทรกแซงการเมืองได้ฝ่าบาทไม่อนุญาตอีกอย่างรองเจ้ากรมที่ถือครองอำนาจอย่างแท้จริงอยู่เหนือขีดจำกัดความสามารถของข้าไปแล้วนะสิทธิพี่ส่งอย่ากังวลไปข้าต้องการให้ท่านทำเรื่องง่ายๆเป็นไปไม่ได้หรอกส่งชิงผู้สง่าผ่าเผยและซื่อตรงจะไม่ทำเรื่องเช่นนี้แน่นอนข้าคิดไม่ราบคาบพวกเรามาคุยเรื่องทฤษฎีการต่อกิ่งกันต่อเถอะข้าขอพูดตรงๆนี่เป็นเรื่องที่ไม่อาจประสบความสำเร็จได้ท่านเคยได้ยินคำว่าตารางธาตุหรือไม่จวนเวยอู่โหคุณหนูร่างเคี้ยวพร้อมแล้วเจ้าค่ะบุตรสนมเวยอู่โหจางวี่อิงแผนการเดินทางวันนี้ 1. ไปวัดเฉินหวงเพื่อจุดธูปไหว้และกินอาหารมังสวิรัติ 2. ไปจวนเหวินหยวนโปเพื่อดื่มชาและพูดคุยกันฮะเกิดอะไรขึ้นนะเนอะเร็วรีบหยุดรถม้าเร็วเข้าหลีกไปทุกคนหลีกไปอยู่เดี๋ยวนี้รถม้าชนรถม้าแล้วช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นนะไปแล้วคุณหนูร่างเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะคุณหนูร่างเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะคุณหนูร่างหายตัวไปเมืองชั้นไหนลานเล็กๆสักแห่งฮะข้าโดนลักพาตัวเหรอเนอะข้าแอบไปดูนางมานางช่างงดงามมากเลยเจ้าถูกใจนางเหรอทำไมไม่เรียกข้าไปด้วยล่ะนางยังเป็นนกน้อยอยู่ไร้สาระลูกสาวของเวยอู่โหคนเนี้ยยังไร้คู่มั่นหมายหากเขารู้ว่าข้าเป็นใครรู้ว่าบิดาข้าคือเวยอู่โหแล้วยังกล้าลักพาตัวข้ามาอีกเหรอเจ้าคิดว่าคุณชายโจจะจัดการแม่นางคนนี้อย่างไรฮะแม้แต่นางจะงดงามแต่จะเลี้ยงไว้ตลอดไปก็คงไม่ปลอดภัยคิดมากคุณชายโจคงเล่นกับนางสักพักหนึ่งพอเบื่อก็รัดคอฝังที่ลานแห่งนี้ใครจะรู้ล่ะพวกเรามาดื่มน้ำซุปกันแม่นางคนนี้ผิวเนียนนุ่มและมีน้ำมีนวลกว่าหญิงสาวในซ่องมากหากไม่ใช่เพราะคุณชายโจอยากชิมสดๆตอนนี้พวกเราก็คงทำกับนางไปแล้วใครใช้ให้เขาเป็นลูกชายคนรองเจ้ากรมการคลังล่ะไปดื่มเหล้ากันแบบนี้ไม่ดีมั้งใกล้จะค่ำแล้วพวกเราไปซื้อเหล้าแล้วค่อยกลับมาคุณชายโจลูกชายรองเจ้ากรมการคลังอย่างนั้นเหรอเขายังไม่เคยลืมข้าเล่นจนเบื่อดื่มน้ำซุปข้าคนฝังในลานทำลายซากศพกลบเกลื่อนล่องรอยตอนนี้แหละนะประตู
ล็อกจากด้านนอกเนื้อไม่เลวเลยนางจะออกมาได้งั้นเหรอเหตุใดต้องล็อกประตูหน้าด้วยล่ะความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดอย่างแรงกล้าจะกระตุ้นศักยภาพของคน หากไม่ล็อกประตูร่องรอยจะเยอะเกินไปลานเล็กๆนี้คือบ้านพักที่โจลี่ซื้อไว้ข้างนอกหญิงสาวคนนั้นสาวใช้หญิงชราและคนเฝ้าประตูในลานถูกฆ่าขังเอาไว้ในกระจกแล้วกระจกหยกเนี่ยสามารถเก็บสิ่งของกับสิ่งมีชีวิตได้ข้าเคยทดลองแล้วดูนั่นสินางออกมาแล้วต้องรีบหนีแล้วอะข้าเป็นลูกสาวของเว่ยอู่โหข้าถูกลักพาตัวมาช่วยข้าด้วยเกิดอะไรขึ้นน่ะผู้ใดลักพาตัวเจ้าโจลี่ลูกชายของรองเจ้ากรมโจแห่งกรมการคลัง ไปกันเถอะหาโรงเตรียมพักพรุ่งนี้กลับบ้านรอฟังข่าวได้เลยวันต่อมาเว่ยอู่โหสวมชุดเกราะมาในห้องโถงบรรพชนฝ่าฟันอุปสรรคมุ่งสู่ความสำเร็จเพื่อจักรพรรดิลูกสาวของข้าถูกรังแกหากฝ่าบาทไม่ปกป้องมันจะไม่เย็นชากับจิตใจของทหารในใต้ล่าไปหน่อยเหรอข้าไปลักพาตัวลูกสาวคนรองสกุลจังตั้งแต่เมื่อไรท่านพ่อข้าไปดูเรื่องเว่ยอู่โหเจ้าคนตามช้านี่นับเป็นเรื่องใหญ่จักรพรรดิหยวนจิ้งทรงพิโรธสั่งให้ศาลต้าหลี่กรมอาญากับฝ่ายตรวจการจัดการคดีนี้ให้ผลลัพธ์ภายใน2 วันจุดแรกของโจลี่คือฝ่ายตรวจการบวย3 ทีเนะโจลี่ร้านที่ขังลูกสนมของเว่ยอู่โหคือบ้านพักส่วนตัวของเจ้าใช่หรือไม่ใช่ขอรับแต่ในเมื่อเป็นร้านของเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกลงชื่อไม่ข้าไม่ได้ทำนะหลังจากฝ่ายตรวจการไต่สวนเสร็จหนังสือคำตัดสินจะถูกส่งต่อให้กรมอาญาจุด2โจลี่ในกรมอาญาคุณชายโจข้าจะรักษาบาดแผลให้ท่านเองท่านอาเฉินคุณชายพวกเราจะไม่ปล่อยให้ท่านต้องเป็นอันตรายเจ็บเหลือเกินคุณชายได้โปรดอดทนพลังจากสอบปากคำไป1 ชั่วยามกรมอาญาก็ลบล้างผลการตัดสินของฝ่ายตรวจการคุณชายโจดื่มสุราที่พวกเรานำมาให้ก่อนเถอะตัดสินว่าโจลี่บริสุทธิ์และมีคนใส่ร้ายเขาสำนวนคดีถูกส่งต่อไปที่ศาลต้าหลี่จุด3โจลี่ไปที่ศาลต้าหลี่ยังไม่รับสารภาพโบยอย่าหยุดท่านยังไม่ได้ถามข้าสักคำเลยอ่ะจากนั้นก็สอบปากคำอย่างเข้มงวดศาลต้าหลี่ปฏิเสธคำพิพากษาของกรมอาญาและคิดว่าโจลี่มีความผิดวันต่อมาเมื่อศาลต้าหลี่เห็นว่าฝ่ายตรวจการกับกรมอาญาอธิบายไม่สอดคล้องกันและไม่ได้ให้ผลลัพธ์จักรพรรดิหยวนจิ้งก็สั่งให้3 ศาลสูงไต่สวนคดีร่วมกันคดีนี้จึงบานปลายกรมอาญาปะทะฝ่ายตรวจการศาลต้าหลี่โจลี่ไม่มีความผิดเขาถูกคนใส่ร้ายเขามีความผิดไม่มีความผิดก็บ้าแล้วไม่มีความผิดไว้ทั้ง2 ฝ่ายทะเลาะกันตลอดทั้งวันไม่มีแพ้ไม่มีชนะจนกระทั่งศิษย์จากสำนักโหราจารย์มาข้าน้อยได้รับพระบัญชาของฝ่าบาทให้มาช่วยไขคดีนี้โจลี่เจ้าได้ลักพาตัวจางวี่อิงลูกสนมของเว่ยอู่โหหรือไม่ข้าไม่ได้ทำไม่ใช่ข้านะข้าถูกใส่ร้ายอย่างไรบ้างอะเขาโกหกอะไรนะ3 วันต่อมาเพราะความระโมบของรองเจ้ากรมโจฐานยักยอกเงินคลังหลวงและสอนลูกไม่เข้มงวดเขาจึงถูกไล่ออกจากตำแหน่งและถูกเนรเทศโจลี่ลูกชายของเขาถูกเนรเทศไปที่ซินเจียงตอนใต้ในที่สุดก็ทำสำเร็จข้ามีเรื่องอยากจะหารือกับพี่ใหญ่อยากรู้ว่าทำไมโจลี่ถึงยอมรับความผิดน่ะเหรอหรือว่าเว่ยอู่โหกับพวกคนใหญ่คนโตในท้องพระโรงจะมองการใส่ร้ายที่ไม่ได้ซับซ้อนนี้ไม่ออกงั้นเหรอเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นศัตรูทางการเมืองของรองเจ้ากรมโจพวกเขาไม่สนใจว่าโจลี่จะทำผิดหรือไม่พวกเขาคิดจะคว้าเบี้ยต่อรองนี้ไว้และกัดรองเจ้ากรมโจจนตายสำหรับเว่ยอู่โหนี่เป็นโอกาสในการแก้แค้นเมื่อก่อนเข้าสู้รองเจ้ากรมโจไม่ได้เพราะไม่มีคนช่วยตอนนี้จึงเป็นโอกาสทองที่พระเจ้าประทานให้ดังนั้นในวันนั้นเขาจึงสวมเกราะขึ้นไปที่ห้องโถงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างเดือดที่ห้องโถงส่วนลูกสาวถูกโจลี่ลักพาตัวไปหรือไม่นั้นเขาอาจจะแค่สงสัยแต่ไม่มีหลักฐานเพียงพอเห็นได้ชัดว่าคุณชายโจที่สบประมาทลูกสาวของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนนี้เป็นคนที่เกลียดชังมากสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจคือเรื่องที่โจลี่ไม่ได้เป็นคนทำรองเจ้ากรมโจกับผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาย่อมรู้ดี
ควรจะทำแผนการตอบโต้ออกมา เจ้าคิดว่าวันนั้นน่ะข้าไปสำนักโหราจารย์ทำไมกันล่ะจะยังจำได้หรือไม่ว่าสำนักโหราจารย์ระดับ 8 เรียกว่าอะไรนักพยากรณ์ตอนคดีเงินภาษีโหรของสำนักโหราจารย์เข้าร่วมการตามรอยและพิจารณาคดีนี้ด้วยเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิไว้วางใจสำนักโหราจารย์มากคดีนี้มองแวบแรกดูไม่สมเหตุสมผลแต่หากตรวจสอบอย่างละเอียดจะพบว่ามีร่องรอยอะไรบางอย่างก็ข้าเป็นมืออาชีพในด้านนี้นี่นะบวกกับการชิงดีชิงเด่นคดีนี้จึงถูกกำหนดให้เป็นปัญหาและตรวจสอบยากดังนั้นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สุดก็ต้องไปหาโหรของสำนักโหราจารย์ดังนั้นพี่ใหญ่จึงติดสินบนโหรของสำนักโหราจารย์เหรอเหลวไหลนะนักเล่นแร่แปรธาตุจะถูกติดสินบนได้อย่างไรเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันต่างหากแล้วห้องลับแห่งหนึ่งในสำนักโหราจารย์ตารางธาตุสวีชีอันเป็นผู้วิเศษแห่งวงการเล่นแร่แปรธาตุเลยเฉอจิ้วจำไว้ว่าในโลกนี้นอกจากสายเลือดเดียวกันแล้วมิตรสหายถือเป็นศัตรูเป็นเพราะคำว่าผลประโยชน์ยิ่งข้าราชการในอนาคตเจ้าจะได้เป็นขุนนางในพระราชสำนักพี่ใหญ่หวังว่าเจ้าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ใช่ขุนนางที่ซื่อตรงจำไว้จงวางตัวให้สำรวมวางตัวให้สำรวมหากในอนาคตข้าหลงในหมอกหนาทึบแห่งอำนาจเล่านั่นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องเลือกหากเจ้ากลายเป็นกังฉินที่สร้างความวุ่นวายเกินขอบเขตพี่ใหญ่คนนี้จะจัดการเจ้าเองดิวันข้างหน้าหากพี่ใหญ่กลายเป็นทหารที่ชอบสร้างปัญหาข้าก็จะทำเช่นเดียวกันทำไมข้าถึงรู้สึกว่าตัวเองถูกตั้งเป็นแฟลกอารองท่านต้องเป็นพยานให้พวกข้านะหุบปากคนในตระกูลคิดจะฆ่าฟันกันเองคิดว่าข้าไม่มีตัวตนหรืออย่างไรข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าให้จับพวกกันมึกให้ถูกต้องข้าทราบแล้วค่ะท่านอาจารย์เช่นนั้นขอเปลี่ยนกลับไปเสียสิเปลี่ยนอะไรเหรอไม่ต้องเขียนตัวอักษรแล้วมาท่องคัมภีร์ตัวอักษรตามข้านะปวดหัวแทนคนแรกเกิดจิตใจดี คนแรกเกิดจิตใจอะไรนะเจ้าคะคนแรกเกิดจิตใจดีคนจิตใจดีตรงกลางอะไรอ่ะข้าลืมไปแล้วว่าข้าไม่เชื่อหรอกข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะท่องจำไม่ได้เช่นนี้ สำนักหมิ่นลู่มีเด็กน้อยตั้งแต่เมื่อใดองค์หญิงเด็กน้อยช่างไร้มารยาทยิ่งนักทั้งสองเป็นสมาชิกในตระกูลของนักเรียนในสำนักเพราะครอบครัวมีปัญหาจึงให้ญาติผู้หญิงมาอยู่ในสำนักชั่วคราวงดงามยิ่งนักหลบภัยเหรอนักเรียนคนไหนพี่ชายของข้าสวีชีเหนียนเพคะสวีชีเหนียนญาติผู้น้องของสวีชีอันเหรอเรื่องเกิดขึ้นเมื่อใด10 วันแล้วเพคะ10 วันเหรอผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีเงินภาษีคือรองเจ้ากรมโจและเมื่อ10 วันก่อนสวีชีอันเขาได้ไปมีความขัดแย้งกับลูกชายของรองเจ้ากรมโจเขาและไฉเว่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีเขารู้ว่ารองเจ้ากรมโจอยู่เบื้องหลังคดีเงินภาษีอย่างแน่นอนแต่กลับส่งมาแค่ญาติผู้หญิงที่มาที่สำนักศึกษาส่วนญาติผู้ชายก็ยังคงอยู่ที่เมืองหลวงเขาวางแผนอะไรกันไว้แน่ไม่เจอกันนาน10 วันเจ้าสำนักดูแตกต่างไปจากเดิมมากนักปราชญ์กล่าวไว้ว่าการเรียนไม่เกี่ยวกับอายุผู้บรรลุเข้าใจก็เป็นอาจารย์ได้มันเกี่ยวข้องกับปราณไสที่พุ่งขึ้นฟ้าที่ตำหนักรองปราดเอกหรือไม่นะตำหนักรองปราดเอกสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าออกแม้แต่องครักษ์ของข้าก็ยังเข้าไปตรวจสอบไม่ได้วันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันนะเจ้าสำนักรู้เรื่องที่รองเจ้ากรมโจถูกไล่ออกจากตำแหน่งหรือไม่สำหรับข้าราชการของต้าฟงนี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเริ่มชิงดีชิงเด่นกันตั้งแต่ลี่หมูไปแพ้ให้เหวยเหยียนถึง3 ครั้งเขาก็ไม่เล่นหมากรุกเลยคนที่พบปากกับข้าได้ก็มีไม่มากนักในเมื่อวันนี้องค์หญิงใหญ่มาแล้วก็เล่นอยู่กับข้าสักเกมเถิดเล่นหมากรุกกับข้าเหตุใดท่านเจ้าสำนักถึงอยากทำให้ตัวเองอับอายเช่นนี้ข้ามาเก็บตัวไม่กี่วันเมืองหลวงกับผลิตผลงานชิ้นเอกที่โลกต้องตะลึงออกมาแล้วเหรอบทกวีของหนิงเยี่ยนใต้ล่านี้ไม่มีใครไม่รู้จักข้าไม่จะทำให้คนเกิดความกล้าแต่ในแง่อารมณ์ทั้งศิลปะที่ลึกซึ้งการใช้คำที่สละสลวยมีเสน่ห์ช่างห่างชั้นยิ่งนักหยางหลิงเป็นใครมีพรสวรรค์เช่นนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนดูเหมือนว่าจะเป็นซิ่วไฉของอำเภอฉางเล่อเขียนบทกวีบทนี้ให้คณิกาฝูเสียงนางในสำนักสังคีตนายฉาจะมัดเลยข้าคิดว่าต้องแจ้งเรื่องนี้ให้กับเจ้าสำนัก
รับซิ่วใช้คนนี้เข้ามาในสำนักให้ได้พรสวรรค์เช่นนี้ไม่อาจละเลยได้ข้าเห็นด้วยข้าก็เห็นด้วย เฉอจิ้วดูเหมือนว่าการคัดคติพจน์ของยอดนักปราชญ์จะเป็นประโยชน์กับเจ้าอย่างมากนะพี่น้องคู่นี้มาในฐานะนักเรียนเพื่อมารับอาสะใภ้และน้องสาวทั้งสอง การคัดคติพจน์ของยอดนักปราชญ์ทำให้ก้าวเข้าสู่ระดับบำเพ็ญตนได้เลยทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องนี้เลย ข้าได้สัมผัสถึงระดับบำเพ็ญตนแต่เป็นตอนที่เห็นพี่ใหญ่เขียน4 ประโยคบนแผ่นจารึกแต่เรื่องนี้จะพูดออกไปในที่สาธารณะไม่ได้แม้ว่าพวกเขาจะรู้แหล่งที่มาของ4 ประโยคแล้วก็ตามเจ้า2 คนอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงรู้หรือไม่ว่าผลงานชิ้นเอกนี้เป็นของใครหนิงเยี่ยนแม้ว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์ด้านบทกวีแต่อย่าภาคภูมิใจไปต้องรู้ว่ายังมีปัญญาชนที่เป็นเสือซ่อนเล็บอยู่ด้วยนะชายชราคนนี้แค่อิจฉาพวกเราที่นักเรียนดีๆแม้ว่าปัญญาชนในปัจจุบันจะขาดจิตวิญญาณแต่สุดท้ายแล้วย่อมมีตัวอย่างหยางหลิงผู้นี้อาจจะแต่งบทกวีบทที่2ออกมาอีกแล้วบทกวีของหนิงเยี่ยนก็เป็นไปได้มากว่าในอนาคตจะมีบทที่3กับบทที่4หนิงเยี่ยนไม่ต้องไปจริงจังกับคำพูดของเขาก็ได้นะหุบปากไปซะ บทกวีบทนี้เป็นบทกวีที่พี่ใหญ่ของข้าเป็นคนแต่งขอรับนะน้องชายเล็กช่างวอนนักร่าขายข้าง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ว้าอะไรนะหยางหลิงคือเป็นนามแฝงของข้าขอรับ เจ้าไปทำอะไรที่สำนักสังคีตนะตามประสาชายหนุ่มนะครับบทกวีช่างล้ำค่าเจ้าแต่งให้โสเพณีนางคู่ควรแล้วอย่างนั้นเหรอตมดอกบ้วยหออิงเหมยมอบให้ฝูเสียงช่างสามหาวเหลือเกินทำให้บทกวีดีๆเสื่อมเสียหมดเลยใช่นางไม่คู่ควรยิ่งหากเปลี่ยนเป็นสำนักวินลู่มอบให้ท่านมู่ไปท่านได้หัวเราะเป็นเสียงหมูแน่เลยหลังจากเนี้ยหากข้าแต่งบทกวีจะนำมาให้ท่านอาจารย์ทั้ง2ชมก่อนหนิงเยียนมีอาจารย์2 คนทำไมจะมีคนที่3ไม่ได้รู้สึกเหมือนมีสายตาทิ่มแทงข้าจากข้างหน้าเลย น้องสาวศึกษาที่สำนักมาหลายวันไม่รู้ว่าได้ผลหรือไม่น้องหญิงของเจ้าจิตใจหนักแน่นไม่อาจทำลายได้ในช่วง10 วันนี้อาจารย์ที่สอนน้องเจ้าเปลี่ยนไปถึง4 คนพวกข้าสอนต่อไปไม่ไหวแล้วพวกเขาปฏิบัติว่าช่วชีวิตนี้จะไม่สอนเด็กเล็กอีกหลิงอินหลิงอินเป็นอย่างที่ข้าคิดไม่มีผิดเลยหลานเล็กๆในภูเขาท่านพ่อในที่สุดท่านพ่อก็กลับมารับข้าลูกสาวศึกษาที่สำนักต้องทุกข์ทรมานแน่เลยอาจารย์ของสำนักจะต้องเข้มงวดมากแน่ๆเหนียนในที่สุดเจ้าก็มาในฐานะลูกชายคนโตย่อมได้รับความรักจากพ่อแม่มากกว่าลูกสาวเจ้าน่าสงสารมากกว่านะแต่สำหรับข้าที่อายุมากแล้วคงไม่อาจโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมกอดของท่านพ่อได้ข้าควรยืนอยู่ตรงนี้ไม่เจอกัน10 วันน้องหญิงของพี่ใหญ่สู้ผอมลงมากเลยพี่ใหญ่กลับกันเถอะเจ้าค่ะท่านพี่ข้าไม่อยู่บ้านได้ออกไปเที่ยวเล่นหรือไม่ไม่ข้าไม่ได้ถามพวกเจ้า3 วันต่อมาพี่ใหญ่วันนี้วันหยุดออกไปเดินเล่นกับข้าได้หรือไม่ไม่ได้นะหากเจอพวกอันธพาลอย่างโจลี่จะทำอย่างไรนะวันนี้พ่อก็หยุดหลิงเย่ข้าจะไปกับเจ้าเองช่างเถอะจู่ๆข้าก็รู้สึกเวียนหัวนะนายท่านนอกประตูมีคนมาขอเข้าพบนะขอรับในราชวงศ์ต้าฟงคำว่าหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลความหมายในไม่ใช่เรื่องดีเพราะมันพ่วงมากับคำว่าลงโทษเข้าคุกค้นบ้านยึดบ้านนองเลือดสวีชีอันคือผู้ใดพวกข้าต้องการขอพบเจ้าข้าเองนะใต้เท้าหลานชายของข้าทำอะไรผิดแล้วขอรับกลางวันไม่ทำสิ่งที่ขัดมโนธรรมกลางคืนไม่เกรงกลัวหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลตกลงข้าจะไปกับท่านหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลต้องการอะไรจากข้าหรือเพราะคดีของโจลี่เป็นไปไม่ได้แผนการก่ออาชญากรรมของข้าสมบูรณ์แบบราชวงศ์ต้าฟงไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบไม่มีทางตรวจพบว่าข้าลักพาตัวคุณหนูรองสกุลจางแม้ว่าจะมีร่องรอยแต่ก็ไม่ได้พุ่งเป้ามาที่ข้าได้เร็วขนาดนี้นี่นะข้าน้อยเป็นพลเมืองดีที่ปฏิบัติตามกฎหมายชื่นชมท่านที่ทำงานหนักเพื่อประเทศและประชาชนข้ามอบ10 ตำลึงให้และเชิญท่านไปดื่มชาแล้วช่วยบอกข้าน้อยหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะกฎของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเข้มงวดมากรับสินบน10 ตำลึงโบย50 ทีมากกว่า50 ตำลึงในประเทศมากกว่า100 ตำลึงตัดหัวเฉ
จ้าคิดว่าข้าจะยอมถูกลงโทษด้วยเงิน10 ตำลึงอย่างนั้นเหรอต้องเพิ่มเงินสิได้รับมา30 ตำลึงเจ้ากับข้าคนละ10 ตำลึงอีก10 ตำลึงคืนพวกเนี้ยพวกเราไปร่วมการประชุมชาติที่สำนักสังคีตกันเนอะเสียเงินฟรีเลยตูข้าได้รับคำสั่งให้พาเจ้ากลับไปสอบปากคำข้อมูลไม่ชัดเจนนักแต่เมื่อไปถึงที่ทำการปกครองอย่าได้ปิดบังในสิ่งที่ควรพูดและอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดนะบัดซบเอ้ยนี่ข้ายังไม่รู้ความจริงเหรอเนี่ยถึงแล้วล่ะที่ทำการปกครองไม่รู้ว่าจะถูกส่งเข้าคุกของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเลยหรือไม่เพราะว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่โหดเหี้ยมอย่างยิ่งทำได้แค่รอดูเงียบๆเข้ามาข้าขอบอกเจ้าเอาไว้อย่างหนึ่งนะขอให้โชคดีเจอกันอีกแล้วข้าจะถามเจ้าหากตอบโกหกบทลงโทษรอเจ้าอยู่ก่อนจะถามคำถามจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนนี่ถือเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานได้ขอรับเจ้ารู้หรือไม่ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีเงินภาษีคือรองเจ้ากรมโจรน่ะข้าได้ยินเรื่องนี้มาจากแม่นางไฉเว่ยแห่งสำนักโหราจารย์ขอรับเช่นนั้นเจ้าก็รู้ว่าโจลี่จัดการเขาเพื่อแก้แค้นขอรับวันนั้นเหล่าคนชุดขาวของสำนักโหราจารย์พุ่งเข้าไปช่วยข้าที่กรมอาญาผู้คนต่างเฝ้ามองข้าจึงไม่อาจปฏิเสธได้เจ้ารู้ว่าโจลี่อยากกำจัดเจ้าใช่หรือไม่ขอรับดังนั้นเพื่อไม่ให้ถูกคนสกุลโจแก้แค้นเจ้าจึงลักพาตัวลูกสนมของเวยอู่โหและโยนความผิดให้โจลี่เป็นเรื่องนี้จริงๆด้วยใต้เท้าพูดอะไรข้าน้อยไม่เห็นเข้าใจเลยวันที่ลูกสนมของเวยอู่โหถูกลักพาตัวเจ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในที่ว่าการอำเภอฉางเล่อเจ้าไปที่ไหนข้าน้อยไปฟังดนตรีที่หอคณิกาข้าน้อยละเลยหน้าที่จริงแต่แอบหนีไปฟังดนตรีที่หอคณิกาบ่อยๆเรื่องนี้หัวหน้ามือปราบหวังและคนอื่นๆเป็นพยานให้ข้าได้เพราะทุกคนล้วนทำงานแบบขอพิธีทั้งนั้นน่ะเช่นนั้นเจ้าจะอธิบายเรื่องในหนังสือรับรองว่าอย่างไรในบันทึกหนังสือรับรองที่ทำการปกครองแสดงให้เห็นว่าเจ้าไปในเมืองชั้นในหลายครั้งข้าน้อยถูกใส่ร้ายข้าน้อยไม่เคยไปเมืองชั้นในไม่เคยได้รับหนังสือรับรองจากที่ทำการปกครองขอรับพวกเขาใส่ร้ายข้าเข้าเมืองชั้นในเป็นหนังสือรับรองที่มอบหมายให้กับผู้อื่นข้ามือสะอาดและผู้จ้างคือหยางหลิงเกี่ยวข้องอะไรกับข้าด้านสอบปากคำข้าก็เชี่ยวชาญนะจากคำตอบของเขาพวกเราไม่มีเบาะแสเอาผิดเขาไม่ได้เลยไม่เลวหากพวกเราไม่มีหลักฐานล่วงหน้าจากที่คุยกันเมื่อครู่ข้าคงเชื่อใจเจ้าไปแล้วใส่ร้ายข้าอีกแล้วเหรอน้ำเสียงดูมั่นใจมากฮะวันที่1 ตุลาวันเหลินสวีชีอันกลับไปที่สำนักหวินลู่ซื้อปิ่นระยะสีทอง2 อันจากร้านเป่าชีส่วนระหว่างทางเจอคนสะกดรอยตามสงสัยว่าเป็นคนของจวนสกุลโจคืนเดียวกันข้าทำให้นักฆ่าของสกุลโจหนีเตลิดวันที่2 เดือนตุลาวันกุยให้ย้ายญาติผู้หญิงมาที่สำนักหวินลู่เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายวันที่5 เดือนตุลาวันปิ่งหยินเข้าไปเมืองชั้นในแล้วไปที่สำนักสังคีตพักค้างคืนที่หออิงเหมย1 คืนหออิงเหมยมอบให้ฝูเซียงสงสัยว่าจะแต่งโดยสวีชีอันวันที่7 เดือนตุลาคมวันอู้เฉินขับรถม้าชนลูกสนมของเวยอู่โหและลักพาตัวลูกสนมของเวยอู่โหไปโดยไม่ทราบสาเหตุมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่หน่วยราชตระเวนยามวิกาลสะกดรอยตามข้าสะกดรอยตามตั้งแต่ที่ข้าไปสำนักแผนการทั้งหมดล้วนถูกหน่วยราชตระเวนยามวิกาลจับตาดูจบแล้วไม่สมเหตุสมผลในเมื่อหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเป็นพยานกระบวนการทั้งหมดทำไมถึงไม่เปิดโปงข้าทำไมถึงรอหลังจากรองเจ้ากรมโจหมดอำนาจถึงเชิญข้ามาดื่มชา ข้าน้อยยอมรับผิดข้าน้อยเป็นคนทำทุกอย่างเองท่านทั้งสองจะลงโทษอย่างไรก็ตามสะดวกเลยขอรับนะสวีชีอันฉลาดมากหลักแหลมจริงๆเมื่อครู่เนี่ยเป็นการทดสอบเจ้าหากเจ้าเผยจุดอ่อนในการสอบปากคำหรือสูญเสียความรอบคอบต่อหลักฐานที่แน่นหนาตอนนั้นจะเป็นบทลงโทษที่แท้จริงแต่ตอนนี้สิ่งที่เจ้าต้องเจอคือคำเชิญของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลคำเชิญของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลอย่างนั้นเหรอที่ห้องโถงด้านหลังที่ว่าการในตอนนั้นข้าได้เห็นความสามารถของเจ้าแล้วเพียงแต่กฎของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาล
คือต้องอยู่ระดับหลอมปราณขึ้นไปแต่เจ้าใช้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองแล้วแม้จะอยู่ระดับหลอมจิตหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลก็อยากจะเชิญเจ้าเพราะข้าใช้วิธีสกปรกความคิดรอบคอบพอดังนั้นจึงแหกกฎและรับข้าเป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าเหตุผลหลักคือองค์หญิงใหญ่แนะนำเจ้ามาองค์หญิงใหญ่เหรอข้าเคยได้ยินชื่อขององค์หญิงใหญ่แต่ข้าไม่เคยพบนางมาก่อนเหตุใดนางถึงแนะนำข้าล่ะนอกจากนี้สาเหตุที่ท่านทั้งสองไม่รายงานเรื่องของข้าเจ้าก็น่าจะรู้แล้วว่าหน้าที่ของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลกำกับดูแลเหล่าขุนนางรองเจ้ากรมโจรยักยอกเงินของคลังหลวงจึงไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลแม้แต่การสิ้นอำนาจของรองเจ้ากรมโจรก็มีหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลอยู่เบื้องหลังรองเจ้ากรมโจรไม่ช้าก็เร็วก็ต้องถูกพวกเราจัดการเพราะอุบายเล็กๆของเจ้าช่วยประหยัดเวลาไปให้พวกเรามากเลยละใต้เท้าซุนตามที่ตกลงกันไว้คนนี้ข้าจะรับไว้เองจะติดตามเขาหรือว่าติดตามข้าเขาเป็นคนหัวรั้นไม่รู้จักยืดหยุ่นเหมือนกับค้องทองแดงที่ติดตามเขาแต่ค้องทองแดงที่ติดตามข้าไม่เกิน3 ปีก็ซื้อร้านเล็กๆที่นับว่าไม่เลวในเมืองชั้นในได้แล้วนะทำงาน3 ปีบ้านในเมืองหลวงตอนคดีเงินภาษีใต้เท้าหลี่ให้โอกาสข้าได้ทำความดีลบล้างความผิดความเมตตานี่ข้ายังจดจำไว้เสมอข้าอยากทำงานใต้การปกครองของเขาขอรับการรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีข้าขอแนะนำตัวนะข้าหลี่วี่ชุนภายหลังจะเป็นหัวหน้าของเจ้าหากเจ้าไม่คุ้นชินจะเรียกว่าใต้เท้าหลี่ก็ได้นะขอเรียกท่านว่าพี่ชุนได้หรือไม่ใต้เท้าหลี่ทำงานกับข้าต้องไม่มีความหวั่นไหวในใจเรื่องนี้จำไว้ให้ดีด้วยละหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลระดับต่ำสุดคือเจ้าหน้าที่พลเรือนไม่มีที่ทำงานจรหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเจ้าหน้าที่พลเรือน2คือค้องทองแดงเป็นหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลจริงจังอย่างน้อยต้องอยู่ระดับหลอมปานเงินเดือน5 ตำลึงเงินข้าวสาร2 กระสอบต่อไปคือค้องทองเพลิดเพลินกับสถานะหัวหน้ากองร้อยเหนือค้องเงินก็คือค้องทองซึ่งเป็นตำแหน่งสูงที่สุดค้องทองมีเพียง10 คนในเมืองต้าฟงรับคำสั่งจากเว่ยกงโดยตรงเจ้าหน้าที่ของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลกำกับดูแลเหล่าขุนนางตอนนี้เจ้าอยู่ระดับหลอมจิตขั้นสูงสุดข้ามีข้อเสนอ2 ข้อ 1. สะสมผลงานและรอโอกาส 2. จ่าย400 ตำลึงเงินเพื่อเปิดประตูสวรรค์ข้าเลือกข้อที่2โอ้ดูเหมือนเจ้าจะรวยนะเนี่ยแม่นางไฉเว่ยแห่งสำนักโหราจารย์ให้ข้ายืมนะขอรับเข้ามาถึงก็กลายเป็นสหายร่วมงานเลยเหรอข้าส่งถิงเฟิงข้าจูกวางเซี่ยวทำงานกับหัวหน้าหลี่ค่อนข้างสบายเลยไม่มีเรื่องแย่ๆข้อเสียคือตอนหาเงินต้องระวังโลภน้อยย่ำได้แต่อย่ามากเกินไปเช่นนั้นคืน3 ตำลึงเงินมาให้ข้าได้หรือเปล่าข้ารับเงินของเจ้าไปตั้งแต่เมื่อใดกันหมอนี่หลังจากจัดการตามขั้นตอนเสร็จสิ้นก็ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายทดสอบคุณสมบัติเหรอวางมือบนคริสตัลอย่างนั้นเหรอการทดสอบคุณสมบัติเป็นกฎของขั้นตอนที่เว่ยกงตั้งขึ้นมาแบ่งเป็นปัญญากำลังและถามใจเนอะขอเชิดชูพระพุทธศาสนาอย่างสุดหัวใจไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเหรอนี่เป็นบทกวีที่เว่ยกงเขียนไว้เพื่อเตือนสติพวกเราเห็นได้ชัดว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยตอนนี้เจ้าอยู่ระดับหลอมจิตไม่จำเป็นต้องทดสอบทางกายทดสอบปัญญาก่อนเลยนี่แกล้งไม่ได้ยินหรือไงเนี่ยเจ้ามีเวลา1 ก้านทูบแล้วทายว่ากล่องไหนมีของอยู่ข้างในเจ้าสามารถเลือกถามได้1 คนและถามได้เพียง1 คำถามและในหมู่พวกเขามีคนพูดโกหกและคนที่พูดความจริงคำถามนี้ยากมากจะจงคิดให้รอบคอบนะเว่ยกงบอกว่านี่เป็นเพียงทดสอบเล็กๆแต่คนที่เดาถูกมีน้อยมากเลยนะแม้ว่าจะเข้าใจอย่างละเอียดในภายหลังแต่เวลาก็ผ่านไป1 เวลาก้านทูบว่ากันว่ามีเพียงใต้เท้าค้อนทองเท่านั้นที่เข้าใจคำถามเนี้ยใน20 ลมหายใจคำถามเชิงตรรกะง่ายๆชาติก่อนข้าผ่านมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วเริ่มทดสอบหากเจ้าเป็นเขาเจ้าจะบอกข้าว่าอะไรนะไม่มีของของอยู่ในกล่องผ้าใบนี้ถูกต้องแล้วนานเท่าไหร่เนี่ยเป็นทักษะที่ทำให้เจ้าหน้าที่พนักงานตกตะลึงได้12 ลมหายใจเขาคลี่คลายคดีเงินภาษีได้นี่ไม่ใช่แมวตาบอดเจอหนูที่ตายแล้วเหรอด่านถามใจอยู่ชั้นบนเจ้าขึ้นไปชั้นบนจากที่นี่และตรงไปชั้นบนสุดด่านนี้ไม่มีข้อกำหนดแต่เจ้าต้องจำเอาไว้ว่าเดินไปตามใจนึกหากแซงมากเกินไปคะแนนจะลดลงคะแนนเหรอ
คะแนนแบ่งออกเป็นเจี้ยอีปิ้งติงระดับคุณสมบัติยิ่งดียิ่งถูกฝึกฝนได้ง่ายระดับอีระดับปิงช่างเป็นพวกที่น่ารำคาญเสียจริง พวกเราไปรอข้างนอกนะเนอะทำไมถึงมีกระจกอยู่ตรงบันไดล่ะมีบางอย่างผิดปกติกับกระจกบานนี้ชื่อเสียงความมั่งคั่งล้วนไม่สำคัญความปรารถนากำลังจะมาลายหายไปข้าถูกบังคับให้เข้าสู่สภาวะไร้ความปรารถนาช่างอบอุ่นหัวใจขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ประติมากรรมปราดแห่งเนี้ยไม่ต่างกับสำนักวินลู่ ในที่สุดข้าก็เข้าใจด่านถามใจมันคือการทดสอบทางศีลธรรมกระจกบานนั้นคือการป้องกันไม่ให้คนทำสิ่งที่ขัดต่อเจตจำนงของตนและเจตนาให้จุดธูปบูชาแย่แล้วข้าไม่ได้สักการะพระพุทธรูปไม่ได้กราบไหว้ปรมาจารย์เต๋าไม่ได้กราบไหว้ปราดลัทธิของจื้อนี่แสดงให้เห็นว่าข้าเป็นคนที่ดูหมิ่นพระเจ้าพระพุทธเจ้าและ4ตำรา5คัมภีร์เรื่องพวกนั้นล้วนไม่เป็นปัญหาชั้นที่5แต่ข้าต้องกราบไหว้คนที่ชั้น5หากไม่กราบไหว้ชีวิตข้าจบสิ้นแน่คนที่ไม่มีจักรพรรดิไม่มีพ่อเพิกเฉยต่อเทพเจ้าและพระพุทธเจ้าไม่เป็นที่ยอมรับในยุคนี้หน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเป็นหน่วยสืบราชการลับที่คุ้มกันจักรพรรดิดูหมิ่นศาสนาได้แต่ไม่จงรักภักดีต่อจักรพรรดิไม่ได้ไม่เพียงถูกเตะออกจากหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลในฐานะสวะแล้วแต่บางทีพวกเขาอาจจะโยนความผิดของโจลี่มาให้ข้าก็เป็นได้ก้มกราบจักรพรรดิก้มกราบจักรพรรดิยืนตัวแข็งทื่อวิ่งดีกว่ามาอีกชั้นหนึ่งข้าแลกเปลี่ยนผลการประเมินกับสหายร่วมงานที่ชั้นล่างแล้วตอนที่เว่ยกงตั้งด่านถามใจเขาอธิบายว่าหากมีคนไม่กราบไหว้5 ชั้นติดต่อกันนั่นคือคนชั่วร้ายพี่ชายได้โปรดให้โอกาสข้าอีกสักครั้งดังนั้นเว่ยกงจึงให้โอกาสเจ้าอีกครั้งตั้งด่านที่6ไว้ลำพังแต่ไม่เคยมีใครไปถึงด่านนั้นเลยเจ้าผ่อนคลายร่างกายลงสักหน่อยพวกเราไปด่านที่6กันเถอะอยู่ข้างหน้านี้ได้โปรดเชิญสังหารทหารผู้นำศัตรูนับล้านดาบที่เอวเต็มไปด้วยเลือดกลับมาพร้อมกับคาถาสีทองบรรดาขุนนางและนายพลของราชสำนักต่างไม่กล้าพูดเว่ยกงต้องการให้ข้าทำอะไรกับบทกวีนี้อย่างนั้นเหรอต่อบทกวีเป็นไปไม่ได้ข้าเข้าใจแล้วบทกวีของเว่ยกงบทเนี่ยมีความหมายที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อชาติและกดดันข้าราชบริพารบทกวีบทเนี่ยมีเพื่อแสดงถึงความเข้าอกเข้าใจหากคนชั่วร้ายที่ไม่มีราชาไม่มีอาจารย์ไม่มีอุปนิสัยเลวทรามจริงๆในด่านถามใจเขาจะไม่อาจต้านทานจิตใจของตัวเองได้และฝืนเขียนบทกวีที่เข้าอกเข้าใจออกมาในทางตรงกันข้ามก็ยังแสดงถึงหลักคุณธรรมอันล้ำค่าเว่ยเยี่ยนจึงให้โอกาสอีกครั้งขอผู้การหมึกกับหมึกหน่อยสิขอรับแม้ข้าจะไม่มีราชาไม่เคารพพระเจ้าและพระพุทธเจ้าเป็นนักวัตถุนิยมอย่างแท้จริงแต่ข้าไม่ใช่คนชั่วร้ายข้ามีความเที่ยงธรรมใต้เท้ามีหลักการไม่เคยกลั่นแกล้งประชาชนไม่เคยพึ่งสถานะเจ้าหน้าที่รีดทรัพย์ผู้อื่นเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นบรรทัดฐานของสังคมหากท่านต้องการความเข้าอกเข้าใจข้าจะแต่งบทกวีตามที่ท่านปรารถนาทั้งอาหารทั้งเงินเดือนความมั่งคั่งที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของประชาชนกดขี่ข่มเหงประชาชนนั้นง่ายแต่หลอกลวงสวรรค์นั้นยากการถามสิ้นสุดท้ายเชิญใต้เท้าตามสบายหากผลยังไม่ออกห้ามออกจากที่ทำการปกครองคุณสมบัติของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลแต่ละคนต้องให้เว่ยกงพิจารณาด้วยตนเองข้าน้อยจะไปส่งให้เว่ยกงเดี๋ยวนี้เฮ้ยในที่สุดก็จบสักทีคุกเข่าไปกี่ครั้งเหรอสีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ
ข้าอยากหาสถานที่นั่งดื่มชาและพักสักหน่อยไม่ใช่ไม่ค่อยดีแต่รู้สึกไม่ดีแบบสุดๆเลยละเมื่อครู่ข้าอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายข้าเชิญหญิงคณิกามานวดไหล่นวดขาให้เจ้าดีหรือไม่ไปเชิญแม่นางฝูเซียงจากสำนักสังคีตมาทีนะความฝันเนี่ยตอนที่ข้ายังหนุ่มๆก็เคยคิดเหมือนกันนะหอเฮ่าชี่แสงแดงส่องสว่างท้องฟ้าไร้เมฆชมวิวทิวทัศน์ในที่แห่งเนี้ยไม่น่าสนใจกว่าการอ่านหนังสือในห้องหรอกแล้วขอรับหนังสือที่อ่านได้มีน้อยลงเรื่อยๆเมื่อเร็วๆนี้ได้ยินว่าที่สำนักโหราจารย์มีหนังสือปกฟ้ามากขึ้นมันคือบันทึกแก่นแท้ของทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ข้าอยากรู้นักอย่างยิ่งอีก10 วันจะเป็นวันไหว้บรรพบุรุษขององค์จักรพรรดิแจ้งให้ยกระดับการลาดตระเวนที่เมืองชั้นในและลดการค้าขายที่เมืองชั้นในลงขอรับท่านพ่อบุญธรรมท่านไม่ได้วางแผนที่จะแย่งชิงตำแหน่งรองเจ้ากรมการคลังและมอบให้คนของตัวเองเหรอขอรับนี่เป็นการยอมที่จำเป็นไวกงนี่คือผลการทดสอบคุณสมบัติของคล้องทองแดงหน้าใหม่กับทะเบียนบ้านนะครับเชิญท่านตัดสินเลยขอรับนะเชี่ยนโหลตอนเจ้าตอบคำถามเจ้าใช้เวลากี่ลมหายใจ15 ลมหายใจส่วนหยางเยี่ยน19 ลมหายใจคล้องทองแดงคนใหม่ใช้เวลาเพียง12 ลมหายใจ12 ลมหายใจก็ไม่เลวขอรับข้าไม่แปลกใจเลยที่คลี่คลายคดีเงินภาษีได้ภายในเวลาสั้นๆเจ้าพนักงานที่ถือกล่องชะงักไป5 ลมหายใจเป็นไปไม่ได้ใช้เวลาความคิดเพียงแค่7 ลมหายใจช่างมีความคิดที่เฉียบคมท่านพ่อบุญธรรมยกคนผู้นี้ให้ข้าเถอะขอรับเขาติดตามหลีวี่ชุนภายใต้ชื่อของเจ้าพวกเจ้าเคยเห็นเขาที่สำนักโหราจารย์เขานี่เองเจ้าเด็กที่พูดจาไร้สาระคนผู้เนี้ยองค์หญิงใหญ่เลือกมาเองเลยนะองค์หญิงใหญ่เหรอแม้เขาจะอยู่ระดับหลอมจิตขั้นสุดท้ายแต่เขามีไหวพริบที่เฉียบขาดและสามารถทำสิ่งต่างๆได้เขาจึงมีสิทธิ์เข้าร่วมหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเป็นการพิเศษท่านพ่อบุญธรรมมีอะไรอีกหรือไม่ด่านถามใจใช้เวลาเพียง1 ลมหายใจเหรอเขาเป็นเด็กบ้ากว่าที่ข้าคิดไว้อีกท่านพ่อบุญธรรมจะจัดการอย่างไร ทั้งอาหารทั้งเงินเดือนความมั่งคั่งที่นำมาจากน้ำพักน้ำแรงของประชาชนเหรอกินเงินเดือนของจักรพรรดิแบกความกังวลของจักรพรรดิท่านพ่อบุญธรรมคิดเห็นเช่นไรรอสักวันหนึ่งเมื่อค้องทองแดงผู้นี้เป็นค้องทองคำเจ้าไปโต้เถียงกับเขาเองเถอะนะพ่อบุญธรรมคิดว่าเขาจะเป็นค้องทองคำได้อย่างนั้นเหรอขอเพียงเป็นทหารก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้ง3 ศาสนามีกฎเกณฑ์โหรเท่ากับดวงชะตาของมนุษย์เวทมนต์ก็เช่นกันในโลกนี้มีเพียงทหารที่บริสุทธิ์ที่สุดแม้ว่าข้าจะเกลียดนักรบที่ใช้กำลังละเมิดกฎหมายแต่ก็ยอมรับว่ายิ่งนักรบดื้อรั้นยิ่งก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญในใจไม่มีความเคารพไม่มีความเกรงกลัวจึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงดื้อรั้นเป็นทหารรักชาติเป็นผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่อย่างผู้กล้าทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนระดับเหนือเจียตั้งแต่ก่อตั้งหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลคนที่ถูกประเมินเช่นนี้มีน้อยมากเลยห้องลับแห่งหนึ่งถอดเสื้อผ้าออกสิเข้าไปนั่งข้างในที่สุดข้าก็จะก้าวเข้าสู่ระดับหลอมปราณน้ำชำระร่างกาย150 ตำลึงเงินเจ้ายังไม่เสียความบริสุทธิ์ใช่หรือไม่ยังหัวหน้าท่านอยู่ระดับหลอมวิญญาณหรือขอรับหลังจากระดับหลอมวิญญาณก็คือระดับกระดูกเหล็กผิวทองแดงใช่หรือไม่ขอรับชื่อไม่น่าฟังเลยอะทำไมไม่เรียกว่าระดับเพชรล่ะดูเหมือนว่าพวกทหารจะเป็นพวกคนบ้านนอกที่ไร้ความรู้ระดับ3ของศาสนาพุทธเรียกว่าเพชรเป็นเช่นนี้นี่เองหัวหน้าระบบฝึกฝนในใต้ล่าระบบใดแข็งแกร่งที่สุดเหรอทุกระบบก็คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งนั่นแหละนั่นสิแต่ทุกระบบมีมติเป็นเอกฉันท์ทหารหยาบคายที่ไร้มารยาทมากที่สุดนั่นสิเพราะทหารมีแต่พลังประหลาดแต่ไม่มีความวิเศษภายในยังมีความลับอีกมากเกี่ยวกับขีดจำกัดสูงสุดของระบบฝึกฝนนะความรู้พวกเนี้ยหากเจ้ามีเวลาก็ไปอ่านเองที่หอเก็บตำราได้แต่ถึงอย่างไรข้าก็อยากคอยมองเจ้าเช่นนั้นข้าจะบอกเจ้าระดับหนึ่งก็แล้วกันระดับหนึ่งคือขีดจำกัดของระบบใช่หรือไม่ใช่งั้นเหรอระบบฝึกตนแต่ละระบบเดิมทีคลุมเครือไม่มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนขนาดนั้นต่อมาปราชญ์ได้แบ่งระบบฝึกตนในใต้ล่าเป็น9 ระดับตั้งแต่นั้นก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้กำหนดว่าตัวเขาเองอยู่ที่ระดับใดนอกจากปราชญ์ยังมีอีก4 คนที่อยู่นอกระดับ
เจ้ากูโหนปรมาจารย์เต๋าพระพุทธเจ้าพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นอมตะข้าได้ยินว่าปราดมีอายุเพียง82ปีจากคำพูดของหัวหน้าเช่นนั้นเขาก็ควรจะเป็นอมตะในส่วนนั้นอาจจะมีการพูดเกินจริงระบบอื่นๆอาจจะมีเหนือกว่านั้นน่ะแต่ว่าทหารไม่มีทหารระดับหนึ่งเป็นที่สุดของโลกดังนั้นทุกคนจึงคิดว่าทหารเป็นระบบที่หยาบคายไม่ขอรับโหนของสำนักโหราจารย์ก็ไม่มีเช่นกันแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าโหนนั้นเป็นผู้อุทิศตนมากที่สุดในระบบระดับ9ของโหนคือหมอมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมช่วยชีวิตคนใกล้ตายและรักษาผู้บาดเจ็บระดับ7ของโหนคือปรมาจารย์ห่วงจุ้ยศึกษาภูมิศาสตร์เลือกสุสานให้คนทำกับราชวงศ์และช่วยจัดแต่งบ้านระดับ6ของโหนคือนักเล่นแร่แปรธาตุส่งเสริมพัฒนาสังคมตอบสนองความต้องการของประชาชนในหมู่พวกเขาส่งชิงเป็นผู้มีความสามารถที่โดดเด่นเขาทุ่มเททั้งกายและใจทำงานเพื่อมนุษย์และสัตว์นอกจากนี้โหนของสำนักโหราจารย์ยังมีหน้าที่ปรับปรุงและกำหนดปฏิทินโหราศาสตร์ด้วยเมื่อเทียบกับระบบอื่นโหนเป็นตัวอย่างของการทำเพื่อประเทศและประชาชนหัวหน้าข้ารู้สึกเริ่มเจ็บปวดเจ้าปวดก็ถูกแล้วเพราะมันกำลังล้างของเสียในร่างกายอีกหนึ่งก้านทูบเจ้าจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกสับเป็นชิ้นๆพอถึงตอนนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องเปิดประตูสวรรค์ให้กับเจ้าจักรพรรดิของเรามุ่งมั่นการฝึกฝนมานานกว่า20ปีเพื่อเป็นอมตะอย่างนั้นเหรอปัจจุบันจักรพรรดิพระราชทานตำแหน่งราชครูให้นักพรตเขาอุทิศตนเพื่อลัทธิเต๋ามามากกว่า20ปีซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกมีแม้กระทั่งนักเขียนที่เขียนนิยายรักเรื่องการบำเพ็ญตนของจักรพรรดิกับนักพรตหญิงผู้งดงามแม้ทหารจะไม่มีระดับที่เหนือไปกว่านั้นแต่ก็น่าจะทำให้อายุยืนยาวได้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องทุ่มเทไล่ตามชีวิตยืนยาวที่ไม่มีอยู่จริงด้วยล่ะเจ้าอยู่ระดับหลอมจิตมานานแค่ไหนแล้ว17ปีขอรับช้าไปหน่อยลูกหลานเราขุนนางที่มีทรัพยากรอยู่ระดับหลอมจิตขั้นสูงสุดได้ตอนอายุ16ปีหากการพัฒนาร่างกายไม่มีปัญหาอายุ15ปีคือขีดจำกัดแม้จะเป็นลูกหลานของเหล่าขุนนางก็ไม่ใช่ว่าจะก้าวเข้าสู่ระดับหลอมปราณได้อย่างง่ายดายนอกจากความเพียรที่ต้องฝึกฝนทุกวันยังมีด่านความงามที่วางอยู่ตรงหน้าอีกยิ่งมีชีวิตที่หรูหรายิ่งจมอยู่ในด้านความงามได้ง่ายระดับหลอมจิตเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของระบบทหารกว่าจะไปถึงระดับสูงสุดเพื่อทำให้อายุยืนยาวมันยากเพียงใดล่ะข้าเข้าใจแม่นางฝูเซียงนั้นจะต้องด่าว่าข้าโหดร้ายป่าเถื่อนยิ่งกว่าสัตว์แน่นอนแต่ว่าคืนนี้ข้าจะทำให้นางได้รู้จักคำว่าทบต้นทบดอกหัวหน้าร่างกายของข้าจะทนไม่ไหวแล้วเจ็บปวดไปทั่วร่างกายเลยเกือบจะได้แล้วผลของการอาบน้ำยาคือการกระตุ้นร่างกายทำให้พลังปราณที่หลับไหลตื่นขึ้นมาการเปิดประตูสวรรค์เป็นเรื่องที่ยากมากหากคุณสมบัติดีข้าเพียงทำให้พลังปราณไหลเวียนไปทั่วร่างกาย3 รอบเท่านั้นเจ้าจะค้นพบความรู้สึกของพลังปราณได้ด้วยตนเองและหลังจากนั้นเจ้าก็สามารถดึงพลังปราณได้จากทั้งภายในและภายนอกไหลเวียนพลังปราณทั้งหมด3 รอบข้ารู้สึกได้แล้วหากคุณสมบัติแย่ความถี่ที่พลังปราณจะไหลเวียนก็ยิ่งยากขีดจำกัดของคนทั่วไปคือ9 รอบหากผ่านไป8 รอบเจ้ายังไม่พบความรู้สึกของพลังปราณนั่นเท่ากับว่าเจ้าไม่เหมาะสมที่จะเดินบนเส้นทางทหารนี่ก็ผ่านมา3 รอบแล้ว8 รอบแล้วข้ามันไม่สมควรข้าหวังว่าเจ้าจะมีคุณสมบัติเพียงพอนะเนี่ยข้าเพิ่งไหลเวียนพลังปราณไปแค่รอบเดียวเองนะหัวหน้าดูเหมือนจะค่อนข้างง่ายนะขอรับนึกว่าจะยากซะอีกเจ้าลองไหลเวียนด้วยตัวเองสัก2-3 รอบข้าจะคอยดูให้เองพลังปราณในร่างกายกำลังไหลเวียนอย่างไม่เป็นระเบียบเอ้ยสดชื่นจังไหลเวียนด้วยตนเองภายในรอบเดียวน่าประหลาดใจเกินไปแล้วเยี่ยมมากเลยเจ้าไหลเวียนต่อสักรอบการเคลื่อนย้ายเป็นวิธีการฝึกพลังปราณที่ทรงพลังในเวลาเดียวกันก็ไม่อาจผ่อนคลายการขัดเกลาร่างกายได้ข้าจะออกไปรอเจ้าข้างนอกนะการพบอัจฉริยะที่ไร้เทียมทานง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอไปถามเหวยกงดีกว่าว่าคุณสมบัติในการทดสอบเขาอยู่ระดับไหนนะหากเป็นระดับอี้ก็อาจจะเลื่อนเป็นระดับเจียได้ระดับเจี้ยมีคุณสมบัติเป็นของทองคำเขาจะกลายเป็นเป้าหมายการฝึกหลักของหน่วยราชตระเวนยามวิกาลแต่เขาไม่ได้ทดสอบพลังต่อสู้ระดับอี้จึงไม่มีทางเป็นไปได้ข้าคงคิดมากไปเองสินะ
ระดับเจี้ยคือระดับสูงสุดของการทดสอบซึ่งมีน้อยมากเว่ยกงกำลังกล่าวถึงเจ้าว่าโชคดีที่ได้รับคนที่มีความสามารถหรือว่าจะเป็นสวี่ชีอันเว่ยกงชื่นชมเขาขนาดนี้เลยเหรอข้ายังไม่ได้บอกเรื่องที่เขาไหลเวียนลมปราณได้ภายในรอบเดียวเลยนะผู้น้อยอยากรู้ระดับของสวี่ชีอันและมีเรื่องเล็กน้อยจะมารายงานให้กับเว่ยกงได้ทราบเจ้าดูเองเถอะเขาอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเจ้าเป็นสิ่งที่เจ้าต้องรู้เอาไว้แต่ไม่ต้องคิดมากอย่าได้ไปใส่ใจมันเลยทำตัวตามปกติและอย่านำเรื่องนี้ไปเป่าประกาศให้ผู้คนล่วงรู้ล่ะเนี่ยระดับเจี้ยไม่มีทางเป็นไปได้นี่นะข้าอยู่หน่วยลาดตระเวนยามวิกาลมานาน10 ปีแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นระดับเหนือเจี้ยเลยแม้แต่ของทองคำก็มีคุณสมบัติเพียงระดับเจี้ยเท่านั้นน่ะสวีชีอันอยู่ระดับหลอมจิตจึงไม่ได้ทดสอบคุณสมบัติด้านพลังต่อสู้กล่าวคือเพียงการทดสอบแค่2 ด่านก็ได้รับผลประเมินคุณสมบัติระดับเหนือเจี้ยแล้วมีหน้าเขาถึงบอกว่าห้ามเป่าประกาศออกไปเพราะถึงพูดออกไปก็คงไม่มีใครเชื่อหรอกเจ้าจงปิดปากเงียบและเจ้ามีเรื่องอะไรจะรายงานข้าเปิดประตูสวรรค์ให้สวีชีอันแล้วตามกฎจึงเก็บเขา400 ตำลึงขอรับคืนเข้าไปความสามารถระดับเหนือเจี้ยมีทรัพยากรให้เขาเฉพาะอยู่แล้วมีพรสวรรค์เช่นนี้กี่รอบถึงค้นหาความรู้สึกของลมปราณได้ล่ะค้นหาภายใน3 รอบ1 รอบขอรับเป็นไปไม่ได้อะเจ้าไปได้ขอรับต้องดูแลเป็นพิเศษเหรอขอรับไม่ต้องฝืนกฎเกณฑ์ของธรรมชาติรอดูต่อไปเถอะเจ้ากับเขาอายุไม่ต่างกันมากนักตอนนี้เขาอาจจะเทียบเจ้าไม่ได้ถ้าว่าในอนาคตก็ไม่แน่นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเจ้าจะได้มีแรงจูงใจบ้างนะไอ้เท้าหลีทำไมท่านถึงได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ล่ะขอรับก็แค่เรื่องเล็กน้อยนะสภาพของข้าตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเอาชนะคน10 คนได้เลยอารองเวลาประลองกับข้ามักจะไม่เอาจริงและแซงทำเป็นเอาใจข้าหากเขาทุ่มสุดกำลังข้าคงตายตรงนั้นเลยก็ได้อะพี่ใหญ่เลิกเดินไปเดินมาได้แล้วข้ารู้สึกเวียนหัวท่านพี่พวกเราไปหาเขากันเถอะถูกหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลพาตัวไปไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงกันแน่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะตัดสินใจได้หรือว่าก่อเรื่องก็แค่รู้ว่าก่อเรื่องนายท่านต้าหลังส่งคนมาแจ้งข่าวขอรับต้าหลังบอกว่าเขากลายเป็นคนของหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลแล้วคืนนี้ไปกลับบ้านไม่ต้องเป็นห่วงขอรับเป็นคนของหน่วยลาดตระเวนยาม